Once, there was... Hold the line! For a little rest after breakfast. This is the life. Wait a sec. Isn't something important supposed to happen today? Oh, today's our big day! We're supposed to leave the Fortress of Mirapede! Come on, we've got to go complete the release procedures now! Please, sign here. This document will be effective immediately upon signing, and you two may exit the Fortress of Mirapede via the regular channels. It's been so long since we've been to the surface. Let's hurry up and... Huh? What's happening? I'm fine, thanks. But I wonder what that tremor was just now. Let's go ask the Duke!
Ah, good to see you two. Is there something you wish to see me about? Yeah, what was with that earthquake just now? Ah, that. The tremor didn't originate from the seafloor. In fact, it seems it came from the surface. Over the years of serving as the warden here, I have developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs underwater. Besides, the seal that Monsieur Neuvillette set in place won't fail so easily. So the fortress is okay? If you recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a panic right now. Huh, you've got a point. Okay, seems we need to get back up to the surface and ask about what happened. By the way, do you know what day it is today? I believe today is this month's pipe cleaning day. Wait, seriously? Aha, yes. Have you completed your release papers? Yep. It's you two. Are you leaving now? That's right! Today is our last day in prison! But now that Paimon says that, it doesn't feel like we were confined here. It's actually been pretty nice. Oh yeah, Paimon feels fond of this place now. Then be sure to come back and visit. I'll miss you. If you've signed the release papers, then you're free to go. The guards will escort you out. You're not going to see us off? I knew you'd ask. All right, sure. Look, Well, you actually agreed. No worries, you must be busy. Paimon was just joking. so you do have a polite side, I see. After being down here for so long, I imagine you must feel like you're lacking companionship. Shall I come along too? Yeah, don't worry, we'll come back to see you. Paimon really likes the cafeteria here. The chefs sure do know how to make good grub. I hope you won't be here as convicts the next time I see you. We'll do our best to stay out of trouble. Well, it seems our work in the Fortress of Mirapede is finished. That's the end of another chapter in our journey. And since Neuvillette was the one who asked us to come here, we should probably go report to him now. Next up, the Palais Mermonia. You're going to see Monsieur Neuvillette? Please pass on our kind regards. I'm sure just your regards will do, no? I believe it would be the polite thing to do. You're right. I've heard the Palais has been terribly busy these days. Tell him that I hope he hasn't been overwhelmed by the recent string of troubles. The Palais Mermonia sure is buzzing with activity today. Halt! Huh? Oh, it's you two. Apologies. Monsieur Neuvillette did say you'd be welcome at any time. Excuse me, would you mind helping me take a look at this report? I'll be right there. Sorry, I've got my hands full here. You can see yourselves in.
means a lot has been happening. Hello. You've come at the right time, but you'll have to wait for just a moment, as there are some urgent matters I must tend to first. In the meantime, please, have a seat. If you'd like to have something to drink, let the Melusine outside know. That's all right. We just ate. Very well, then. Let's take a break over there while we wait for him to finish his work. All right. That should wrap things up for now. Are you done with your work? Yes, sorry to keep you waiting. Today should be the day you were released from the fortress of Meripede, and it appears that you've managed to complete all the release paperwork. That's right, and we came here to see you right away! A massive whale. Do you have any idea what that might be? Judging from your description, that cannot have occurred in any ordinary waters, but rather something like the primordial sea. A whale of that size and shape cannot usually be found in the waters of Tevat. Therefore, we can only assume that Child is presently immersed in primordial seawater. Immersed in primordial seawater? But how? And is he okay? Most people wouldn't be capable of entering in the first place. I'm not completely sure how he could have gotten there myself. Yes? What is it? Ah, right! Paimon felt it too! We asked the Duke and he said it wasn't from underwater, so we figured you might know something about it. It turns out that I have just received a report about this particular matter. In fact, that's exactly what I was busy with a moment ago. The source of the tremor was here on the surface near Poisson. After the shaking stopped, the water levels in the Poisson area rose at an alarming rate. The water levels rose? Oh no! What about all the people there? Fortunately, the water levels only rose for a short period of time, and have already returned to normal now. However, I still have a bad feeling about the whole phenomenon. If the change in water levels is connected with the leaking primordial seawater, then the situation in Poisson may be much worse than it appears. Navia should be in Poisson, right? We need to go check on her! I would also like to go there as soon as possible, but I'm afraid I can't leave just yet. We must immediately formulate disaster prevention plans for the surrounding coastal areas to avoid potential catastrophes. I'll have to ask you two to go to Poisson first. I'll meet you there to check on the situation once I finish things here. There's no time to lose! Let's get going! Please be careful. The two of you have my thanks. If you need any help, just let me know. Oh no! What happened here? Navia should be around here, right? We need to make sure she's still... Paimon means we need to check on her. We haven't seen a single soul all the
way here. Oh, this is getting scary. What will I ever do now? Look, there's someone on the roof over there. Just stay put. We're coming up. Watch your balance. All right, just hurry. I'm not young anymore. How will I survive on my own? My Desiree! Oh, he looks pretty sad. My leg! My leg! How could this have happened? It hurts! Just hang in there. Help is on the way. You can hold my hand if it makes you feel better. She's over there! Hey, Navia! Are you okay? You're here. We heard there was a situation in Poisson, so we came as quickly as we could. Yes. As you can see, the water level suddenly rose. It caused quite the disturbance, in fact. Demoiselle! There was a wounded resident next to a building southeast of here. We've already transported him to safety, but we've run out of medical supplies. He's wounded? How badly? He fell, so it's probably a broken leg. He's pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. Once the water receded and he saw the ground, he became terrified and eventually... He jumped down then. Find the leader of Squad 1 and tell him to take the wounded resident to see a doctor. He should know where to go. Understood. I'll take over his search and rescue mission in the meantime. All right, you'll be in charge. I'm sorry. Where were we? The situation in Poisson? Right. Allow me to explain. A little earlier, we suddenly heard a loud noise. At first, everyone thought that something might have exploded in the waterways. But before we knew it, water started pouring out from everywhere. The rushing water seemed a little odd, almost like the unique color of primordial seawater. Some people didn't realize the danger and thought it was just ordinary water, leaking from somewhere. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. Many were injured in the stampede, and some people fell from significant heights. The Spina di Rosula initiated rescue operations as quickly as possible, but there have been a lot of casualties. Fortunately, the water began to recede after some time, and the chaos came to an end. The water that flooded the area contained primordial seawater, so the lower levels of Poisson are still hazardous. To ensure everyone's safety, I've asked the people there to leave as soon as possible. No one knows if this could happen again. All we can do for now is try our best to help evacuate the residents. We still haven't completed the head count, but we'll have some numbers soon. How awful. And all of this just came out of nowhere. It was quite frightening indeed. I only wish that everything that just happened
was a bad dream. Is there any way we can help, Navia? Thank you for being so willing to help in a moment of crisis like this. You don't know how much it means to me. I really can't express how grateful I am. Don't say that, Navia. That's what friends are for. Demoiselle! We've got a situation here! I'll be right there. Sorry, I need to go for now. And off she goes. Seems it might be a while before she can take a break. Okay, the wounded are being tended to, and we finished a preliminary head count. More support has just arrived, so I suppose I finally have a moment to focus on my own matters. Of course, we should remain ready for anything, and continue doing our best to rescue others. I'll be sure to have everyone at the Spina di Rosula ready to render assistance. Traveler, Paimon, would you two accompany me to my father's grave for a moment? Huh? Right now? Thank you. Not a lot of people here, huh? Well, given the time of day and the whole situation in Poisson, Paimon doesn't think there'd be a ton of people here visiting graves. Right. That's how things are now. The living are so exhausted that they've no strength to spare any words for the dead. Navia? Navia, what's wrong? Sorry. I just... Malus and Silver... They won't ever come back here again. What should I do, Papa? Huh? What happened to them? Everyone agreed on the rescue plan, but still... I was the one who initiated it. They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time. And they were caught in the seawater. What should we do? I've known them for so long. And I know they weren't afraid. But I could at least hold a funeral for my father. And I know where he rests. But as for Malus and Silver, they're just... gone. Everything looks so clean after it rains. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front of Master Callus's grave. I can understand. Besides, the scenery here isn't half bad.
See, it's not just me. I always want to bring something when I visit Papa. Perhaps we might even have a picnic. He wouldn't be angry, would he? How could Master ever be upset with you, demoiselle? Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? Everyone ends up here sooner or later, no matter who you are. Buying yourself a plot in advance, are you? No need yet. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus, demoiselle. Hey, stop joking around. I'm quite serious. That way, it will save us both the trip to see each other whenever you visit your father's grave. That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? After all, besides you, demoiselle, the two of us could certainly be considered Master's closest companions, no? Personally, I believe we fill those shoes just fine. Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. All right. I'll remember your requests. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip? I'd make the journey even if I had to visit you two somewhere else. I'd promised to let them rest in peace here. But here I am breaking that promise. I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon doesn't know how to help you feel better. But, well, she understands how you feel. I'd always thought I could make my wishes come true. But now that I think about it, that never solely relied on me. Many things can only be accomplished with someone else's help. Malus and Silver have helped me so much. But by contrast, I could do nothing for them. I'm so sorry. You can spend as much time as you need here, Navia. We'll stay with you. Thank you. Right now, you don't know how much that means. By the way, you can have a look at this. It's a list of victims from the incident that took place here. Obena, Khan, Burnett, Giverny, Francine, Karina, Daisy Ray, Joinville, Julianne, Esson, as well as Malus and Silver. So, everyone else is safe. But still... It's okay. I know what you're thinking. And you're right. We lost Malus and Silver. But we were able to save more than we anticipated. The overall outcome indicates that the cost was worth it. Right! Don't think that way, Navia. One person might be saved at the expense of another, sure, but that isn't something we should ever consider a trade. Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. Thank you, Paimon. What you said just now was pretty amazing, actually. I'll remember your words. Oh, really? Seems you've become more eloquent in the time since we last met. The knave? What are you doing here? Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission according to your request. All the residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. As for these supplies, we have everything taken care of. There is no need to worry. Thank you very much.
Wait, do you two know each other? We just met recently. Right, Miss Navia? Usually, I would call this a coincidental encounter, but that doesn't quite fit this time. Besides, it never even crossed my mind that a Fatui Harbinger would come looking for me. Thanks to the Knave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so quickly. Mutual aid is essential to fostering positive developments. We were already in the area, in any case, so it was nothing. That said, I must say that you're a lot sharper than you let on. I'm sure you understand what I mean. I apologize for all the ways in which I tested you previously. We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels and taking head counts in various locations. I hear that they've also prepared a large amount of emergency supplies. I'm quite surprised. This is nothing to brag about, nor do I intend to. It is simply the way of powerful organizations to act forcefully, whether they are doing good or ill. You've witnessed that firsthand, in any case. As I've told this traveler before, I know of the prophecy, and I intend to prevent the impending disaster. Lending your organization a hand was a natural first step in accomplishing that. As such, do not be troubled by this token of our sincerity. Perhaps one day, you'll also be able to help me in the same way. Without your help, there would have been many more casualties. I won't forget your kindness. Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this from happening. Don't say that. You and your subordinates did everything you could. As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific person. And they weren't the price paid for other salvation. They chose to become heroes themselves. I've never liked hearing people put it that way. It's like trying to relieve pain by saying some noble-sounding words. But right now, there's nothing more suitable. They really did become heroes. You're right. I'm sorry for your loss, Miss Navia. Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. Fortunately, I've never been one for such opinions. So, you're one who will try to change fate, then? Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Thé. I still have some things to take care of, and the children need my attention. By the way, traveler, Paimon, one more thing. All right, then we'll just... Huh? This isn't right. Paimon thought you would ask us to walk with you for a moment so you could tell us something in private. That is a clever and useful conversation technique, which I do like to use when necessary. But there's no need today. It would not hurt to have Miss Navia listening in. Traveler, I'm sure you remember that I said we could work together when we had the chance. You and I both know that there may be issues with the Primordial Sea. Previously, it was the fortress of Meripede's sluice gate, and this time it was the water levels in Poisson. These are both signals. Indeed. Allow me to share the latest intel I've received from the House of the Hearth's intelligence network with you. During some recent investigations, a child claimed to have discovered some ruins near Poisson. The ruins date back to ancient times, and seem to be worth investigating in many ways. Judging by the dating of the ruins, they may be related to the prophecy and the coming crisis.
The situation is becoming more urgent, so any pertinent information will prove extremely precious. My people initially came to prepare for ruin exploration. Unexpectedly, this disaster struck, and at present, we're all busy prioritizing the rescue effort. So that's why the Fatui were already in Poisson. I wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to higher ground to assist affected residents. Linny told me that outside of the house, the person they trust most is you. Which is why I want to give you this task. The House of the Hearth's members see each other as family, but Linny, Lynette, and Fremine said that they also see you as such, even though you are not from the house. I'm sure you already understand how earnest they consider their friendship with you to be. Oh, that somehow makes Paimon feel kinda happy. The intel I just shared about the ruins could fetch a high price. But since the children consider you family, it's only natural that I freely share it with you. Got it! So all we gotta do is go to some ruins, right? We can handle that. Excuse me, but may I tag along? You wish to join, Miss Navia? But are you sure you're up to exploring some ruins? You need to rest. Well, I'm sad, yes, but I can't just go back and plop myself into a chair by the roadside and do nothing. There's no point in being depressed while we still have a disaster on our hands. As my father's successor, I must live up to the hopes he had in me. Besides, I'm also doing this for myself. I need something, a distraction, to keep my mind off Malus and Silver. Since you put it that way, I have no objections. What do you say, traveler? All right. The ruins are to the south of Poisson. Here's the map. Okay, the three of us will handle it. Come on, let's pack up and get going. So, are these the ruins the knave was talking about? Whoa, talk about old. They seem to be pretty ancient, all right. Let's go in and have a look. Just be careful.
right here. Right now. Rest and rebuild. Propagate. Emerge, right here. Let's get it on! Allow me. Emerge, right here. Propagate. Floor here isn't safe. Rest and rebuild. This place has also been contaminated by primordial seawater. Yeah. And a lot of it, too. A Fontanian would most likely dissolve the moment they fell in. Right! You can't go down if there's primordial seawater. It's too dangerous, and it won't be any help for you to just stay here. Don't get by my wrong. We're not saying you're useless. It's just that... No, you're right. I can't do anything in this situation. I'll leave this to you. That complicates things. Maybe the only way left is forward. In that case, do you want to wait for us here? The water levels here are unstable, and there's a chance the water will rise. So staying here wouldn't be safe either. I'll go together with you. Perhaps we'll find the exit just up ahead. All right. Come with us for now then, but please be careful. Oh no, it's a dead end! Let's try climbing over from the side.
Demoiselle? Huh? Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be standing here till dark if I hadn't come to get you? Maybe she just wants some time to herself, Malus. Oh, was I sleeping? Yes, it would appear so. I must be tired. That's quite possible. However, you were the one that suggested we go out for a walk. Oh, right. I nearly forgot. It must have slipped my mind when I dozed off. I haven't had a nap today yet. Have I? This is a familiar feeling, yet something's a little strange. Is something the matter, Demoiselle? Oh, no. No, I'm fine. I was just trying to recall why we came out for a walk. Do you remember Mr. Giverny? He'd requested our help before with foreign merchants who had a debt dispute with him, and we'd resolved the matter not long ago. We were headed to see how things were going with him at the moment. Ah, right. Yes. I remember now. Oh, Miss Navia. Ah, Mr. Malus. And Mr. Silver, too. It's good to see all of you. How have you been? I've been great. Thanks to your help, those bothersome merchants finally realized that I wasn't the one they were looking for. Why, I wasn't even the guarantor for that person. They were knocking at my door day and night. Even my neighbor, Obina, was getting fed up with them. Sometimes force is required to calm someone down and get them to listen to what you have to say. That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it right here. Miss Navia, these are some flower seeds that I prepared. Please take them. They're a very good variety, and they'll become very big and beautiful once they bloom. I don't know what we would have done without your help, so this is a little token of our appreciation. I hope you won't refuse. Ah, did you cultivate them yourself? Thank you so much. I'll certainly take them. Malus, we do still have some empty flower pots at home, right? Why, we can have as many pots as you'd like, Demoiselle. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for some of Mrs. Burnett's flowers. Very well. Wait. Something seems to be off here. Excuse me, madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett, correct? That's right. Is something wrong? No, it's nothing. This is the first time we've ever met, but your name seemed familiar to me. I must have heard it when I was discussing things with your husband previously. I've heard this name before. Sometime recently, I'm sure of it. And why are there so few people around here? Where did everyone go? We must mind the time, Demoiselle. We still have important things to attend to today. Huh? We do? Like what? Well, now, did you forget? Miss Navia, here you are. I've been looking for you. Please, come to the Opera House. Your trial is about to begin. My trial? Wait, why would I need to go to the Opera House?
Yes, she's right, Demoiselle. It's just about time now, so we should get going. Oh? All right then. Look, it's Navia! She's here! And her two attendants are with her! Goodness, everyone's finally here. There sure are a lot of people here to see the trial. And they all seem to be oddly excited about something. I even know some of these people. Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen. Why are so many people here? And why do I have no recollection of this case? And as for the judge... huh? Where's Monsieur Neuvillette? Please sit in the defendant's seat. Don't worry, Silver and I shall accompany you. All right. But are you sure you can stand behind me? Typically, it wouldn't be allowed, but today is an exception. Hey, what kind of place do they think this is? Come on, do they have any idea what they're doing? Seriously. Enough with the whispering! Could someone please tell me where Monsieur Neuvillette is, and why I'm standing trial? My dear Miss Navia, have you not yet realized what you've done? In that case, allow me to explain. As all here know, you are Master Callus's successor, the head of the Spina di Rosula, someone held in high regard by every soul in Poisson. After you took over the Spina, you treated all of us just like the late Master Callus had. If anyone in need reached out to you for help, you responded. Not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone in the Spina di Rosula fought for the well-being of those in Poisson. Wait a moment. Aren't you just proving that I'm a good person? Yes, correct. Absolutely right. And that is why you stand accused. You have helped so many people get through so many difficulties. You are one with us. We are inseparable. We are one big family, all of us who are from Poisson, inextricably linked. And with you being so important, we couldn't possibly do without you. Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty, and you shall stay here. You will be together with us forever. Huh? What are you saying? Everything you have said is correct. I have indeed done a lot for my hometown, and I would be willing to be with you all, but what is the purpose of having me stand here like this? What is there to discuss? Ah, well, if that's what you think, then I have no further comments. How wonderful, Miss Navia! I know all these people. Why are they laughing? I seem to remember now. Yes, I get it. This trial is... Wait just a moment. This isn't right! Malus? What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's guilty! Stay here, Navia! You're one of us! Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. I wish to exercise my right to defend Our Lady.
Mr. Joinville, you only know of Navia's goodness, but nothing of her utterly independent mind. She was born a free and independent spirit. She has never been tied down by anything. Indeed, even the death of Master Callus couldn't stop her. Her actions cannot serve as proof that she identifies herself as part of any group. She merely acted as an individual, extending her hand to help others. Please do not mistake her actions as being otherwise. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontanians here. This is the nation of justice, the nation of Hydro. Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beautiful soul must return to everyone. Water accepts all, blends with all. It will surely accept her kindness. Everything is measured here in the nation of Hydro, and in the end, everyone shall meld together. Thus, when a unanimous opinion emerges, that opinion represents justice. Now I speak for everyone. Our opinion is consistent. Navia should stay. We and Navia are one. And you would call this justice? Preposterous. You are merely jealous that Demoiselle still has a chance to exist as an individual. Have you forgotten how much you all once longed to become individuals, to become independent? Do you mean to defy our justice? If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice. Silver and I shall defend Demoiselle. And that is how we will enforce justice. Ugh, my head... It hurts. Demoiselle. Silver, it hurts. My head is spinning. All I can see is stars swirling in front of me. I remember now. Everything that seemed odd from the very beginning. Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. Burnett, who we met earlier. Even Malus and Silver. I don't want to admit it, but they're all dead. Don't be afraid, and don't admit guilt. We will protect you to the very end. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, the majority is absolute justice. We are the will of all. Don't let them escape! We shall keep Navia here with us! Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Navia belongs to us. After all that happened, she should not be left alone in Poisson. What are you saying? No more excuses! She says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? What's with these people? Who's jealous of her? She belongs to us! Miss Navia, she...
Silence! That's... Monsieur Neuvillette! Such commotion is prohibited in the court. The accusations you just presented are nonsense and cannot constitute a proper trial. The court will adjourn for the rest of the day. In this, I shall hear no objections from any unauthorized party. Our thanks, Monsieur Neuvillette. Please leave with me, Miss Navia, while there is still time. But... Go on now, demoiselle. This is your only chance to leave this place. What, can't bear to leave us behind or something? Malus. My apologies. I couldn't resist making one little joke once I realized that this shall be our last goodbye. Malus. Silver. Quickly! You must come now! Goodbye, demoiselle. Farewell. No, wait! Just a second! Navia? You're awake? Good. I must have been dreaming. Malus and Silver were still alive, and they were defending me at some insane trial. It looks like you're all right. Did all the sad feelings cause you to have a nightmare? Paimon could give you a hug. The ruins you were exploring suffered a cave-in. When I arrived, I found you falling toward the water. You were just about to be dissolved within, but I... I think I saw 2 Oceanids protecting you. It was only for a moment, perhaps even a fraction of a second, but they gave me the chance to retrieve you. Were it not for their intervention, I would not have been able to rescue you before your consciousness dissipated. Wait, did you say Oceanids? You mean like what happened with Vache? Perhaps those 2 Oceanids were the people you saw in your dream. I always told them that they didn't have to protect me. To think that they'd keep doing so even after death. Please come with me. Neuvillette, are you okay? Oh, I am quite all right. Perhaps there's something we could chat about? Why do you look so stiff all of a sudden? Oh, Paimon knows. You're the type who feels awkward when there's nothing to talk about, right? I merely thought that we should give Navia some time to herself. Huh? Why didn't you just say so then? Don't you think it's even more awkward to call us over like this and then have nothing to talk about? I suppose so. Ah, Sigewinne. I hope all is well with her these days. Her work in the fortress of Meropide has not been too much for her, has it? No way! Don't worry. She's doing fine down there. She's an amazing head nurse. I see. Well, that is good. I have always worried that Sigewinne would need a lot of time to understand the world of humanity, just as I have. Oh, and the Duke also says hi! Even though Sigewinne made him do that. He hopes that you haven't been overwhelmed by all that's happened lately.
Thank you. I have indeed been busy lately, and I also hope that everything is going well in the fortress of Meripede. He still doesn't know what to talk about. Let's chat about something else then. So, Neverlet, you're probably quite the swimmer, huh? Mm-hmm. Yes, of course. This isn't going anywhere. Let's try something else. How did you find these ruins? Did the knave tell you? Yes, in fact. I had arranged to meet you in Poisson, but when I arrived, I discovered that the Fatui were helping the residents evacuate. They had even transported a large quantity of supplies to the area. Amid my astonishment, I ran into the knave, and we had a chat. She informed me that she had asked you to investigate the ancient ruins here. Yeah, we originally planned to meet up with you, but we thought you might still be busy with all those official documents. We didn't think exploring the ruins would take very long, and who would have thought you'd wrap things up so quickly? I'm sorry to have kept you all waiting like that. I'm feeling much better now. I guess we should get going again. Will you come with us, Monsieur Neuvillette? Yes, if you wouldn't mind my company. All right! Another one joins the party! Let's get going then! Emerge, right now, right here. Propagate! Look alive! Scatter! Emerge, right here. Propagate! Right now, right here. Allow me! Dada Kundala. Oh no! Another unstable path! Watch your step! Emerge. Propagate! You asked for it!
here. Emerge. Allow me! Scatter! Right now. Emerge. A brash maneuver! Come on out. Right here. Right now. Let's get it on! Ha! Propagate! Rest and rebuild! You're dead meat! I'm always watching. Right here. Is that all? Emerge. What a nuisance. Hold the line! Right here. Emerge. Right here. Allow me! Looks like we've reached the end. This is the place. There should not be any other hidden spaces in the vicinity. The path sure had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. Stone slates? It seems like they were put here as an offering. Could we take them down and have a look? Perhaps we should just leave them be for now. There are 4 locations in total, but only 3 stone slates. The slate that should be in the first empty spot is missing. The surrounding walls also show signs of damage. There's something written below. Let Paimon see. Reason dictates that this nation be destroyed. I shall record the history of its future here in its past. Say what? It feels like someone left these slates and these words here for a purpose. But does he mean that Fontaine should be destroyed? That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes. Indeed, the slate's contents correspond to it. Take the second slate, for example. There's a person kneeling here. She seems so dedicated. And there's a whole bunch of other people behind her doing the same. She's facing this... what is this? And is that Lady Farina in the third image? Did the Hydro Archon fall into the water? And is that a ring of people around her? Paimon doesn't quite get it. Are they all in the water? The fourth image. I know this one. This exactly matches the content of the prophecy. The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne.
More information should be hidden in these slates, but I fear I cannot easily uncover it, most likely due to us missing the first slate. I am very sorry. Don't blame yourself, Monsieur Neuvillette. Deciphering ancient stone slates isn't one of your duties. Ooh, the Paimon's getting the chills just looking at these slates. This says that it's the history of the future, right? That means the prophecy's sure to come true. I really hope it doesn't mean that. Still, Paimon feels like these images are kind of weird when you look at them together. That's right! If the images are in chronological order, shouldn't the fourth, the waters drowning Fontaine, come before the third, where the Hydro Archon herself falls into the water? And yet the order is reversed here. If we go by timing, Lady Farina only emerges in the third image. That means that the person in the second image might be the previous Hydro Archon. Egeria, then. I had never met her, but her appearance here does match the records. The previous Archon kneeling before the floating island in the skies, as if confessing a sin. Did she herself commit that sin? And if not, why would she be in such a posture? Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all. Judging from their contents, could this place be the origin of the prophecy? Does that mean that someone, or some people, once saw these slates? But who would have created these slates and left these words here? It seems that any further clues will have to come from Farina. In that case, there's no time to lose. There's nothing else to be gained here, so let's head back first. Yeah, we better get somewhere safe for now. Let's split up here. I'm going to check on what's happening with the Spina. You know how it is. There's some things you just need to be there for yourself. You still have energy for that, Navia? Paimon's already beat! Just head back to the Fleuve Cendre and have a rest then. Thanks for keeping me company all this time. I'll depart as well. Thanks for your hard work today. Rest well, everyone. Traveler, I will go talk to Farina tomorrow morning to ask about the stone slates. I'm sure that you're concerned about this matter as well. If you have time, drop by my office. I will share the results of our discussion with you. Are you really gonna talk to her about this directly? Will that be a problem? Paimon's getting a little scared now that it's come to this. She has long been harboring secrets and will not give them up easily, which makes it all the more my duty to ensure that she understands the present situation. Alright, we'll leave it in your hands then. You're probably the best person to talk to her anyway. I will be carefully considering my words tonight.
Traveler, Paimon, our safe house at the Fleuve Cendre is always open to you, as ever. So please don't think you're an imposition. All right. I'll be on my way then. We're finally back! Welcome back. We've got a special menu prepared for you two tonight. Yay! And there's good food too! Navi, no, the boss is the best. Ooh, desserts! Nice! These are all Paimon's! Paimon's already starting to forget what happened today. Oh, that voice. Is that who I think it is? Huh? It's you two. What are you doing in Fontaine? Mona? Seriously, nobody just uses a scry glass whenever they've got time to just see who they'll meet on the road. Still, we didn't expect to see you here. Wait, you're not a Fontanian, are you, Mona? Well, I have some business to attend to here, so I booked a hotel in the city. I was just out for a stroll when I bumped into you. Quite unexpectedly, if I might add. Why did you think I was from Fontaine, though? Is that because Magistus doesn't sound much like a Mondstadter surname? Yeah, let's go with that. Well, I used to have my own surname, which was, well, some other thing. Either way, the old hag told me when she took me as her disciple that the first step to being a great astrologist's pupil was to change that name. There was nothing for it, really. She really is amazing at astrology, so I changed my name to what it is now according to her wishes. To my surprise, however, Magistus is not the name of some ancient house or clan. It isn't? Nope. Although it is used by us in place of surnames, it generally just means great. Wow! Imagine including a boast in your name. Wait, are you gonna have to put that into your genealogy as well? I reckon so. In any case, I'd give my disciple a name like this as well, if I were to take one. Astromancer Barbeloth Trismegistus. Whoa, that's a long one. Does it also mean great or something? My name means Mona the Great Astrologist. As for the old hag, hers is, in plain speech, the thrice-as-great Scholar of the Stars. Just take it as a title specific to astrologists. Thrice as great? That's so petty. I know, right? That's just how she is. She used to call herself Magistus, actually, but when she took me in, she changed her name to Trismegistus. Talk about excessive. Magistus is thus the calling card of our school, so to speak, which makes it about the same as a surname. It's all right if you don't get it. You can look into it further should you need to study astrology more deeply. That sounds terrible! But anyway, you're not Fontanian, are you, Mona? You're from Mondstadt, right? Well, I was born in Mondstadt, yes. My parents migrated to Dornman Port, and I traveled with the old hag for a while, after which I settled down in Mondstadt City. Oh, that's a good thing then. At least we know you won't be dissolved by Fontaine's waters. But
Speaking of that, I'm sure you're aware that a bunch of things have happened here in Fontaine, right? I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. There's something ominous about it. Well, the water, I mean. That was the main reason, yes. Just a while back, the Steambird invited me to take part in a panel and speak about the circulation of the prophecy as an astrologist. The invitation was sent quite early on. I don't think anyone expected Fontaine to be in this much trouble. What do you make of that prophecy, Mona? Just tell us what you think as an astrologist. Your word would go a long way to make things more certain and less scary. What I can tell you is that I'm an astrologist, and that this prophecy concerns the fate of Fontaine, even that of all Tevat. Ascertaining this is akin to reading the fortune of the whole world. I'm afraid that this is not something that just anyone can do. If I could do it, you would no longer call me an astrologist, but a visionary. But on the flip side, the prophecy is so huge and powerful that it must surely come from a powerful visionary. Its contents involve the fate of the world. Disregarding it would be a mistake. A visionary? Sounds really powerful and all, but does such a person really exist? Of course. The old hag could do it, and I'd bet there are others amongst those Hexenzirkel colleagues of hers who could do something similar. Are you sure? All right, I'll help you. It isn't often that I see you with such a serious look on your face. I'll tell you once I hear back from her. Thanks, Mona! You're amazing as always! Oh, well, this is something only I can do after all. So yes, your praises are quite welcome. That's the greatest of astrologists for you! Of all the people we know, you know the star's the best! Indeed, indeed. That's the spirit. Oh, sorry. I came to see what all the commotion was about. If there's anything you need, do not hesitate to inform the Spina di Rosula. Oh, whoops. Guess we were getting a little too carried away there. Well, I'll go tend to my own business now. If I receive any news, I'll be sure to come find you two again. And there she goes, quick as rushing water. And here we are with the Spina guy giving us suspicious looks. If Paimon hadn't spoken for you, it'd be you getting all the weird looks! The things Paimon does for you! That's more like it. Good morning. To be honest, Paimon's still feeling kind of sleepy. But it's time to get up, Traveler. We agreed to go see Neuvillette, so let's pack it up and get going. Thank you for Ad Astra.
Neurvalette and Lady Farina, they seem to have gotten into a dispute. Please go see for yourself. Like I said, I've already explained everything. And yet the problem has not been properly solved. There is little space for excuses between us. It is not my intention to offend you, but please, tell me where you stand. You are the Hydro Archon Focalor, are you not? Look at this. This is a list of the victims from the recent Poisson incident. You mean... they're all... We did not arrive in time to avert this disaster, and I will not have it happen again. I will say this once more. You must tell me everything you know. Yesterday, I found 3 stone slates in some ancient ruins near Poisson. Do you know anything about those? Seriously? You're questioning me like this is a court case now. I don't know anything about that. But you found them in some ancient ruins, you say? That's correct, which is why I came to ask you some questions. There should have been 4 slates, but one of them was missing. The other 3 feature different images that seem to correlate to the prophecy. The prophecy? The second of these slates depicts the previous Hydro Archon Egeria kneeling before a floating island in the sky, as if confessing something. Do you know nothing of this either? I don't. I've never seen such slates. I'll ask you again. Do you really have no information regarding the previous Archon? My deciphering of the slates indicates that the Hydro Archon Egeria once had to confess to, or apologize for, a certain sin. If anyone would know about it, it should be you. All gods don't have the same secrets, you know. She was herself and I'm me. Is it really so strange that I know nothing? I understand your concerns, but I'm sorry. I just don't have anything to tell you. Forgive me for saying this now, Lady Farina, but I have long known of your various secret investigations into certain matters. There are several indications that you have been investigating the prophecy on the sly. This is not strange in itself, considering that you are the Hydro Archon. But it is strange that you should also claim to not know any of Egeria's secrets, as well as do nothing following your inquiries. You have never been as superficial as you have presented yourself to be, nor are you a fool. And yet, your behavior is very inconsistent. So you've been watching me all this time, have you? I didn't think you were that type. You... Well, since you know about my secret investigations, then you should know I'm actually working to take care of it. There's no point questioning or suspecting me. You're the Eudix, but you're still my subordinate. You should be following my lead. Just trust in me, your Archon, and do as I say. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. It'll all turn out fine. That's all I have to say. We do not discuss this matter again. Oh, the opera's about to start. Toodles! Did Farina not notice us standing by the door? Wonder what's up with her. She was smiling. Huh. She didn't seem in the mood to care if we were listening in or not. I assume you've been outside for a while now? Oh! You noticed! Seems Farina didn't even realize we were here. She was in a great panic, though I cannot discern the reason. Our discussion reached impasses time and again.
a state of affairs that we cannot allow to continue. Still, I do not understand. Dialogue is the basis for understanding, so why did she keep refusing to engage? Everyone in her inner circle has noticed that she is hiding some secret. The issue is her attitude. I fear that she will not reveal anything unless absolutely forced to. We may have to create a situation in which she will have no choice but to speak. Oh? Like what? Normally, people will only reveal the truth when standing trial. Perhaps we must have the Hydro Archon experience just such a scenario. But Farina's seen so many trials, and she's really good at dodging questions. How do we make sure that she won't just slip away at the first chance she gets? We will need to consider this thoroughly, join forces with various parties, and then do what we can. If at all possible, I would prefer to recuse myself from this affair, but we must prevent the prophecy from coming to pass. This may be cruel to her, but all Fontaine is in crisis. The information a god possesses is too precious, and so we must take a chance on this. But who will lend us their aid to do such a thing? Well, that's everyone, huh? Speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. Poisson was just involved in a disaster, so it's presently devoid of people. That naturally makes it the best choice. And here you are drinking tea like it's the most natural thing in the world, huh? That's what families should do. Sit and enjoy a leisurely time together. It's nice to enjoy tea here, you know? Care for a cup? Lend me your ears, everyone. Or perhaps one of you might like to start us off. How about you, friend? Me? No, I don't think I can. Then, how about you, good sir? I fear that I will cause the mood on this boat to become as somber as it is in court. Well then, I guess we're lucky we've got a local like me to organize things. Wonderful, the spotlight at last. I guess I'll be facilitating things from here. That was a little long-winded, don't you think? Oh, you might be right. Anyway, to cut to the chase, our friend here, the Traveler, has brought us together to discuss something. As for what that is, well, let's start by saying that we'll be pooling our efforts together to create a series of traps. Oh, how intriguing. Well, it's just an expression, really. One that I just learned from Chlorand, and used on the spot. So, let's invite her to explain in detail. A round of applause, please. Huh? Didn't you say that you would be facilitating this? Oh, come now. Your work doesn't involve much public speaking, right? This is a good chance to practice. You might even pick up some fancy oratory tricks to impress your boss with in the future. I see. And what does my boss say? He is glad that you consider him your boss. Do go on. In that case, do any of you have experience hunting? Not that I recall. Fremine and I once used a wooden stick in a basket to catch wild rabbits when we were younger. As for Lynette, Oh, right. You were sick that day, weren't you? I've also gone diving to catch some fish before. Does that count? I'm afraid not.
You may or may not have heard, but Fontaine once played host to a group known as the Marechaussee Hunters. Though that was their name, they did not hunt animals, but rather various monsters left behind by the ancient dynasty of King Remus. Today, Fontaine's monster population has already thinned greatly, so the hunters have blended back into society, taking up arms in other lines of work. They even left a unique methodology of hunting in their wake. A trap comprises of the following components: bait, a trigger, and a containment device. Sometimes a lethal implement will also be necessary to deal with the prey. So, if we were to build a trap together, right now, what would you choose to build it with? For me, I would prefer something basket-shaped. Pigeons and rabbits will see the bait and naturally enter the snare. Our line of work requires a deft hand, and we're some of the best in the industry, so you can count on our techniques. You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned that you even performed some magic for the bawling children. Yes, and I even managed to gather some intelligence in the meantime. I'm quite the multitasker if I do say so myself. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. I prefer more stable methods, like placing bait in the water and waiting for the fish to come within reach. That's the kind of method I would count on. Calm and steady. Exactly the kind of person who would catch loads of fish. And I can be their assistant. With discretion, I'm sure. I'd probably use some sort of mechanical animal. Papa once bought me some small clockwork squirrels, mice, and such. When placed in the forest, they can attract others of their kind. I remember that you liked those too, didn't you? I did. And that would be a good way to go about it. If they're realistic enough, animals of the same kind will follow them all the way to the trap. What about you, Monsieur Neuvillette? I fear I do not have any related experience. That makes sense. You usually solve problems directly, without the use of any such tricks. But I do have one more question for you, Monsieur. If we were to create a trap now, how would you design it? I would like for it to be effective, but bring no harm to the prey. A more gentle trap would be ideal. Kind as always. However, our intention doesn't necessarily change the containment device and the type of implement we need. If we wanted to kill the prey in one strike, we would need a powerful implement. However, that also goes for prey that must be captured and safely contained. Wait, why is that? Only a hunter who's a true expert at subduing their prey can snare it without harming it. The line that divides life and death is often exceedingly thin. So are we going hunting together? We hadn't thought of seeing ourselves as hunters. It kinda works, but maybe it's still not the best metaphor. If our means of capturing and dealing with our prey is to put them on trial, then the hunting metaphor is actually quite accurate. But we shall require much more courage than any hunter to judge a god, a being whose seat is an exalted throne. Oh, so that's what's going on. Sounds very interesting.
It's been a tough few days, hasn't it? So much has been happening. Paimon didn't think the meetings would go on for so long, but everyone seemed pretty fired up, huh? Paimon thought they'd be at least a little frightened. Well, Fremine was, now that Paimon thinks about it, but everyone else just looked a little surprised. Well, it's hard to say. Paimon doesn't have any experience with this sort of thing. But with you around, Paimon sure will do great. After all, you're the most reliable person in the world, aren't you? Huh? Did you just pour some tea? Paimon didn't notice you doing that at all. Then what's that? Paimon's never seen that cup before. Don't be frightened. I'm just joining you two for tea. I merely refrained from saying anything till now. Who's that voice? Aw, have you forgotten me already? Wait, you are familiar. You're the voice we heard from the sky in Sumeru. The voice from the sky, I fear that description is wrong. Though, not completely wrong. You're feeling lost now, just as you were feeling previously. I sensed that confusion and thus came to you. Guiding people is an irresistible hobby of mine, after all. Consider me a passerby, just accepting a commission from my friend's disciple on a whim. The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. You may view such things as the history of the future. What? Then is there any way we can stop it? I believe you have witnessed a failed attempt with your own eyes. Can everything in Teyvat so easily be changed? So you've caught on. Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods, could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? Are the things that you shall see different from the fate that the gods perceive? What is she talking about? It all sounds really impressive and important and stuff, but it also sounds kind of scary. I believe that you understand, right? Some things are insignificant, but others you must reach out to change. Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Teyvat's future. This was good tea, by the way. Thank you for your hospitality. Well, that'll be all for today. The voice. It... I want to hear someone talking. All right, coming! Hey, it's you who's getting lazy, okay?
Well, I see I've walked in on some lively banter. Fine, just fine. I went to take part in that Steambird panel. It turned out to be more interesting than Not all Fontanians are pessimistic about this. One journalist mentioned that sitting around and waiting for the end to come would be wrong, and that they should make their own rescue preparations. I agreed, so we had a brief chat with her. Did she have pink hair by any chance? Why, yes! It was Charlotte. You remember her, right? That daredevil journalist? I'm in full support of her view. Prophecies are very important, but how can people allow their lives to be commandeered by just a few words? That's right! Paimon's glad to hear something sensible for once. Ah, yes. About what we had discussed before. I did try, but I'm afraid I couldn't reach the old hag. I'll try again tonight, but I wouldn't get your hopes up. Huh? Goodness gracious. Are you serious? She said that even the god's gaze has blind spots. Pretty bold if you ask Paimon. Most people would believe the gods to be all-knowing, right? The Hexen Circle members are certainly anything but ordinary. As for the mage named N, the old hag has mentioned her a few times. She said that N's sense of direction is incredible, and that she loves guiding those who are lost. But I've never met her, and if she were still alive, she'd be... Well, suffice it to say that the hag's at least a few hundred now, and N's been around for longer than that. Whoa, the Hexen Circle sounds like a scary group. But they must really stay in shape to live so long. Their abilities alone are pretty terrifying. If she came to see you personally, then the problem you're facing must truly be of great importance. Well, it's not like Paimon could understand anything she said. Yes, she was quite cryptic, but I suspect she means that there is still a way to turn things around. She didn't say when or what that would be, though, so... Perhaps it is something that you cannot know right now. Traveler, Paimon, are you two all right? Oh, we're fine. We're just a little down right now. It kind of feels like the end is coming, you know? I see. I feel that same sense of desperation, too. I guess you could consider me someone who has often witnessed fate. So far as I have seen, it cannot be swayed. But even so, I still hope for, and believe in, miracles. Astrology is eternal and rational, but fate may not be. It is cruel, but it can also be beautiful. Perhaps that's what N was trying to tell you. Not to lose heart, and to believe that what you are seeing playing out before you is not yet set in stone. I did originally think of steering clear of all this, but I couldn't. Even if this is all futile, I still wish to help everyone. If we don't struggle to the last, then how can we face the end when it comes? Huh. You do have a point. There I go, talking about astrological principles again. Sorry about that. The moment I start talking about work-related stuff... I need to get going. It was worth trying to comfort you, even if only a little. I believe that you'll help those who are struggling in the same way I did. I suppose that might be why we always seem to meet by coincidence. Paimon feels kind of moved by what
what Mona said, but also kinda sad too. Hey, Traveler, Paimon suddenly feels like going outside for a walk. Let's go. Let's walk around the city, shall we? There's a few spots we always like to walk by. Huh? Our names are written in this newspaper. What's going on? Let Paimon see! The underwater stronghold, the Fortress of Meripede, has continued in its noble autonomy, but that does not mean that others cannot interact with it. My recent attempts to enter the fortress bore little fruit. Huh. Guess Charlotte still hasn't given up on that. Thus, did an Outlander friend become the focus of this report? A blonde adventurer with their white fairy, legends trailing in their wake. It is said that this mysterious traveler once visited the underwater fortress. So while the fortress's interior remains a mystery behind closed doors, do not fear, for the tales of the traveler contain surprises in spades. Journalist Charlotte's biggest scoop yet. The Traveler's Trail, World Walker. Huh. Charlotte took so many awesome photos of us and we never even noticed her. She hasn't been able to get a hold of anything at the fortress, so since we're easier to find, she's using us as the subject matter instead? Ugh, seriously? Well, fine. Those headlines and photos do look cool, so Paimon will forgive her this time. Paimon's hungry. Should we go in and get something to eat?ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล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 ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลอีเวนเอ้ยไม่กูไม่รู้ว่าไอ้ไลน์มันปิดเสียงด้วยอีเวนเอ้ย
โถ่ไอ้ดีเนี่ยถึงแล้วฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยพวกเราเข้าไปกินข้าวกันหน่อยไหมเดี๋ยวเช็คเสียงแป๊บนึงนะผมโอ้ยขออภัยมากผมไม่รู้จริงว่ามันไลฟ์เพย์5ครั้งแรกไงผมไม่รู้ว่ามันตั้งปิดมาอัตโนมัติอ่ะผมไม่เช็คให้ดีพออ่ะดีนะไม่เจอเหตุการณ์สำคัญอะไรอ่ะถึงแม้ไอ้ช่วงนาเวียถ้าจะเต็มที่โอ้ยเวรกรรมไม่รู้จริงอ้าวทำไมร้านอาหารไม่มีใครมีอยู่ด้วยวะนึกว่าจะหายไปหมดแล้วเอ้ยดูนั่นสินั่นมันที่เรียกว่าขายเจ้ากันวันละ16 ชิ้นนี่นะยังขายไม่หมดอีกแล้วเนี่ยครับก็ขนาดอยู่นี่นอกจากการตึงเครียดแบบนั้นยังอร่อยได้ขนาดนี้แล้ววันนี้กินไปอีกเถอะมันต้องอร่อยกว่าเดิมแน่นอนห่างไข่มายากเชียวล่ะ One slice of cake, please. ขอเค้ก1 ชิ้นค่ะผมนะมีคนมาเดี๋ยวนะเธอคือคนของพระราชวังโมเนียนี่ Are you here to buy cake too? อ๋อพวกเธอมาซื้อเค้กกันเหรอทำเน็ตพูดถูกพวกคุณ2 คนนี้กินเก่งมากเลยนะเดี๋ยวนะไม่คิดแล้วว่าเนเวเลตจะพูดอะไรแบบนี้ออกมาด้วยแล้วล่ะแต่ถ้าเนเวเลตก็มีอาหารที่ชอบกินกับไม่ชอบกินด้วยนะแต่ฉันชอบกาแฟกับเค้กมากเลยล่ะงั้นเธอมาที่นี่บ่อยไหมก็เกิดทุกวันนะทุกวันเลยเหรอเป็นชาตอนทุกวันน่ะนอกจากงานตัวเองแล้วก็คือการกินเค้กกับดื่มกาแฟนี่แหละแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนบอกว่าร้านวันนี้ปิดตัวลงแล้วไม่ต้องมากินเค้กที่นี่แล้วล่ะเธอจะคิดยังไงล่ะแล้วทำไมต้องปิดล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอะบางทีพรุ่งนี้น้ำสูงขึ้นเงี้ยเหมือนที่คำพยากรณ์ว่าไหมอะอ๋อคำพยากรณ์เหรอฉันเองก็ไม่ค่อยติดตามเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าต่อให้พรุ่งนี้จะไม่เค้กได้กินแล้ววันนี้ต้องกินเค้กให้ได้เลยเหมือนกับมนุษย์ที่ต้องกินข้าวนั่นแหละถึงพรุ่งนี้ฉันจะไม่เข้าให้กินแต่ถ้าวันนี้กินได้ก็ต้องกินต่อไปผู้คนเรียกสิ่งนี้ว่าการใช้ชีวิตไงงั้นเหรอไม่ต้องเศร้าไปนะสวัสดีค่ะขอเค้กห่อกลับบ้าน2 ชิ้นด้วยค่ะ2 ชิ้นเป็นของขวัญให้พวกคุณนะดูพี่ซิกวีเคยบอกว่าสีหน้าแบบนี้คือท่าเศร้าใจของมนุษย์น่ะ
You know Siegwin? โอ้รู้จักซิกวินด้วยเหรอ I sure do. รู้จักสิ She was born before me, and she เขาเกิดก่อนฉัน sometimes comes บาง to ครั้ง the เขาจะ surface ขึ้นมา to ที่ teach บน us พื้นดิน things แล้วสอน about ความรู้เกี่ยวกับมนุษย์ให้พวกเราฟังน่ะ She said that เขา humans บอก are ว่ามนุษย์เป็น creatures สิ่ง that มีชีวิตที่เสีย understand ใจได้ง่าย easily. ต้องกิน Yes, ของอ and ร่ we can อย only จะหัว lift เราะ their ออกมาได้ spirits by เพราะ feeding งั้น them delicious ต้องรอชิม food. เค้กนี้ดู So นะ please try the cakes here. I've got something else to do, so จะ I'll มี leave ธุระ you ต่อ now. ต้องขอตัวก่อน You นะ try to stay in a good mood after eating, ทด all สอบกิน right? เสร็จแล้วอารมณ์ดีเข้าไว้ละบ๊ายบาย And there she goes. แล้วก็ไปซะละ All right, let's dig in. อ่ะ I'm sure เค้ก this ชิ้นนี้ cake will be ไปเรากินกัน delicious. เถอะต่อเลยมั่งแน่ It's more delicious than last โอ้อร่อยกว่าครั้งที่แล้วจริงด้วยฮะกินเค้กเสร็จแล้วดื่มชาต่อ ก็ยังได้รสที่หอมหวานมากด้วย Come again tomorrow. พรุ่งนี้อยากมาอีกจัง Sure would be nice if we could always eat delicious food บอกว่าหลังจากนี้ได้กินของอร่อยๆอีกนะ Oh, we're near the Seabird office. Let's go look for Charlotte and have พอ a รู้ว่าอยู่ใกล้สำนักข่าวพอดีมันคือชาร์ลอตเลยเหอะโอ้ชาร์ลอตเอง Wow! โอ้แพงกับไปมากเลยเหรอเนี่ย ได้อ่านรายงานข่าวที่ชัดเกี่ยวกับพวกเธอแล้วหรือยังล่ะจะกล้าพูดอีกนะใช้เราพวกเราเป็นเครื่องมือทามากินใช่ไหมล่ะแบ่งเงินฉันหน่อยได้เปล่า Oh, you needn't worry about ต้องห่วงหน้า that. ฉันดีว่าช่วงก่อนพวกเธอจะปรากฏตัวที่เมืองปอยซองฉันส่งจดหมายมาบอกเธอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วย Appears you didn't receive it แต่ดู though. เหมือนพวกเธอจะไม่ได้รับมันนะ It's all right though. I've set ไม่ aside ได้ the หรอก amount จะสูตรพวก intended เธอ for ทำแบบไว้เรียบร้อย you. I ละ even set the table with some food. แถมมีเตียงงานยังให้ด้วยนะ Really? จริงอ่ะอู้เยี่ยมไปเลย เธอนี่เป็นคนดีจริงๆนะ You're almost a little too easy to win over. ปัดมอนนี่ซื้อตัวง่ายกันไปไหนเปล่า ถ้าฉันเป็นนักข่าวแล้วจรรยาบรรณขึ้นมาจะเดือดร้อนเอานะ Now you know. Oh, Paimon knows you're not like ไป that. มอนรู้ดีเธอไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก Still, what brings you here all of a ว่า sudden? แต่ทำไมจู่ๆพูดเธอมาหาฉันล่ะ มีธุระเหรอ When Mona mentioned you, we thought of coming to ได้ยินโมนาพูดถึงเธอฉันก็เลยอยากมาดูเธอเวลาทำงานอ่ะ I see. It seems you've already bumped into Mona here in โอ้ Fontaine. แท้ก็เจอกันในฟอร์เตลสินะ So she mentioned me? What did she say? เขาพูดถึงฉันเปล่าพูดไงบ้างอ่ะ She said that you're เขาบอกว่าฉันเป็นนักข่าวที่เก่งกล้าคิดกล้าทำอะนะ Nice. เยอะไปเลยงั้นนักข่าวที่กล้าคิดกล้าทำผู้นี้จะมีโอกาสสัมภาษณ์นักวิชาผู้โด่งดังแล้วไปมอดสักครั้งไหมนะ Legendary traveler and Paimon. เอ๊ะ So your article in the paper today doesn't แล้วที่รายงานบนหนังสือพิมพ์วันนี้ไม่นับเหรอ Oh, of course it doesn't. ต้องไม่นับสิอันนั้นมันแอบถ่ายมันเป็นเนื้อหาการสัมภาษณ์โดยตรงถ้าอยากสัมภาษณ์พวกเธอให้ละเอียดกว่านี้ แต่ว่าเชิญพวกเธอแบบประสบการณ์การเดินทางข้อคิดการใช้ชีวิตอ่ะเอ้ยเธอใช้จริงเหรอ Yeah, are we even เดี๋ยวนะนี่พวกเราคู่ควรเหรอ Why not? ทำไมจะไม่คู่ควรล่ะฉันว่าคู่ควรก็ต้องคู่ควรสิแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ Of course. I'll need a few days จะ to ต้องเตรียม prepare. ตัวสัก2-3 วันนะ Oh, in that case, we'll just งั้นถ้าไว้ว่างๆแล้วก็เราคุยกันหน่อยกันไหม Oh, so that's a yes. โอ้แต่ว่าตกลงสินะ I'll tell the จะไปเลย editor-in-chief immediately. I'll have to apply for จะ lighting. ต้องรีบรายงานเรื่องนี้กับหัวหน้าบร and รณาธิการเลยต้องทำเรื่องยื่นขอแสงไฟสายที่อุปกรณ์และประกอบฉากอีก Whew, so much to get done now. Talk to you later. คุณเล่นแล้วล่ะไว้เจอกันนะแล้วถึงเวลาฉันจะติดต่อพวกเธอเอง Wait, Charlotte. Paimon's เอ้ยชาลอตเดี๋ยวก็สิยังไม่คำถามอีกเอาไปซะละ And what's that? เอายังไม่ อะไรเหรอ Just for example, ถ้าเกิดนะมาถึงถ้าเกิดนะถ้าเกิดพวกนี้น้ำท่วมฟองเตงแล้วเธอทำอะไรอ่ะ do today. Huh. That's the prophecy you're talking อ๋อ about, isn't it? นี่มันเรื่องที่ว่าใน I คำพ mean, ยากรณ์นี่ไง I do hear about it often, ฉัน but มักได้ I คำ never อะไร once แบบ thought นี้ that the บ่อย day would be tomorrow. ๆแต่ฉันไม่เคยคิดว่าวันนั้นจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ If you're seriously asking, then ถ้าถามจริง I'm จัง trying ก็ to think of a way to leave เจ้าคง Fontaine. หาวิธีออกจากฟองเตงแล้วมั้ง I'm still a แต่ก่อนอื่น journalist ฉันเป็นนัก first ข่าว and แล้วมีหน้าที่ foremost. ยืนอยู่แนวหน้า Once I have a duty to การ be ที่สองคือ reporting สับ from the scene. บ้านเกิดเมืองนอนแล้ว Secondly, ฉันทิ้งมันไป I wouldn't ง่ายๆไม่ได้ forsake หรอก my homeland that easily. From what I've seen, most people จาก don't ที่สัง know เกตของ what ฉัน they คน do ส่วนใหญ่มัก should คาด be ไม่ถึงว่า rushed ตัว off เอง the จะ path. ทำอะไรในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดนะ แต่ที่คิดเรื่องพวกนั้นจนสมองระเบิดแล้วก็สู้ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติสั้นจะดีกว่า So in all likelihood, เพราะงั้นฉันคงต้องจัดการงานสัมภาษณ์พิเศษของเธออยู่เพียงอยู่ที่สำนักมิลมัง I know what you're thinking. อย่าพูดว่าฟังดูน่าสงสารเลยนะสำหรับฉันแล้วทำให้สิ่งที่ตัวเองชอบก็คือดีที่สุดแล้วล่ะ Just think about it. If this แต่ nation คิดดูสิ really were to be ถ้าพรุ่งนี้ suddenly มีประเทศ destroyed tomorrow, ถ้าพรุ่งนี้ประเทศนี้ล่มสลายแต่ฉันยังทำเรื่องสัมภาษณ์กับบุคคลที่พิเศษอย่างหนึ่ง truly unique person, then the story I would wind up writing would truly be timeless. แต่ฉันยังทำเรื่องสัมภาษณ์บุคคลที่พิเศษเพียงหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้เพราะงั้นเรื่องราวที่ฉันเกี่ยวมาก็พิเศษหนึ่งเดียวด้วยเช่นกัน And then do you know what I'd do?
แต่คิดว่าถ้าทวมทำอะไรล่ะตอนนี้เขียนเสร็จเพื่อนำไปตีพิมพ์เรื่องที่สุดก็ให้นพราชส่งฉบับเราไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกไงเล่าจะไม่ใช่คนสร้างฝันนะแต่ก็ไม่ใช่คนบ้างานด้วยจะแค่นักแปลชื่อของฉันแต่ภูมิใจที่รายงานข่าวแบบนั้นไว้สงสัยฉันคงเกิดมาเพื่อเป็นนักข่าวหรือมั้งอันนี้แหละคำตอบของชาร์ลอตผู้นี้งั้นฉันขอไปทำงานต่อละดีจังนะจู่ๆก็รู้สึกอิจฉาเขาขึ้นมาซะงั้นเลยงั้นเราไปดูทะเลกันเถอะมันจะจบยังไงวะเนี่ยได้มาตากลมชมทะเลแบบนี้ก็สบายดีเหมือนกันนะเนี่ยแพรฉันกำลังคิดว่าอะไรเหรอถ้าไม่ใช่ฟอร์แต่เป็นทั่วทั้งใต้แวนแล้วก็ที่จะถูกทำลายวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรต่อกันดีอะไม่สิคุณจะพูดว่าถ้าเลือกได้ก็เธออยากทำอะไรเหรอสิ่งที่ท่านอยากจะเลือกเหรอถ้าเป็นเหมือนที่ชาร์ลอตพูดนะจู่ๆก็คิดถึงเรื่องแบบนั้นไม่ได้คำตอบหรอกเราเดินหน้าไปเรื่อยโดยไม่เอาเวลามานั่งคิดเรื่องแบบนี้เลยนะแต่ก็มีเหตุผลที่จะทำแบบนั้นด้วยนอกจากยืนหยัดแล้วเดินทางต่อไปอ่ะถ้าถึงตอนนั้นฉันคงกำลังเดินทางอยู่แล้วมั้งยังเดินทางอยู่งั้นเหรอก็คงใช้ทุกเวลาอย่างมีค่าแหละอะไรเนี่ยนั่นมันก็เรื่องที่เราทำมากันตลอดไม่ใช่เหรอคุณคุยเล่นหยอกล้อกันไปว่าจนเวลาก็เข้าผ่านพ้นไปเมื่อตกค่ำพวกคุณกลับไปยังที่พักและสิ้นสุดวันที่แสนยุ่งนิ่งแต่ว่าต่อมาคุณสงบสุขเหมือนเก่าชาร์ลอตมาขอสัมภาษณ์คุณนักศึกษาที่น้ำหมายก็คือฐานขององค์กรกระดับไหนเฟเวอร์เซนนั่นแปลกับมาที่ฐานและหลังจากที่การเรื่องของเมืองปอซองสิก็ยังได้ถ่ายรูปคุณอีกด้วยทุกอย่างราบรื่นดีรู้สึกว่าถ้าอยู่ที่ต่อไปคงน่าเบื่อแย่เลยแต่ก็ดีกว่าป้องกันเมโลไพร์นะที่นั่นนอกจากกระชื้นแล้วแถมยังเค็มๆด้วยยังไงก็ไม่รู้อะไรเค็มๆวะพวกคุณสองคนยังพักที่เหนือเยี่ยมไปเลยนะโอ้เราจำคุณได้นะคุณคือคนของพระราชวงศ์โมโมเนียฉันล่ะฉันชื่ออิซาโดรากรณีท่านเรวเดนเคยส่งฉันมาหาทั้งสองได้ข่าวว่าพวกคุณไปที่ป้องกันเมโลไพร์ในเวลาถัดต่อมานะเพราะงั้นคุณเคยเลยคิดว่าพวกเราเป็นอาชญากรในหมายจับเหรอ ไม่เลยฉันเข้าใจด้วยว่าพวกคุณคือเพื่อนของท่านเนเวเดนที่ฉันมาครั้งนี้เพื่อส่งข่าวท่านเนเวเดนพวกเธอทราบอ่ะเกิดเรื่องอะไรเหรอเกิดเรื่องขึ้นในอุปกรณ์เมื่อเช้าวันนี้น่ะหน่วยด้านเงาได้ประกาศว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการจราจรขนาดเล็กอ่ะจราจรเหรอแต่ที่จริงฉันคิดว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่รุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอกที่เราเรื่องของเรื่องคือก็จะทอดฟุยหน้ากำลังดูการแสดงอุปกรณ์อยู่แล้วพอมาอยู่ช่วงพักครึ่งจู่ๆก็ผู้ชมคนอื่นก็โจมตีใส่ท่านฟุยหน้าโอ้โหโจมตีใส่เทพเหรอตะโกนกล่าวว่าหาว่าเขาเพิกเฉยต่อวิกฤตตามคำพยากรณ์น่ะก่อนที่ท่านฟุยน่าจะมีโอกาสได้อธิบายไปก็มีอีกหลายคนเริ่มด่าทอเขาด้วยอารมณ์ที่รุนแรงต่อมาคนที่มีส่วนร่วมก็มาเพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆและประท้วงต่อต้านเทพแบบนั้นโลกอุปกรณ์ก็เริ่มประทุขึ้นโอ้ทุกคนก็เริ่มมุ่งเป้าไปที่ฟุยน่าเหรอหลังจากที่หวาดกลัวคำพยากรณ์มานานในที่สุดก็หาโอกาสระบายได้สักทีนะใช่แล้วล่ะทุกคนมักจะพึ่งพาเทพเจ้าเหมือนกับเลือดตามธรรมชาติแต่เมื่อใดที่ผู้คนไม่รู้สึกสบายใจคนแรกที่คอยจะกล่าวโทษก็คือเทพเจ้านั่นแหละแล้วจากนั้นน่ะฟุยน่าเป็นไรเปล่าพอถ้าฟุยน่าเห็นว่าคงสถานการณ์ไม่อยู่อธิบายไปก็ไร้ประโยชน์จนบอกตัวเสียอารมณ์แล้วรีบออกจากอุปกรณ์อ่ะพวกคนเหนือร่างเงามัวแต่ยุ่งกับรักษาความสงบโดยไม่ทันสังเกตว่าท่านฟุยน่าไปไหนแล้วพอรอสถานการณ์สงบลงก็เห็นว่าท่านฟุยน่าหายตัวไปแล้วล่ะก็หมายความว่ายังหาตัวเขาไม่เจอเหรอแล้วล่ะหน่วยนั่งเราส่งคนมาเข้ามาตามหาเขาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานเรื่องว่าใส่ใดๆเลยฉันคิดว่าไม่ต้องตื่นตระหนกมากหรอกเพราะยังไงแล้วก็เป็นถึงท่านเทพแต่ถ้าตกในมือของประชาชนหัวรุนแรงก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะด้วยพลังของมนุษย์แล้วจะทำอะไรเขาได้ล่ะก็พอเข้าใจสถานการณ์แล้วล่ะถ้าไม่เนี่ยให้ฉันมาแจ้งพวกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเหมือนว่าจะไม่มีเรื่องอื่นแล้วนะเราเข้าใจแล้วล่ะขอบคุณที่มาแจ้งนะตอนนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะงั้นเหรอโอเคนะเดี๋ยวฉันขอกับตัวแพทย์ชมโมเนก่อนนะทั้งสองคนดูแลตัวเองด้วยล่ะงั้นเรารีบไปที่เมืองปาซองกันเถอะหัวไว้นี่ว่าได้เสียพอเจอเรื่องแบบนี้เข้าฟุยนั่งเรื่องหาสาที่ซ่อนตัวมากกว่าเข้าไปแก้ไขปัญหาแน่นอนแล้วพวกเราก็รู้ดีด้วยถึงฟุยน่าจะดูว่าฟังแล้วเสียงดังแต่เขาไม่ใช่คนใจร้ายอย่างนั้นหรอกแต่ก่อนที่เนวเดชเชิญเขาเข้ามาคุยที่ประชุมมวลเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ภัยพิบัติของเมืองปาซองถึงเขาพยายามจะกบเกิดแค่ไหนแต่ก็ยังดูออกว่าเขาเสียใจและรู้สึกผิดอยู่นะก็ตอนที่วันนี้โดนประชาชนด่าทอต่อหน้าเป็นไม่ได้หรอกที่เขาจะไม่เก็บมาใส่ใจน่ะฉันคิดว่าเป็นไปได้สูงที่ตอนนี้ฟุยน่าจะถือโอกาสแอบไปยังเมืองปาซองเพื่อไถ่ถอนความรู้สึกผิดในใจนะเห็นไหมล่ะถึงรู้คำตอบไปแล้วฉันก็วิเคราะห์ได้ขนาดนี้เลยเก่งใช่ไหมล่ะไอ้นิยายสอบสวนนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยเอาเถอะถ้างั้นอย่ามัวเสียเวลาเลยเดินไปทางเมืองปาซองกันเลยเอาเลยคุยหน้าอยู่ที่จริงเหรอเนี่ยรีบไปหาต้นตัวดีกว่าไอ้ตัวอะไรวะนั่นอ่ะฟุยหน้าจริงด้วยฟุยหน้านะเขาอยู่ตรงนั้นคนเดียวจริงด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่งส่งเสียงสิฉันควรยอมแพ้เหรอนี่มันไร้ความหมายสิ้นดีเห็นไหมล่ะเรื่องที่มาเกิดขึ้นก็เกิดอยู่ดีทุกคนก็ตายไปหมดแล้วขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆอย่าแพ้เถอะฟุยน่าเลิกยิงหยัดสักทีคุยกับตัวเองคนหนึ่งเหรอเราขอโทษจริงๆนอกจากนั้นแล้วตัวเรานั้นยังทำอะไรได้อีกฟุยน่านั่นใครอะอย่าตกใจไปสิฟุยน่าพวกเราเองที่แท้ก็คือนักกระทาผมมาจากต่างแดนนี่เองเรานึกว่าเป็นประชาชนหุ่นแดงที่แรงไม่ยับพุ่งในไส้อีกมาหมอบกราบเพื่อสารภาพความผิดฟุยน่าเมื่อกี้คุณเหมือนจะร้องออกมานะแถมบนหน้ายังมีขั้นน้ำตาอยู่เลยนะร้องไห้ในการอ๋อใช่แล้วโรงอุปกรณ์เมื่อกี้โรงอุปกรณ์แล้วพอโรงอุปกรณ์เมื่อเช้านี้ซึ้งมากเลยเรายังนึกทบทวนเรื่องจนถึงเมื่อกี้เลยนะแต่สุดท้ายก็ถูกพวกไร้มารยาททำเสียบรรยากาศซะได้พวกเขาช่างกล้าที่สงสัยตัวเทพเจ้าเพราะงั้นตัวเราเลยใจหายตัวไปคอยดูเถอะถ้าพวกเขาพูดว่าใจหายไปก็ต้องร้อนลนเหมือนกับแม่มดเหมือนกับมดในกระทะร้อนแน่ๆแล้วก็ในวันเด็กกับพวกเหนือร่างเราด้วยคนลงดากันมากเลยสินะแล้วฝืนตัวเองเถอะนะฟุยน่าเปล่าสักหน่อยแล้วเราอยู่นั่นไงเทพน้ำอยู่นั่นรีบตามไปเร็วเข้าสิบหายแล้วประชาชนจะฆ่าทิ้งก็ได้ฟุยน่าดูเหมือนพวกนักแจงมาหาเธอนะใช่หรือมั้งเนี่ย
สงสัยแม่แฟนคลับตัวยงที่อยากเจอตัวเราคงไม่ได้ต่อแต่ไม่ได้ต่อแถมมาแน่ๆนี่มาผิดกฎนะจะปล่อยให้พวกเขาสมหวังไม่ได้ชิงหนีไปแล้วโอ้โถไอ้ฝุ่ยหน้าหนีไปแล้วแล้วเธอแพ้รีบตามเข้าไปถ้าโดนจับได้ก็โดนแขวนคอนะน่าจะที่เนี่ยมั้งเฮ้ยเฟยหน้าตรงริมห้องรับอยู่ได้แล้วไปเข้ามาหลบก่อนที่พอตามมาทันเร็วเอ๊ะอะไรเนี่ยที่นี่มันเดี๋ยวเขาสิพวกเขาจะมาแล้วนะก็ได้นี่เป็นความคิดที่ดีเราชื่นชมในความเฉียบฉลาดพวกเจ้าแต่จะไปหาเดี๋ยวนี้แหละไปห้องกับดักหรือเปล่าเนี่ยมีตีศูนย์ด้วยไม่ใช่โอ้ยปีนจนเหนื่อยเลยนะเนี่ยเราเองก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วนึกว่าถูกพวกเขาจับได้ซะอีกไม่สิก็บอกว่าเชลิรับมันกระตือรือร้นของพวกเขาไม่ไหวแล้วนะบอกสิ่งหน่อยสิเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอกเอ๊ะจริงด้วยเชื่อฟังกันดีนะอ้าวเฮ้ยชิบหายเลยอีกอ่ะไม่แล้วเหรอแรงมึกสั่นไม่แก้อะไรอ่ะแผ่นดินไหวเหรอเกิดภัยพิบัติขึ้นเดี๋ยวมั้งถ้าก่อนที่เกิดเรื่องไมปอซองก็เกิดแผ่นดินไหวแบบนี้เหมือนกันไม่เป็นไม่ได้มันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอเพื่อกำมลไปในวันไหนวางแผนรับมือฉุกเฉินไว้แล้วคราวนี้ต้องไม่เป็นไรมากแน่ข้าก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นแต่ทุกคนในเมืองปาซองในที่สุดก็ถึงขีดจำกัดฟุยหน้าสินะรู้สึกว่าการแสดงออกของเขาดูเป็นชาติขึ้นเยอะเลยแฮะใช่แล้วล่ะหลายร้อยปีที่ผ่านมาเรานั้นไม่เคยหยุดตรวจสอบเรื่องคำพยากรณ์เลยแต่ของเรากระจายตัวทั้งใต้แบตเพื่อสืบข้อมูลให้เราน่ะเราเคยลองมาหลายวิธีแล้วเหมือนกันเพื่อรักษาระดับน้ำทะเลของฟองเต็งไม่ให้เพิ่มสูงขึ้นอีกเนี่ยแต่ทุกอย่างมันไร้ประโยชน์เราเข้าใจถึงความจริงนี้มันตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วล่ะเราไม่อยากเป็นศัตรูต่อกฎแห่งสวรรค์ได้เรื่องเหตุการณ์ในคำพยากรณ์นั้นก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นเธอเองก็ไม่เลือกยอมแพ้ไม่ใช่เหรอยอมแพ้เหรอช่างเป็นศัพท์ที่สนองหูเหลือเกินมันหมายถึงการจำนวนต่อโชคชะตาและหมายถึงการปลดปล่อยจากพัฒนาการสินะแต่มันก็หมายความว่าเป็นความหวังที่ดับสูญได้เช่นกันนะนั่นสินะเราเคยคิดที่ยอมแพ้อยู่หลายครั้งโดยเฉพาะหลังจากที่ฟองเตเกิดสูญเสียเมืองฟองปาซองไปโชคชะตานั้นช่างไร้เหตุผลจริงแถมไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ด้วยแค่สัญญาการเริ่มต้นของพยากรณ์แท้ๆก็ชวนชิงชีวิตของผู้คนไปมากมายถึงขนาดนี้แต่เมื่อกี้นี่เองเราคิดได้ว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่ยอมรับโชคชะตาแทนผู้อื่นก่อนช่วงเวลาสุดท้ายจะมาถึงทุกอย่างนับว่าไม่สายเกินไปต้องห่วงนะเราจะรักษาความหวังของทุกคนไว้จนถึงวินาทีสุดท้ายเมื่อกี้เราแค่แสดงเป็นตัวละครดราม่าเท่านั้นแหละแต่มันไม่เหมาะกับผู้สูงส่งอย่างเราจริงๆนั่นแหละอย่าไปเรื่องทำตัวเบียวอีกนะไอเด็กนี่
take any of what I just said ที่เราพูด seriously. เมื่อกี้เจ้าไม่ต้องเก็บไปใส่ใจหรอกนะจะปล่อยให้ฟองเตยถูกคำพยากรณ์ครอบงำได้อย่างไร Come on! Paimon could have ให้ sworn ตาย you เธอ were เมื่อกี้ก็เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณอยู่ชัดๆเลยนะเมื่อมีเวลามากแล้วคือเป็นแบบนี้ต่อไปต้องวนกลับมาที่เดิมแน่เลยต้องถามข้อมูลมากกว่านี้ฝุ่ยหน้าบางทีเธออาจจะไม่ต้องแบกรับคนเดียวก็ได้นะถึงตัวฉันเองยังไม่ถึงฉันจะไม่รู้ว่าเธอเองอะรู้เรื่องอะไรอีกบ้างนะแต่มีประชาชนของเธอที่กำลังยินดีช่วยแบ่งเบาภาระของเธออยู่นะ Share my burden. แบ่งเบาภาระเลยกัน That's impossible. ถ้าเป็นเรื่องทำไม่ได้หรอกเราถูกกำหนดให้แบ่งรับหน้าที่เพียงคนเดียวมาตั้งแต่แรกแล้วในเมื่อไม่ต้องการให้ใครมาช่วยแบ่งเบาแต่อย่างน้อยก็เรื่องที่จะช่วยระบายได้นะฉันคือผู้เป็นพยานระบายของฉันก็ได้นะจะเอาอีกเหรอเนี่ยผู้เป็นพยานเหรอนั่นสินะได้ยินมาว่าเจ้าเดินทางมาจากนอกหมู่ดาวจะมาถึงใต้แวดสินะก็หมายความว่าเจ้าไม่ใช่ของดาวดวงนี้สิหากทุกสิ่งในใต้แวดเป็นเพียงละครบนเวทีแล้วเจ้าก็เป็นเพียงแค่ผู้ชมในอุปกรณ์ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นเจ้าแล้วก็เป็นเวลาแล้วพูดออกมาเลยฟุยนะคาซินมาพูดเลยอย่าติด PSD นะเว้ยไม่ใช่อย่าติด NDA นะเว้ยอุ๊ยอีกแล้วเฮ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้มันเป็นแผนด้วยท่านผู้ชมทั้งหลายการแสดงอุ่นเครื่องผมสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้และต่อไปเราจะเริ่มการพิพากษาเทพเจ้า So this is what it is. อย่างนี้นี่เองเราชื่นชมในความพยายามเพื่อทำการแสดงของพวกเจ้าแต่เราไปติดเทพแห่งความยุติธรรมฟาคาลอซึ่งคือเล่าแต่งความยุติธรรมแล้วพวกเจ้ามาที่จะพิพากษาความยุติธรรมงั้นเหรอจะได้สาระกันไปหน่อยไหม May I interpret these words? ผมสามารถตีความจากคำพูดคุณได้ว่าผู้ปฏิเสธที่รับการพิพากษาใช่หรือไม่ In that case, เช่นนั้น you will have the opportunity to defend your honor through a คุณมีโอกาสหนึ่งครั้งในการปกป้องชื่อเสียงของตนเองผ่านการประลองนี้เจ้าแน่ใจนะว่าจะประลองกับเทพเจ้านะโอ้ยสีดาบเลยเว้ยดูเหมือนเจ้าจะตัดใจได้แล้วนะยอมแพ้ฟุยนะเขายอมแพ้เหรออะไรกันเนี่ยเทพยอมแพ้การประลองกับมนุษย์เนี่ยนะ How utterly humiliating. อับอายเกินไปแล้วอย่างนี้ถ้าฟุยนะเรียกว่าม้าก็ว่าไงกันเงียบไปเลยดูเหมือนพวกเจ้าตั้งใจผิดนะการยกมือที่สองขึ้นไม่ได้หมายว่ายอมแพ้โถ่เราหาข้ออ้างอีกแล้วสิเรายกมือขึ้นหมายความว่าเราเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการพิพากษาโดยไม่ต้องมีการประลองต่างหากเรายอมรับว่าที่ผ่านมาเราแต่งในเรื่องบางอย่างเสมอขอโทษด้วยนะทุกคนเราไม่สามารถปกป้องผู้คนของเมืองปอยซองไว้ได้เราสมควรได้รับการพิพากษาไม่ใช่แค่พวกเจ้าเท่านั้นแม้แต่เราก็ผิดหวังในตัวเองเช่นกันแต่ตอนนี้ในฐานะผู้ที่เป็นเทพแห่งน้ำก็ถึงเวลาที่ต้องแสดงความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวแล้วล่ะเราฟูดีน่าจะอธิบายความยุติธรรมแท้จริงของการพิพากษาครั้งนี้เองเราจะต้องปกป้องพวกเจ้าให้ได้ภาษาอังกฤษพูดว่าครั้งนี้ข้าจะปกป้องพวกเจ้าให้ได้นะผม
จงโห่ร้อนจงปีดาในโรงอุปกรณ์แห่งนี้ความหัศจรรย์ที่ผู้คนไม่กล้าแม้แต่จินตนาการจะผุดขึ้นต่อหน้าพวกเจ้า is now unfolding before your eyes. Mark my words. นี่จะเป็นหนึ่งในการแสดงกล้าตื่นใจและย่อมยากที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนเวทีแห่งฟงเตงการพากษาต่อเทพเจ้าฟอร์คลอกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว The trial of the Hydro Archon, Focalor, will now begin. Woohoo! Oh, now we're making history. เราจะได้เป็นสักขีพยานในประวัติศาสตร์แล้ว Why does it feel like Farina just took over the whole thing? ไงกลายเป็นปุยหน้าคมไปกันอย่างนี้เนี่ย Didn't she just get forced to stand แต่ที่ trial เป็นคน for her crimes? ถูกพิพากษาแท้ Also, even though she's still acting super dramatic, she is ในการ taking แสดง this เขาจะโบกมาไปหน่อย seriously this time, right? แต่เขาจริงจังอยู่ใช่ไหมเนี่ย All right then. Who will be เอาล่ะ my opponent in this ถ้างั้น trial? คู่ปรับของเราก็คือ The court asks the prosecutor ขอเชิญ to ผู้ please กล่าว take หา the stand. ฉันเองแหละ Is that so? Very well. งั้นเหรอดีเลยนอกจากเป็นผู้กล่าวหาและพยานแล้วเจ้าเป็นผู้ปรับโชคชะตาของเราที่คิดไว้อีกด้วยให้ตายเถอะเมื่อกี้ฟูน่าเกิดพูดความจริงลับออกมาแล้วเชียวสุดท้ายสถานการณ์กลายเป็นอย่างนี้ไปซะได้ไม่เป็นไรแต่ที่เอาชนะฟูน่าในศาลได้คงมีโอกาสที่จะเข้าใจเรื่องทุกอย่างนะ Also, please allow ก่อน me เริ่ม to การ ask พากษา Nazi เราขอถามอะไรหน่อย before the trial begins. Just how much พวกเจ้าเตรียมพร้อมมาเยอะแค่ไหนเพื่อจะผลักให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้ Well, we did do a lot of prep after the meeting that แบบนี้เหรอก็ตั้งแต่ประชุมกรรมคราวนั้นนะพวกเราก็ได้เตรียมการไว้เยอะเลยและใช้เวลานานมากเลยล่ะ I can go over the tasks assigned to the Spina di Rosula. ภารกิจขององค์กรกระดับน้ำง่ายที่สุดไม่ต้องเตรียมอะไรมากและขอพูดก่อนแล้วกัน Navia, the นาเวีย president of the ให้องค์กร Spina กระ di ดับน้ำ Rosula. Most of the people who participated in the disturbance พวก this คนก่อความ morning วุ่นวาย were ที่โรงอุปกรณ์เมื่อเช้านี้ subordinates. ส่วนใหญ่เป็นลูกน้องขององค์กรกระดับน้ำกันทั้งหมด They changed into plain clothes and came to the opera house พวกเขา as เปลี่ยนการ regular แต่งกายมายังสถานที่ audience เกิดเหตุในฐานผู้ชมทั่วไปและหาโอกาสจุดชนวนให้ผู้คนต่อต้าน incite คุณ insurrection against you. The people's resentment ใน against ช่วง your วิกฤต archon ตาม has คำพยากรณ์ been ความไม่พอใจของประชาชนที่มีต่อเทพเจ้าถูกเก็บกดมานานแล้วขอแค่มีประกายไฟนิดเดียวก็สามารถระเบิดขึ้นมาได้ทุกเมื่อ into a flame. Moreover, according to our ในด้วยความเข้าใจของพวกเราที่มีต่อคุณเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นสิ่งที่คุณต้องเลือกคือการหลบหนีไปคนเดียวและไปที่เมืองปอยซอง head to Poisson by yourself. So, we arranged for a second group to lie in ดัง wait นั้นเราเลย there. เต็มคนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อประจำการเพื่อรอโอกาสที่อยู่ที่นั่นด้วย So you mean the ones who ที่แท้ scoured คน the ที่ไล่ตามมา summit ตอน for นี้ me ก็เป็นคนของ were องค์กรกระดับน้ำเหมือนกันสิ also นะ from Spina. And their goal was to force ซึ่ง you จะมา to ตก step เพื่อ into ในองค์กร the กระดับ giant น้ำนั่น magic คือการบิน box ให้ท่าน so เข้าไป you ใน may กองมายากล personally ขนาดใหญ่เพื่อเข้าร่วม participate การ in แสดง the มายากล greatest ที่เรียกได้ว่า magic performance in all of ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Fontanian ตำนานของฟองเต็งนี่ไงล่ะ That's right. ใช่แล้วล่ะ That house was a บ้านหลัง magic นั้นก็คือกล่อง box มายากล rather than ไม่ใช่บ้านจ someone's ริง residence. As the super ultimate version of the setup ๆเรียก that ว่า I เป็นเวอ used ร์ชัน when I ซูเปอร์ first ซูเปอร์ performed อัป at เดต the ของมายากล opera สับตัวที่ผม Epiclese. แสดงในอุปกรณ์ครั้งแรกเลยล่ะ The volume of the box was กล่องมายากล increased มี by ขนาด a ใหญ่ whole กว่าเดิมห order ลาย of สิบเท่า magnitude, และระยะ and ทาง the ในการเคลื่อน distance ย้าย it ก็ถูก traversed was the ขยาย entire เป็นเมือง gap ปอย between ซองมาถึง Poisson เกาะ and เอเยส Aries. ส่วน Its เป้าหมายในการเคลื่อน cargo, ย้าย of course, นั้น was an ก็ archon คือเทพเจ้า instead หา of ใช่มนุษย์ไม่ My thanks, Farina. ต้องขอบคุณท่านฟูริน่าด้วยนะ หากท่านไม่ได้มาเข้าร่วมก็ในประวัติศาสตร์มายากลถูกผ่านการแสดงอันน่าทึ่งนี้ไปแล้ว You're welcome. ไม่ต้องมาขอบคุณหรอกนะ Of course, this performance was only made possible with Father's แน่นอนว่า support. เพื่อเจ็บการแสดงในครั้งนี้เราต้องขอการสนับสนุนจากท่านพ่อด้วย มาสนับสนุนได้ใช้กำลังคนและเงินเป็นจำนวนมากเลย โอ้พ่อยอมเลย We had to select a location, construct the giant magic box, dig a tunnel, พวก and เรายุ่ง open กับ up การ a เลือกหา path ที่ through สร้าง the กอง water. มายากลขนาดใหญ่ขุดอุโมงค์และเปิดเส้นทางน้ำอยู่นานมาก So, in other words, the งั้นแสด earthquake งว่า that we แผ่นดินไหว found ที่เรารู้สึก in ได้ the ใน giant กองมหัศ magic จรรย์ขนาดใหญ่ box จริงนั้น was just a เป็นแรงสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนย้ายบ้านทั้งหลังผ่านทางใต้ดินสินะ That's right. It ใช่แล้ว was ล่ะ a sign of มันไม่ใช่ another สัญญาณของไหนะที่จะการขึ้นอีกครั้งหรอกขอโทษนะตอนนั้นต้องหลอกเธอน่ะ Then, I ถ้า can งั้น guess ภารกิจของเนลเด็กกับคอเรนคงไม่ต้องเจ้าตัวอธิบายแล้วล่ะ You gathered a crowd, เจ้าเรียกตัวฝูงชนและเตรียม and เว made ทีส่วน sure that ตัว the แทนประลอง champion คอเรน duelist นั้น would be ก็เตรียมทุกอย่างไว้ immediately พร้อม ready สำหรับการประลอง for a fight. Also that as soon as I appeared on ทั้งหมดก็เพื่อ stage, ดำเนิน the การภาคษา trial ที่ไม่ may อาจเป็นเสร็จ commence ได้ without a hitch. แต่สิ่งที่เราปรากฏตัวขึ้นบนเวทีเราพูดถูกใช่ไหม Yes, that is correct. ถูกต้องแล้ว Well,
เราชื่นชมในความใจกล้าของเจ้านักคอเดชที่ไม่ถอยหนีเมื่อต้องประลองกับเทพเจ้าจงเป็นตัวแทนประลองที่เราภาคภูมิใจที่สุดThank you. ขอบคุณนะส่วนเจ้าแพรพฤติกรรมเจ้าคือหลังจากที่พบตัวเราแล้วเจ้าคุยกับเราตลอดเพื่อดึงดูดความสนใจไม่ให้เราสังเกตถึงแผนการของพวกเจ้าในการเป็นผู้กล่าวหาและประชันกับเราในที่สุดผิดแล้วงั้นเหรอภารกิจของฉันก็คือให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายโดยบอกว่าก่อนที่เธอจะมาที่ศาลพิพากษานั้นเราได้ข้อมูลที่เธอเก็บงำไว้จากปากของเธอน่ะงั้นเหรอดูเหมือนเราจะพลาดโอกาสสุดท้ายไปสินะขอเถอะเรื่องมาถึงจุดนี้แล้วการพิพากษาที่มาปฏิเสธได้เปิดฉากขึ้นแล้วแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ผู้ชมผิดหวังและไม่มีเหตุผลที่จะไม่ดำเนินจนถึงที่ตอนจบด้วยนั่นสินะที่เราทำได้ต่อจากนี้ก็คือการพิพากษาเทพของน้ำแล้วล่ะแต่ว่ายังติดใจอยู่เลยก่อนที่จะถึงศาลพิพากษาฟุยน่าอยากพูดอะไรกับฉันกันแน่นะ Madam Prosecutor, please allow me to pass this คุณผู้กล่าวหาผมมีของบางอย่าง This is a document that Miss Charlotte applied for and received permission to share with you during the trial. According to นี่คือเอกสารที่คุณชาร์ลอตยื่นคำขอและได้รับการอนุมัติให้มอบแก่คุณในชั้นศาลเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อการเร่งขั้นตอนการพิพากษาชาร์ลอตให้เรามาก็เหรอเอ้าอยู่ด้วยนะชาร์ลอตเฮ้ยสิที่มาสัมภาษณ์พิเศษของเราก่อนหน้านี้นะโอ้ที่ทำเสร็จเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะดิฉันต้องการจะสื่อว่าบทสัมภาษณ์พิเศษที่เราได้รวบรวมเรื่องราวต่างที่เราเคยพบเจอจนมาถึงฟองเต็งเหรอเมื่อเราต้องยกประสบการณ์ที่เราที่เคยประสบมาเป็นเบาะแสชั้นศาลแล้วก็บทสัมภาษณ์พิเศษนี้ก็จะเสมือนเป็นสมุดเบาะแสแล้วสิมันเป็นประโยชน์จริงนั่นแหละเอาเป็นว่าเปิดเช็คเนื้อหาข้างในก่อนเถอะถือว่าเป็นบททบทวนกันYou defeated the Hydro Archon in the very first duels you took part in at the Opera House. That's one for the history books, all right. โอ้ยอีกแล้วเนี่ยไม่อยากเล่นเลย I didn't think that you'd wind up getting to the bottom of the case I'd been following all this time. I guess this is the first time Monsieur Nervillet had a difference of opinion with the Oratrice. A Fatui Harbinger. She's an extraordinary person. Her instinct must mean something. The fortress of Meripede was almost destroyed in a single day. That I didn't witness that scene personally will always be a source of professional regret, I think. According to Monsieur Nervillet, both Child and that whale should have been in the primordial sea at that time. นี่เราเล่าให้หมดเลยเนี่ย I nearly lost my awesome friend Navia. To be honest, that still gives me shivers. The words of someone as extraordinary as a witch can probably only be truly understood when something surreal happens to you. The prosecution and the ถ้า defense สองประจำตำแหน่งแล้วจะการพิพากษาเริ่มขึ้นณบัดนี้ไม่ต้องกล่าวบทเปิดที่ไร้ความหมายน่าจับซ้ำก็ได้นั้นในวันเลนช่วยข้ามถึงช่วงประกาศถามความผิดเลยเถอะจะไปถามผู้พิพากษาหรือก็คือตัวรองพันเอกในวันนี้จะไม่รู้เลยว่าพระเจ้าพิพากษาเราด้วยโทษฐานอะไรนะจะขอไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจการกระทำของเทพซึ่งจุดนี้ไม่สามารถใช้เป็นเหตุผลเพื่อกำหนดความผิดของเทพเจ้าได้That's true, but my charge here is โอ้ย unrelated เราพูดเอง to แล้ว her conduct as an archon. ถูกต้องแล้วแต่เหตุผลสำหรับการพิพากษาเธอนั้นไม่ใช่เพราะเธอทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรในฐานะเทพเจ้า Instead, I would like to charge you as a fraud. แต่ผลในการพิพากษาจริงคือตัวเธอนั้นมันไม่ใช่เทพเจ้าสินะฟุยน่า Wait, what was that? อะไรนะ Lady Farina's a fraud?
ท่านฟุยน่าไม่ใช่เทพเหรอเป็นพวกหลอกลวงเนี่ยแต่ได้คิดว่ากล่าวหาเทพน้ำเพื่อการละเลยหน้าที่สิแต่คำกล่าวหาแบบนี้มันจริงป่ะเนี่ยการกล่าวหามีผล Lady Farina, do you plead guilty to the คุณฟุยน่า charge? คุณยอมรับคำกล่าวหาของอีกฝ่ายหรือไม่ Lady Farina. คุณฟุยน่า I plead not guilty. ไม่ยอมรับ เราต้องไม่ยอมรับอยู่แล้ว There is no way that เราฟาโคลอหรือรู้จักกันในนามฟรีน่าเดอะฟองเตนเนื้อเจ็บผู้ทรงอำนาจของโลกราชินีแห่งผืนน้ำราชินีแห่งน้ำผืนดินและประชาชนและกฎหมายของฟองเตนเราคือเทพเจ้าแท้จริงโดยไม่ต้องสงสัย Even though Lady Farina can be rather eccentric, น่าสิต่อให้ท่านฟุยน่าจะมีนิสัยแปลกๆแต่ท่านจะบอกว่าเขาไม่ใช่เทพเจ้ามันก็นั่นสิฉันก็ไม่เคยสงสัยจุดนี้เหมือนกันนะแต่มากก็แค่บ่นว่าเขาไม่ทำงานทำการเท่านั้นทำไมผู้กล่าวหาคนนั้นต้องพูดแบบนั้นด้วยล่ะ does that prosecutor have to make such a huge claim? I have cause to believe that ก็ common เชื่อว่าผู้ชม sense ทุกคน will ที่อยู่ตรงนี้ prevail ต่างมีวิจารณญาณที่ดี หลายคนเกิดมารู้ว่าเราเป็นเทพเจ้าและพวกเขาสับสนเราอย่างแน่นอน ever since they were born. There would be no fooling their memory. See? เห็นไหมล่ะ Even the Oratrice has แม้ decided แต่ to การสิท show ธิธรรม me ยังเอียงมาที่เราเลยจะแน่ใจนะว่าจะนำการโต้แย้งที่มีโอกาสชนะไปศูนย์แบบนี้น่ะ never be upheld. If you wish to drop the case, หากขอข้อกล่าวหาตอนนี้เราจะใช้คำสัญญาฐานเทพแห่งความยุติธรรมว่าเราจะไม่เอาผิดเจ้าโทษฐานสมประมาทเทพจะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเพียงแค่เราคอยตลกเพื่อสร้างความสำคัญให้ผู้คนเจ้าคิดว่าไงล่ะ what do you say to that? An argument with near impossible แค่เริ่มมาก็แทบแย้งไม่ได้เลย นอกจากจะต้องหันล้างคำกล่าวอ้างของฟุยน่าแล้วจะต้องล้มล้างความเชื่อที่บางอย่างยาวนานชาวฟงเต็งด้วยที่คนมองว่าเธอคือเทพเจ้าหลักก็เพราะความเชื่อที่มีอย่างยาวนานก็เท่านั้นแหละ Well, I tried to give you the chance to เอาเถอะ surrender. เกลี้ยกล่อมล้มเหลวงั้นเหรอ งั้นเราถามมันนะ Then let me ask. ถ้าเราไม่ใช่เทพเจ้า You believe I'm not the แล้วพระเจ้าคิดว่า Archon? เรา What เป็นอะไรกัน manner of being do you think I am? And if I was not the เราผู้อยู่ Archon, บัลลังก์เทพมานานถึง500 ปี I managed to live for over อะไรล่ะที่คอยประคองอายุ 500 ขัยยืนยาวอย่างน้อย500 ปีนั่นน่ะจะว่าไปเราคิดดูดีแล้วรู้สึกถึงความพิเศษบนตัวฟุยน่าบางอย่างแฮะอันดับแรกก็คือคุณอาจเป็นเผ่าพันธุ์ที่อายุยืนอื่นๆซึ่งมีอายุขัยที่ยืนยาวอยู่แล้วต่อให้ไม่ใช่แบบนั้นก็มีวิธีอื่นที่ยืดอายุของคุณได้ Even if that wasn't the case, there could be other ways to extend your life. อย่างเช่นคำสาปเลยล่ะ Who gave you that idea? Was it the knave? ใครเป็นคนพูดกันหรือจะเป็นเดอะเนฟผู้นั้นกันพระเจ้าถึงจะยกคำพูดของผู้หาฟาตูมาอ้างเพื่อใส่ร้ายเราเนี่ยนะสิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าความจริงคืออะไรกันหากล่ะคำสาปโดยที่ผมคิดว่ากิจอายของเทพเจ้านั้นมีความคล้ายกับคำสาปอยู่แล้วซะอีกแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันได้เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าเลยแต่เป็นเพียงคำสาปก็เท่านั้นเอาเนี่ยอะไรก็สัมผัสได้เหมือนกันเลยเนี่ยฟุยน่าเธอเป็นเพียงมนุษย์ต้องสาปใช่ไหมเนี่ย Lady Farina is actually a human? ฟุยน่าเป็นเพียงแค่มนุษย์กันเหรอ Well, it is true that it's extremely difficult to tell humans and gods apart. Just มนุษย์และเทพเจ้าสามารถแยกแยะด้วยตาเปล่าจริงๆนั่นแหละแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นไปไม่ได้ฮะเอาล่ะจะพูดดีใจกันไปเลยต่อให้เรายอมรับว่ามีคำสาปติดตัวแต่ก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเป็นมนุษย์ใช่ไหมล่ะเป็นโอเชียนิทัศจำไม่ผิดนะโอเชียนิอายุยาวบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันที่เป็นกว่านั้นข้อแตกต่างที่เด่นชัดระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าคืออำนาจเทพเจ้าสามารถทำสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ของนั้นจะถูกเรียกว่าเทพเจ้าไงหลายร้อยปีที่ผ่านมาบนแผ่นดินของฟองเต็งมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เราสร้างขึ้นมามากมายนี่แต่เช่นการสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้าพวกเจ้าหรือกระทั่งอีเดียมิเทียมขาดไม่ได้ชีวิตของพวกเจ้าทุกคนเดี๋ยวนะมีเรื่องนี้ที่พิสูจน์ได้ว่าฟุยน่าไม่ใช่ของเจ้าของประสาทเครื่องทำอยู่ด้วยนี่
นี่ไงมีบอกด้วยว่าอันไหนไม่เกี่ยวข้องตอนที่ชายถูกตัดสินว่ามีความผิดอย่างไม่ปีไม่ฝุ่นแม้แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยใช่ไหมล่ะไม่งั้นทำไมถึงหายเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ตอนนี้ล่ะสำหรับนี้เราเองก็เคยพูดชัดเจนแล้วว่ามนุษย์ธรรมดาไม่จะเข้าใจการแต่งตั้งของเทพเจ้าได้ยังไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยคุณฟุยน่าผมจำเป็นต้องเตือนให้คุณเข้าใจถึงอาการตอนนี้หน่อยนะในศาลภาคศาลนั้นการภาคศาลอยู่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่คุณจะเป็นเทพเจ้าคุณควรเป็นจำเลยของวันนี้เสียก่อนทำให้บัตรตากฎของภาคศาลแล้วบอกเล่าเรื่องราวที่คุณรู้มาแต่ก็ศาลการฝั่งคุณอาจจะไม่สู้ดีนะไม่คิดเลยว่าแม้แต่ตัวเจ้าเองกล้าใช้คำพูดนี้กับเราเปล่าหรอกคุณเวน่าทุกคนเคารพกฎเองของศาลพิพากษางั้นจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าทำไมชายถึงมีความผิดทั้งที่ยังไม่รู้โครงสร้างและหลักการของการสิทธิเทพทำด้วยสมาจันเหล่านั้นคุณเก่าอ้างนั่นเป็นของงานของเทพแห่งน้ำแท้จริงใช่ไหมล่ะเทพแห่งน้ำแท้จริงจะเป็นอะไรแบบนั้นได้ยังไงกันจริงที่ว่าเราไม่รู้สาเหตุของเรื่องเกิดขึ้นกับชายแต่การสินที่ว่าชายไม่มีความผิดของประกาศสิทธิเทพแต่ฝ่ายเดียวนั้นมันทำงานเองอย่างอิสระตั้งแต่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วเจ้าจะบอกว่าเราเป็นเทพจอมปลาเพียงเพราะเครื่องมือเทพขัดข้องไม่ได้นะโอ้ยอย่าแก้ตัวอยู่เลยฮะเขาคงคิดว่าเราไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าการสิทธิเทพนั้นไม่ใช่ของเขาแน่เลยงั้นเธอสามารถแสดงพลังของเทพเจ้าให้เราเห็นได้ไหมพลังของเทพเจ้าเหรอมีประชาชนมากมายอยู่ที่นั่งผู้ชมจะแสดงพลังของเทพเจ้าสีสัวได้อย่างไรกันถ้ามันจะเป็นผมจะคุ้มครองคนที่อยู่บนที่นั่งผู้ชมเองไม่ต้องหรอกมั้งแค่แสดงพลังธาตุน้ำให้เห็นเราก็พอแล้วนี่เป็นสิ่งที่แม้แต่มนุษย์ที่เขาพิชาก็ยังทำได้นะเราจะว่าแต่เป็นเทพของน้ำเลยแค่พลังธาตุน้ำใช้ไม่ได้มั้งเนี่ยเทมเมเนียมใช่แล้วมันคือเทมเมเนียมมันแหละพลังของเทพเจ้ามาจากความศรัทธาและความศรัทธาของชาวฟองเต็นนั้นที่มีต่อความเป็นเจ้าถูกเราแปลเปลี่ยนไปเป็นอินทิเมเนียมไงเราได้ที่พลังของเทพพลังงานเข้ามาสู่พลังของทุกคนดูสิเราเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่และมีน้ำใจมากเพียงใดฟังดูไม่ขึ้นเลยฮะก่อนสิต่อไปเทพรับผู้มีน้ำใจมากแค่ไหนแต่จะไม่มีพลังเลยสักนิดมันคงเป็นบ้าอะไรของมั้งเทพเจ้าที่มีพลังเลยจะเรียกว่าเป็นเทพเจ้าได้ยังไงกันดูเหมือนจะไม่ใครยอมรับคำอธิบายของฟุยน่าฮะทุกคนอย่ามองเราด้วยสายตาสงสัยแบบนั้นสิทุกคนฉันหล่อมากไม่ใช่เหรอเรายังเป็นฟุยน่าคนนั้นไงพระเจ้าคนยืนอยู่ข้างเดียวกับเราใช่ไหมเจ้าต้องยืนอยู่ข้างเดียวกับเราสิถ้าสิ่งที่ผู้กล่าวหาคนพ่อมาคนจริงก็เรื่องนี้ร้ายแรงมากเลยนะไม่ใช่แค่พวกเราคนรุ่นพ่อรุ่นแม่กับฉันด้วยแม้กระทั่งปู่ที่เสียไปแม้แต่พบรุ่นก่อนๆต่างถูกฟุยน่าหลอกกันหมดเลยสิพอแล้วพอสักทีแต่ช่วยบอกเลยถ้าเราไม่ใช่เทพเจ้าแต่เทพแห่งน้ำแท้จริงอยู่ที่ไหนกันล่ะถ้าบอกจะไม่มีหลักฐานบ่งชี้การมีอยู่เทพน้ำแท้จริงก็ไม่มีใครเลือกตัวว่าเป็นเทพแห่งน้ำหรอกเทพแห่งน้ำก็ยังมีโอกาสเทพแห่งน้ำยังจะมีใครอื่นนอกจากตัวเราฮะโอ้จริงด้วยไม่คิดเลยว่าจะยิ่งประกาศให้ขึ้นมาให้ตายสิอย่างนี้จะแย้งกับไงดีเนี่ยดูเหมือนฟุยน่ายังไม่ยอมแพ้นะ
ถ้ามีพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่เทพเจ้าก็อย่างน้อยก็คงมีวิธียืนยันว่าเขาเป็นมนุษย์อยู่ถ้าฟูมินะเป็นมนุษย์แล้วก็นะThat doesn't sound right. That ไม่ doesn't. ใช่วะเราไม่นี่ก็ไม่เกี่ยวข้อง It has been established that all Fontanians can dissolve in water. ชาวฟอร์เตสามารถละลายน้ำทะเลบากาได้นี่เป็นเรื่องที่คนรู้อยู่แล้วอย่าบอกนะว่า Since you insist on claiming to be a god and not a human, then there's a method เมื่อคุณยืนยันว่าตัวเองคือเทพเจ้าไม่ใช่มนุษย์และตอนนี้มีอยู่วิธีหนึ่งสามารถล้างข้อสงสัยว่าคุณเป็นชาวฟอร์เตธรรมดาได้ Please apply to serve as a ข้อ temporary ต่อไปโปรดยื่นคำขอของผู้ในชั้นศาลตอนที่คุณเป็นคู่หูของแพ้ก็ถือก็ต้องได้รับสิทธิ์เป็นทนายชั่วคราวเสียก่อนขอโทษด้วยนะครับผู้รักษานี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะแหกกฎกัน I've brought some seawater from Poisson. As everyone knows, a ฉัน massive นำน้ำเท flood จากเมือง struck ปอย the ซอง area มาด้วย not ทุกคน long คงรู้ ago, แล้วว่าเมืองปอยซองประสบภัยพิบัติผู้คนมากมายละลายน้ำทะเลนี่ including those of some of my รวมถึง closest เพื่อนสนิทที่ friends. สุดของฉันด้วย So, ดังนั้นฟุยหน้า would you dare to touch some of this seawater? คุณกล้าสัมผัสน้ำทะเลของเมืองปอยซองไหมล่ะ If we are to believe that you are indeed the real Hydro Archon, touching the seawater would การ have ที่ no คุณพูด effect แล้ว on คุณ you. ถึงเป็นถึงเทพเจ้าการสัมผัสน้ำทะเลนี้คงไม่สมภพใดๆต่อคุณและมันยังเป็นหลักฐานการพิสูจน์ตัวเองให้อีกด้วย But if you don't dare to touch it, then we would have basically แต่ถ้าคุณไม่ proved กล้า the ก็และ reverse. เขาโกหกบางอย่างคุณก็ถูกปกปูนทันที Oh, and I must remind you that after the disaster at Poisson, งั้นช็อกโกแล no ตเตือน one หน่อยนะ wants to see ผม anyone ไม่มี be ใครอยากเห็น dissolved. คนละลายในน้ำทะเลอีกแล้วล่ะ I do hope you'll act prudently ผม and ว่าคุณ choose คง the ไม่ทำหลุม simpler บานนะ path of admitting ยอมรับความผิด guilt. พลาดตัวเองมันง่ายกว่าเยอะเลยนะ Navia from the Spinadi ลาเวแห่งกองกุหลาบน้ำเมื่อปล่อยซอนถูกดูแลโดยกองกุหลาบน้ำมาตลอดเขาไม่สิ่งที่ทำแบบนี้นะ If Lady Farina is indeed just a human, she's probably Fontanian like all the rest of us. ถ้าทำฟุยหน้าคุมรถงั้นก็น่าจะเป็นชาวฟองเตงแหละเขาน่าจะยอมผิดไหมนะลงมาจริงเว้ยฟุยหน้าพูดฟุยหน้าการที่สองครั้งนี้เป็นข้อเสนอของฝั่งโจทย์อะไรวะเนี่ยก็ไก่กระดานนี่ตัวอะไรวะเนี่ยโจทย์กันแล้วแต่เพียงฝ่ายเดียวซึ่งไม่อยู่ในขั้นตอนการพิพากษาทั่วไปคุณมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ Well, of course he had to tell her that. ถ้าผู้ว่าการพูดแบบนี้แต่ถ้าไปเสร็จการทดสอบก็ต้องยอมรับตัวเองไม่ใช่เทพเจ้าน่ะสิ She's just staring at the water without saying a single word. เขาแต่จ้องน้ำทะเลไม่พูดอะไรเลยสงสัยกลัวจริงแล้วมั้งว่าแล้วเชียว That could only mean. What's going on? Is she really planning to? นี่มันอะไรกันเนี่ยหรือว่าฟุยหน้าคิดอะไม่เหมือนกับที่เราคิดก่อนกันนี่เลยนะ Due to the inherent risk of the test, Lady Farina. ด้วยจากความอันตรายของการทดสอบแล้วคุณฟุยหน้าคุณไม่จำเป็นฮะ Hey! เฮ้ย I'm fine. Look เดี๋ยวไม่เป็นไรดูสิพระเจ้าลิ้นดูกันสิมือของเรายังอยู่ดีเรายังไม่ได้ละลายไป Will you believe me now? ดีพระเจ้าเชื่อหรือยังเราเป็นเทพเจ้าจริงๆแต่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาที่ละน้ำได้ด้วยจริงนะ As soon as they touch this water. Really? Was this not the most obvious thing in the world? เสียงฟุยน้ำนี่คือแบบโกรธมากเลยฮะ Miss Seedwin, if you are present, Miss Seedwin, คุณซิกวิน please come ช่วย forward and attend to ช่วย the เชิญคุณ defendant. ซิกวินเข้ามาในศาลด้วย Seedwin? ซิกวินเหรอ Don't be nervous. ไม่ต้องประมาทนะตอนนี้ก็เสร็จแล้วล่ะขอดูหน่อยนะ See? ขอแล้วล่ะ Please announce the results คุณ of ซิกวิน your ช่วยประกาศผลการตรวจสอบด้วย Miss Seedwin. Has everyone ก็เป็น doubtless ที่คนเห็นนั่นแหละสภาพผิวกายและตาการหายใจเร็วขึ้นของฟุยหน้าแสดงให้เห็นว่า and flushed skin.
เขาได้รับผลกระทบจากน้ำเทวดา เขาได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลธรรมปาการในระดับเดียวกับที่มนุษย์ธรรมดาสัมผัสน้ำเทวปาการที่มีความเข้มข้นมากเท่านั้นที่มีความเข้มข้นเท่ากัน Thank you, Miss Sigwin. ขอบคุณคุณซิกวินและขอเชิญคุณฟูริน่ากลับไปยังที่เดิมด้วย เดี๋ยวนี่มันเก่งแน่เขาพูดอะไรออกมาน่ะเราไม่ได้อะไรเลยนะเป็นใบประกาศสักหน่อยนี่ยังพิสูจน์ไม่ได้อีกเหรอ Well, considering your tendency to run from your problems, we did originally prepare แต่แรกพวกเราชนะทะเลที่อยู่ใกล้เมืองปอยซังจริงนั่นแหละแต่เราคิดว่าคงต้องหลีกเลี่ยงเหมือนที่ผ่านมาแน่นอน However, after extensive discussion, we exchanged it for a sample that is not concentrated แต่สุดท้ายหลังจากที่พอปรึกษากันเราก็ได้เปลี่ยนเป็นน้ำทะเลที่เจือจางซึ่งไม่สามารถละลายคนได้เพราะถ้าอย่างนั้นก็คงเกิดเรื่องไม่คาดฝันคงเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้น We don't want anyone else to lose their life to the sea. ทุกคนไม่ได้อยากเห็นใครละลายน้ำทะเลปาการอีกแล้วล่ะ So out of regard for Furina's life, you secured a low concentration ผม sample งั้นเลยชนะทะเลที่มีความเข้มข้นต่ำแล้วให้หัวหน้าพยาบาลซิกวินมาตรวจสอบร่างกายอีกทีน่ะ It's a great thing เอ้ย that สิ the นะ correct sample wasn't actually โอ้โชคดี used. ที่ตัดใจแบบนั้นไม่งั้นฟูริน่าก็คง I can't believe เจ้านี่เกิดกันแน่เนี่ยฟูริน่าต้องรู้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากทำแบบนั้นอยู่แล้วสินี่เหมือนไม่ใช่นี่เหมือนเจ้าตัวตอนปกติเลยหรือสับเขาแล้วการรักษาสถานะของเทพเจ้าตัวปลอมนั้นจะคอยกว่าชีวิตตัวเองซะอีกเหรอทั้งที่ควรจะได้ยอมแพ้ไปตั้งนานแท้ๆพวกเจ้าฟังเราพูดก่อนนะพอเราพูดเราใช้สายตาเย็นชาบอกเราสักทีไอ้กิมเมื่อน้ำนะคิดดูสิพวกเจ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเทพเจ้าไม่ได้ผลกระทบจากน้ำเทพาประการไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเป็นมนุษย์จริงๆเราจะกล้ายื่นมือเข้ามาในน้ำทะเลแบบนั้นได้อย่างไรไม่เชื่อครับประชาชนต่างไม่เชื่อกันพวกเจ้าฟังเราพูดนะขอร้องล่ะช่วยเราฟังพูดหน่อยเราเป็นเทพจริงๆนะI don't think anything she says at this point will sway ถึงแก้ตัวไปคงไม่ใครฟังหลักหลักฐานเต็มตาขนาดนี้ With all the things that have been said, Paimon doesn't think there's any way เดี๋ยวมาถึงขั้นนี้แล้วไม่ว่าฟูริน่าจะพูดไงคงใช้ไม่ได้ผลแล้วล่ะผมเชื่อว่าการพากษาได้ข้อสรุปแล้วหากไม่มีข้อโต้แย้งใดต่อไปเข้าสู่ช่วงการตัดสินอุ๊ยอะไรอ่ะI don't think anything she says will sway her to just be stacked against her now. ยังไงกันแน่อะไรกันเนี่ยทำไมทุกอย่างมืดไปหมดผมในฐานะผู้พากษาสูงสุดขอตัดใจไว้ว่าฟูริน่าผู้เป็นมนุษย์ปลอมตัวเป็นเทพเจ้าและหลอกลวงผู้คนเขานั้นตัวเรายังทาสไม้อยู่เลย Guilty มีความผิดอุ๊ยทายในคำทำนายตอนนี้ผมขอส่งมอบให้การสิทธิธรรมดำเนินการตัดสินขั้นสุดท้าย According to the judgment จากผลลัพธ์การพิจารณาตามกสิทธิธรรมศาลขอตัดสินว่าฮะเอ๊ะทำไมเหรอผลคืออะไรอย่าบอกนะว่าไม่มีความผิดเหรอไม่ประกาศสิทธิธรรมแต่ว่ามีความผิดเหมือนกันอ้าวมันก็ถูกแล้วนี่แต่เนื้อหาบนนั้นคือเทพแห่งน้ำนั้นมีความผิดคือโทษประหารชีวิตประหารชีวิตเหรอ The death sentence? That's actually one of the available sentences. โทษประหารชีวิตไปอยู่จริงเหรอเนี่ยฉันนึกว่าไปแค่ตำนานซะอีก The one and only time the death sentence has been handed out. การตัดสินโทษประหารชีวิตเพียงครั้งเดียวในประวัติศาสตร์นั้นได้มาตกอยู่ในมือของคนเราที่เราคิดว่าเป็นเทพเจ้าเลยตลอดเนี่ยนะนี่มันละครอีหลอบไหนกันแน่เนี่ย Furina's been sentenced to
ฟุยน่าถูกการติดเชื้อทางตัวตัดสินมาโทษมหาชีวิตเหรอเนี่ยตอนแรกแค่เอาการไปชากสามทำให้เขาตกใจเล่นๆเพื่อบอกความจริงออกมาทั้งนั้นเองหงายการเป็นการโทษมหาชีวิตเนี่ย This outcome is indeed quite strange. According to Fontaine's current ผลการตัดสินข้อแปลกหากกับพิจารณาตามคำนิยามของความที่เรามาปฏิบัติของฟองเต็งแล้วมาตรฐานการพิพากษานั้น Is this sentence really appropriate for the crimes that have ความผิด been ของฟุยน่า committed? ร้ายแรงเทียบเท่ากับโทษประหารชีวิตเลยจริงเหรอน่าสิแม้แต่วอเชอร์ที่เป็นตัวการในคดีการหาตัวไปต่อเนื่องของหญิงสาวยังไม่ถูกตัดสินโทษประหารชีวิตเลยนะเฮ้ยแต่ว่าที่แปลกกว่านั้นคือมันคือวัดเทพแห่งน้ำนะใช่แล้วความผิดของฟุยน่ามันได้แรงขนาดนั้นแต่จุดประสงค์ของการพิพากษาครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าฟุยน่าไม่ใช่เทพแห่งน้ำเท่านั้นเองแต่ตอนนี้การตัดสินของการติดเชื้อทำเหมือนจะตั้งใช้คำว่าเทพแห่งน้ำนี่มันหมายความว่าไงสรุปว่าเป็นเทพแห่งน้ำจริงๆแต่ว่าเขามาใช้พลังไม่ได้ไม่รู้กันขอโทษครับผมขอรบกวนหน่อยนะ The trial still going? เอาเพิ่งมาจากไหนเนี่ยมาไม่ทันเหรอการพิพากษาพวกคุณไปถึงไหนแล้วครับ Fremine, you finally made it. โอ้ยเฟอร์เนตมาทีเนาะ Means you've completed your mission. ดูเหมือนนายทำภารกิจจนเสร็จแล้วสินะAny mission Father assigns to me ภารกิจที่ท่านพ่อมอบหมายให้ต้องมาก่อนนะ Is that the first prophecy slate? เดี๋ยวนะนี่มันแผ่นหีพยากรณ์นี่นะหรือว่าจะเป็นแผ่นแรกที่หายไปน่ะที่แท้โฟเดนเนสก็สั่งให้โฟมิเนตไปหามันใต้น้ำเหมือนเนี่ยผมก็ตามหาอยู่นานมากเลยนะสุดท้ายก็พบเหมือนที่ก้นทะเลมันใช้เวลานานมากกับการหลีกเลี่ยงแหล่งน้ำที่อันตรายนะ But has the trial already concluded? Then doesn't that mean I've เดี๋ยว come นะ too ผู้เขา late? บอกว่าการพิพากษาสิ้นสุดลงแล้วเหรองั้นผมมาช้าสินะโอ้แย่แล้วสิ Father will be disappointed in me. แบบนี้พ่อผิดหวังแน่เลยปริศนายังไม่ขี้คายหรอกมาแปลกๆละThank you for your hard work. แต่บอกคุณแล้วล่ะคุณเน็ตผมขอดูเนื้อหาบนแผ่นหินหน่อยนะ Traveler, I believe that you have already seen the other existing slates. แค่คุณเคยเห็นแผ่นที่เหลือช่วยมายืนยันเนื้อหาด้วย So what do you see? What is it? ไอ้ภาพนี้คืออะไรอ่ะนี่มันเทพแห่งน้ำในอดีตกำลังเปลี่ยนผู้คนไม่ใช่เหมือนเทพแห่งน้ำในอดีตกำลังใช้พลังเทพเพื่อเปลี่ยนโอชิลิตนั้นกลายเป็นมนุษย์ I believe I have now made sense of the Hydro Archon's crime. It has to do with Fontaine. พอเข้าใจแล้วล่ะความผิดของเทพแห่งน้ำนั่นคือ คืออะไรกันแน่นี่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่สูญหายไปของฟองเต็งความผิดเทพนั้นคือการหลอกลวงประชาชนนี่แหละไม่สินั่นฟรีแน่นะเราได้พิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ใช่เทพแห่งน้ำงั้นเทพแห่งน้ำที่คุณกล่าวถึงคือเทพแห่งน้ำแท้จริงฟองเต็งงั้นเหรอ In truth, everything that you've encountered in Fontaine up until this point can be จริ traced งๆแล้ว back เนื้อหา to ใน the ภาพ contents of เห็น these ทั้งสิ่ง stones นี้คือ lanes. ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่คุณได้พบหลังจากที่ฟองเต็งไม่มานะครับ However, I'm uncertain as to how ไม่ much ทราบว่าตอนนี้ sense คุณ they เข้าใจไป currently ถึง make ขั้นไหน to แล้ว you. ล่ะความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาบนแผ่นหินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงขอคิดก่อนนะแผ่นที่เหลือนั่นมีภาพอะไรอยู่บ้างนะเชิญเดี๋ยวฉันช่วยเธอนึกแป๊บนะโอ้ยเวรกรรมแผ่นหินแผ่นแรกมันอย่างที่เธอพูดเมื่อกี้แหละบอกว่าเทพน้ำดิบได้ใช้พลังของเทพเพื่อเป็นโอเชียนให้การเป็นมนุษย์และแสดงว่าชาวโฟเตงไปการจากโอเชียนอีกแล้วสินี่มันน่าตกใจมากเลยนะเฮ้ยบางทีขั้นตอนอาจย้อนกลับก็ได้มั้งแผ่นที่สองเทพเหมือนน้ำประชาชนกำลังคุกเข่าแสดงความเคารพต่อเซเทียที่ลอยอยู่บนฟ้าแต่เซเทียก็คงลงโทษพวกเขานี่คงเป็นตอนที่เทพเหมือนน้ำและชาวโฟเตนได้รับปฐมบาทและปฐมบาทความผิดกับความผิด
งั้นปฐมบาทกับความผิดของเทพเหมือนน้ำนั่นมันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่านะ แผ่นหินที่3เทพแห่งน้ำจมสู่ทะเลและยังมีผู้คนมากมายล้อมรอบเขาไว้อีกจะว่าไปฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นใครสักคนตกลงในทะเลเหมือนกันใช่ไหมแผ่นที่4คือคำพยากรณ์ที่ชาวฟองเตนเล่าต่อปากก็ว่าผู้คนละลายในทะเลเทพของน้ำร้องไห้อยู่บนบัลลังก์อะไรนั่นน่ะตอนแรกพวกเราก็ไม่แน่ใจว่าที่โลกนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่หลังจากเกิดขึ้นเรื่องนั้นขึ้นเราเข้าใจแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นกูเลือกหมดเลยกันเนี่ยWe know from the case of the serial disappearances of young women, and the first stone slate tells us that long ago the Hydro Archon used her power to turn Oceanids into humans. This might be the reason that Fontanians can dissolve. โอ้โหยังผงมาอีกเนี่ยไอ้พวกผีพายพวกนั้นน่ะPerhaps what is about to take place, the true sin of the Hydro Archon that Nervilette mentioned, and the... เอาเผื่อกดเบรได้มือลั่น It's not as simple as falling into the sea. When Navia fell into the sea, her consciousness was subjected to judgment. The stone slates show the people gathered around the Hydro Archon in the sea. Could that be alluding to the same thing? The prophecy from the stone slates found its way into society.But not many people believed it at first. The fortress of Meropide was nearly flooded with primordial seawater, which we know can cause Fontanians to dissolve. It seems increasingly likely that the prophecy may come true. If we hadn't dealt with it in time, things could have gone very badly.มนุษย์ไม่ได้สลายไปหลังจากละลายในน้ำพยาบาลกันแต่แก่แท้พวกเขาถูกกระแสพัดพาให้มาจบกันและกลายเป็นโอเชียนิดเทพแห่งน้ำถูกตัดสินเข้ามาหาชีวิตบนศาลภาคษาผลการตัดสินใจนี้ทำให้ทุกคนเห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงหรือว่าปีของเทพแห่งน้ำก็คือปฐมบาทของฟองเตกันนะเนวิพัดตกในน้ำเทในโบราณสถานและเกิดการละลายหายไปเขาถูกชาวเมืองพอสั้นล้อมเอาไว้ในศาลใต้จิตสำนึกของเขาและถูกบีบบังคับให้เข้าร่วมการพักษาเพื่อล้างให้นาเบนพินาศต่อไปภัยพิบัติการประทุของน้ำปฏิบัติการในป้อมปราการเมโลไพนั้นคือสัญญากำหนดชี้ชัดเจนที่สุดแล้วว่าเหตุการณ์ในคำพยากรณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถพิสูจน์เนื้อหาบนแผ่นพยากรณ์ได้ถ้าเราไปรวมข้อสันนิษฐานก็ความจริงหลายอย่างก็ชัดเจนขึ้นมาแล้วอ๋อเข้าใจความหมายว่าเธอแหละที่แท้ต้องตีความไปทางนี้สินะงั้นพวกเราน่าจะได้ข้อสรุปที่น่าตกใจแล้วล่ะและเชิญพูดออกมาได้เลยแผ่นหินแผ่นแรกเป็นหลักฐานว่าชาวฟองเตนนั้นไม่ใช่มนุษย์อย่างแท้จริงพี่ชายดูเหมือนพวกเขากำลังพูดเรื่องที่น่าอยู่ชื่ออยู่นะพวกเราไม่ใช่มนุษย์มาตั้งแต่แรกก็เหรอที่เราเป็นวานอนเหรอเนี่ยเอาไม่ใช่ละชาวฟองเตนนั้นทั้งหมดล้วนถูกสร้างโดยเทพแห่งน้ำในอดีตซึ่งมีพื้นฐานมาจากโอเชียนิด
ถ้าอยากไปสุดเรื่องนี้ก็ทำไมแต่ชาวฟอนเตนเท่านั้นที่ละลายหายไปน้ำทะเลบรรยากาศได้ทำไมเราอยู่สายได้หายตัวไปได้การล่าไปโอเชียนิตหลังถูกละลายล่ะหลังจากที่นาเวียบอกว่าตอนที่เขากำลังจะละลายนั้นเขาเห็นทุกคนในการพากษาครั้งนั้นกลายเป็นโอเชียนิตก็หมดเลย Indeed อย่างนี้นี่เองแผ่นที่2เป็นหลักฐานว่าความผิดของเทพแห่งน้ำคือการสร้างชาวโฟเตขึ้นมานั่นเองใช่แล้วถ้าคิดต่อยอดในเนื้อหาแผ่น4แผ่นแรกก็น่าจะเป็นเพราะการสร้างมนุษย์ขึ้นมาโดยพลการของเซเทียกุดเคืองมั้งสรุปที่ทฤษฎีคิดกันมาว่าเหตุผลที่เทพแห่งน้ำมีความผิดเพราะว่าเทพแห่งน้ำไปเอาพลังของมังกรมานะผมสรุปไม่ใช่นะผมสรุปความผิดของเทพน้ำคือการสร้างมนุษย์ด้วยโอชินินะผมทำให้เซเทียไม่พอใจสรุปทฤษฎีเรื่องที่เทพแห่งน้ำรู้สึกผิดที่ไปเอาพลังมังกรมาตัดทิ้งนะผมงั้นที่ประกาศสิทธิเทพความแต่ว่าเทพแห่งน้ำนั้นมีความผิดหมายถึงบาปที่เทพแห่งน้ำแบบละไว้เพราะสร้างชาวฟอนเตขึ้นมานั่นเอง The Hydro Archon's true sin ความผิดที่แท้จริงเทพแห่งน้ำคือการสร้างพวกเรามางั้นเหรอในโลกประกอบหมวดนี้เท่ากับชาวฟอนเตที่การคิดที่จะพิพากษาเทพแห่งน้ำนั้นการพิพันธ์ของประวัติศาสตร์มักคาดไม่ถึงจุดเสมอแผ่นที่3แผ่นที่3นั้นยังไงฉันก็รู้แล้วว่าเมื่อคนอยู่หลังแผ่นที่4นะแต่แล้วมันเหมือนตอนที่นาเบตกลงมาในทะเลเลยน่าจะหมายถึงหลังจากเขาพยากรณ์ในแผ่นที่4เกิดขึ้นแล้วแค่แผ่นน้ำก็จมสู่ทะเลตั้งหรือเปล่าใช่หรือเปล่านะแผ่นที่4ก็คือคำพยากรณ์ที่คนต่างรู้กันดีในที่สุดแล้วทุกคนจะลาหายเป็นท่อเซเหมือนแต่เทพน้ำที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์นั้นและจากนั้นบาปของชาวฟอนเตนนั้นก็จะถูกชำระล้างออกไปหมดฉันไม่ได้จำผิดใช่ไหมเป็นการสันนิษฐานที่ใช้ได้เลยจากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้คุณสามารถคาดเดาได้ถึงระดับที่ถือว่าเก่งมากพอแล้วล่ะแต่เพียงเหล่านี้นอกจากจะมีข้อมูลที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วจริงๆมีข้อมูลแอบแฝงที่สลักไว้ในพลังบางอย่างด้วยตอนอยู่บนปราสาทผมพยายามที่หาข้อมูลซ่อนอยู่ในแผ่นหินแต่เนื่องจากขาดแผ่นหินแต่เนื่องจากขาดแผ่นหินแรกไปผมจึงไม่สามารถตีความข้อมูลได้อย่างสมบูรณ์ตอนนี้ได้แผ่นหินทั้งหมดครบแล้วผมจะลองอ่านดูอีกครั้งหนึ่งหากทุกคนรับรื่นแล้วก็หากทุกอย่างรับรื่นก็จะรู้ถึงความจริงแล้วล่ะนึกว่าต้องต่อแผ่นหินกันมานึกว่าต้องไปเอาแผ่นหินที่เหลือมาด้วยแล้วเป็นไงบ้างI believe I should share this truth not only with you but with all the people of Fontaine as well ผมคิดว่านอกจากความแบบความจริงให้กับคุณแล้วเจ้าชงฟองเต็กมีสิทธิ์ได้รู้เช่นกันดังนั้นผมจะอธิบายให้ฟังเองการคาดเดาแผนที่เกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดชาวฟองเต็นและบาปของเทพเจ้านั้นล้วนเป็นความจริงในฟอนเตนยุคแรกนั้นเทพแห่งน้ำในอดีตได้สัมผัสถึงความปัญหาของผู้ศรัทธาของเขาก็คือโอเชียนที่อยากใช้ชีวิตบนผืนดินโอเชียนิตอิจฉามนุษย์หลงใหลในความงดงามและความโรแมนติกของมนุษย์ทำให้การแปลงร่างเป็นมนุษย์กลายเป็นความพัฒนาของเราโอเชียนิตแต่ว่าถึงแม้น้ำจะมีความเกี่ยวพันถึงแน่นแฟ้นกับสิ่งมีชีวิตแต่เทพแห่งน้ำที่เพียงเศษผู้ทรงอำนาจของโลกไม่ได้มีอำนาจในการสร้างมนุษย์แต่ในที่สุดเขาก็พบวิธีหนึ่งนั่นคือการประมวลพลังของนักเทพบาปกลางของดวงดาวดวงนี้เพื่อทำให้โอชินิตนั้นกลายล่าเป็นมนุษย์ใช้เลือดและห่อหุ้มน้ำทะเลบาปกลางไว้ในร่างกายและสร้างรูปร่างเรียนแบบมนุษย์ขึ้นมาเมื่อชาวฟอนเตนสัมผัสน้ำทะเลบาปกลางอีกครั้งพลังในการจะหลุดพ้นจากพลังการและกลับคืนสู่น้ำทะเลบาปกลางรูปร่างที่มีอยู่จึงละลายกลับกลายเป็นโอเชียนิตแน่นอนว่าเรื่องการสร้างมนุษย์โดยพลังการของเทพแห่งน้ำไม่ได้อนุญาตจากกฎแห่งสวรรค์ดังนั้นเทพแห่งน้ำและชาวฟองเต็กต้องแบ่งรับบาปการหุมพลังเทพบาปกลางมาโดยตลอดนี่คือต้นกำเนิดของชาวฟองเต็ง
So you นี่พวกเรากลับเป็นมนุษย์ที่แปลงร่างมาจากโอเชียนิกนั่นเหรอ That's way too much information for me. นี่เป็นข้อมูลเยอะเกินไปสำหรับผมแล้ว Pretend that I never heard a single thing. ผมขอลืมสิ่งที่ท่านผู้สาวพูดเมื่อกี้แล้วกันถ้าเป็นมันแล้วก็เราปล่อยให้เทพมันนับถูกตัดสินทุกมหาชีวิตได้อย่างไรเขาคือผู้สร้างเราขึ้นมานะข้อมูลเหล่านี้หนักอึ้งกับไปสาวชาวฟองเต็งแฮะแต่หลายๆคำถามก็ได้คำตอบแล้วจริงๆนั่นแหละ Alas, your hypothesis ส่วน regarding ข้อ the สายทางของแพทย์ที่มีต่อแพทย์สิ่งที่สามนั้นจริงมันไม่ถูกต้องนะ The slate's respective positions are, in fact, correct. งั้นลำดับของมันไม่ได้สับกันแพทที่สี่หรอกอ้าวไม่ได้ลำดับผิดเหรอ A key point of the visual on the third slate is how all the กุญแจสำคัญคือผู้คนในภาพวาดนั้นล้วนเป็นรากของมนุษย์ไม่ใช่โอเชียนิก They have not พวกเขาไม่ได้ถูกละลายแสดงว่าน้ำในภาพวาดนั้นไม่ใช่น้ำทะเลของบรรพการ is not water from the primordial sea. The nation of Fontaine is the nation of Hydro, as well as the nation of trials and justice. ที่นี่คือฟองเต็งดินแดงความยุติธรรมและการพิพากษาแล้วก็เป็นอาณาจักรแห่งน้ำเช่นกันซึ่งน้ำในภาพนั้นจริงๆแล้วมันมีความหมายว่าความยุติธรรมและการพิพากษาโอเคผมขอไปฉี่ก่อนนะผมพลาดไปปีนปีนแล้วลาเมดเราไปปีนเรียบร้อยแล้วเราปีนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีมเราเหลือแต่ส่งให้อาจารย์เมื่อบุกเข้ากับประสบการณ์ของนาเวียแล้วขณะที่เขากำลังจมสู่ใต้ทะเลจิตใต้สำนึกของเขาถูกควบคุมล้อมเอาไว้และนำไปสู่การพิพากษาดังนั้นความหมายของแผ่นที่3ก็คือผู้คนทำการพิพากษาแค่หนึ่งน้ำบนศาลพิพากษาอย่าบอกนะว่าโอเคขอตัดความน่าตื่นเต้นไว้สักครู่ว่าผมปวดฉี่มากไม่ไหวแล้วผมกั้นมา3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่า Yes ใช่แล้ว It refers to our มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ I think I'm following now. เข้าใจสิ่งที่พวกเธอพูดแล้วล่ะ What you're saying is แต่ว่าเราสร้างการพิพากษานี้ขึ้นเพื่อให้เรื่องราวดำเนินไปตามคำพยากรณ์นี้สินะ In truth, everything we've done has happened exactly แต่ความจริงได้ที่สุดแล้วว่าเรากำลังเดินตามคำพยากรณ์แถมยังได้ให้มันดำเนินเร็วไปกว่าเดิมด้วยไม่ใช่เหรอเอาไงดีอะจะรู้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะดูเหมือนโชคชะตาโดนโบกาไปหมดแล้วเนี่ยมาปิดร้านไหนแป๊บนึงนะมันเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายนามบัตรไว้นามบัตรไว้อยู่ไหนนะนามบัตรYG Copy Print น่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกเหมือนโดนชูสตาร์โดนโมการเหมือนแล้วเนี่ยข้าพยากรณ์จะกลายเป็นจริงนี่คือความรู้สึกของคนที่หลีกเลี่ยงชูสตาร์ไม่ได้สินะถ้างั้นภาพบนแผ่นหินนั่นแผ่นที่4ก็น่าจะขึ้นในเร็วๆนี้ไม่ใช่เหรอแพรในข้อสายข่าวของคุณจริงๆแล้วยังมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยอย่างหนึ่งนะสำหรับแผ่นหินแผ่นที่4นั้นคุณบอกเชื่อว่าภัยพิบัติปะทุของน้ำทะเลบางประการในป้อมปราการเมโลไพนั้นสามารถเป็นหลักฐานยืนยันได้ใช่ไหม However, I believe that rather than being a sure sign, that eruption could in fact only be a แต่ผมคิดว่าการประทุครั้งนั้นอาจเป็นเพียงแค่สัญญาณเตือนเล็กๆมากกว่าเป็นหลักฐานยืนยันซะอีก As for the root cause of the catastrophe, I believe you've already encountered it. และตัวคุณเองก็เคยเห็นต้นตอแท้จริงของภัยพิบัตินั่นมาแล้วเคยเห็นมาแล้วเหรอหรือว่าจะเป็นอันไหนโอ้ยต้องไอ้นี่อีกแล้วเนี่ยภัยพิบัติที่ประตูคือครั้งนี้เป็นเพียงแค่สัญญาณเล็กๆเท่านั้นสิ่งที่เราต้องตามหาคือตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างหากล่ะตัวต้นเหตุเหรอต้องไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวว่าไม่น่าใช่ของนิโคลจริงด้วยนั่นไงไอ้วานนั่นจริงด้วยไปทางห้องฝันและความจริงไอ้วานนั่นถ้าพูดถึงต้นเหตุแล้วก็คงจะเป็นเจ้านั่นแหละมั้งที่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลบางปะการความจริงปฐมบาทการพิพากษาแล้วก็ต้นตอของภัยพิบัติอุ๊ยอบีดเอ้ยหนักมาแล้วใช่ไหมพูดถึงมันก็มาเลยเว้ยฮะน้ำมันประตูอบีนี่ชาชิมิดีกว่าไม่ใช่ละนี่มันโมบิดิกเอ้าทำไมเราไม่เห็นทำได้มากในของเนวเน็ตน้ำแสง F87เอาไม่ใช่น้ำแสงว่ะเป็นเกาะวันเนวเน็ตก็ไม่ไหวอ่ะแย่แล้วอะไรอ่ะโอ้โฟเลกาซี่ของชายไรเดอร์พันไรเดอร์สแลปโอ้ฟันโอ้ไม่เป็นไรเลย3 แสง F87เป็นไงล่ะระเบิดตามสู่อุลตร้าแมนเอาไม่ตายว่ะกลับไปเอาบีดแล้วเฮ้ยทำไมฟอร์เรกัสซี่ชายเปลี่ยนไปวะร่างใหม่เหรอจะต่อยกันไหมเนี่ยแค้นกันอยู่เนี่ยโดนไปละกลับไปอาบีดละเมื่อกี้มันอันตรายเลยเนี่ยทำไมมันถึงพูดเข้ามาในอุปกรณ์ได้เนี่ยนั่นวานยักษ์ที่เธอเคยเห็นในฝันนั่นเหรอแล้วคงเป็นตัวเดียวกับที่ชายเห็นตอนเด็กๆด้วยมั้งในสุขภพกันสักทีพอใจแล้วทำไมถึงปรากฏตัวขึ้นที่นี่วานตัวนั้นไม่ใช่วานของใต้แวดมันคือสัตว์ประหลาดที่แหวกว่ายข้ามดวงดาวและล่ำให้อยู่ตลอดเวลามันกำลังกลืนกินพลังในมันกำลังกลืนกินพลังในทะเลบางปะการของดวงดาวนี้ด้วยความละโมบและล่ามันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นสาเหตุที่ระดับน้ำนั่นเพิ่มสูงขึ้นแต่พลังของทะเลบางปะการนั้นมีวันแห้งเหือดซึ่งสิ่งที่มันทำได้ต่อไปก็คือแดกประชาชนนะดิ You said that when the Hydro Archon first created Fontanians out of Oceanids คุณบอกว่าตอนที่เทพแห่งน้ำสร้างชาวฟองเตงขึ้นมาโดยใช้หลอดเลือดห่อหุ้มน้ำทะเลบางปะการเอาไว้เรื่องของชาวฟองเตงน่าดึงดูดสำหรับวานตัวนั้นเป็นอย่างมากเลย Therefore, when it left the primordial sea, it
ดังนั้นเมื่อมาออกจากน้ำทะเลบาบาการแล้วโลกประกอบที่ผู้คนรวมตัวอยู่มากมายจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด We just barely managed to push it back, right? เมื่อกี้เราแค่โจมตีให้มันล่าถอยไปเองเท่านั้นแต่แสดงว่าพลังของมันฟื้นคืนชีพแล้วมันก็จะฟื้นขึ้นมาบน มันจะขึ้นมาบนพื้นดินแล้วโจมตีใส่ซาฟองเตงอยู่ดีใช่ไหมล่ะ That is correct. ใช่แล้ว Indeed, it is more accurate อั to นที่ say จริง that we should มันก็อยากขึ้นมาบนพื้นดินตั้งนานแล้วล่ะ ตอนที่มาเพิ่งปรากฏตัวต่อหน้าพวกเราไปครั้งแรกในตอนนี้ผมต้องขอบคุณผู้บริหารของฟาตูคนนั้นด้วยนะ From the way he looked, he must have been fighting แค่ท่าทางเหนื่อยแล้วของเขาแล้วคงรู้ได้เลยว่าต่อสู้กับวานนั่นมาไม่รู้ตั้งนานแค่ไหนแล้วโอ้ That battle maniac. เจ้าชายไอ้คนฆ่าการต่อสู้นั่นมีช่องตากับวานตอนนั้นอยู่แล้วนี่แต่ไม่คิดเลยว่าเจ้านั่นจะทำตัวเป็นประโยชน์ตอนนี้เนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าวานนั่นเป็นต้นต่อภัยพิบัติในคำพยากรณ์นั่นมันก็หาวิธีเอาชนะมันเพื่อหยุดยั้งคำพยากรณ์ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ It is too late. สายไปแล้วล่ะไม่ทันแล้วมันออกมาอาละวาดเดินไม่ได้หยุดมันได้แล้วน่ะ It had already absorbed too much of the primordial sea's มาดูดซับ energy พลัง before we could นับ notice it. มาดูดซับพลังบาปากาของดาวดวงนี้มากเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยจนมันแทบรวมเข้ากับหนึ่งเดียวกับนักเทบาปากาของดาวดวงนี้เรียบร้อยแล้ว Even if the entirety of Teyvat were to be บางที destroyed, ต่อให้ไต้หวันล่มสลายไป แต่ว่าตัวนี้ก็คงมีชีวิตอยู่และแหวกว่ายไปยังโลกอื่นแน่ That's not ฉัน something ยอมไม่ได้ I เด็ will ดขาด accept. We've already done เราทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ everything แม้แต่ we ต้น even ต้นทาง found the true culprit. แม้แต่ต้นเหตุของปรากฏการณ์นี้ก็ปรากฏตรงหน้าแล้วแต่เวลาแบบนี้คุณกลับบอกว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่อาจเอาชนะได้นี่มันไม่ยุติธรรมเอาฉันเลย Indeed. เอาเพื่อคนฆ่า That's เลย not how a grand performance should end. จริงด้วยการแสดงที่ยิ่งใหญ่ไม่ควรปิดฉากลงแบบนี้นะ I'll fight it to the end. ไม่ว่ายังไงฉันก็ต่อสู้กับมันจนถึงที่สุดนั่นแหละ So the prophecy แพ้ will be fulfilled. สุดท้ายคำพยากรณ์นั้นมันจะขึ้นจริงๆเหรอ The prophecy. คำพยากรณ์ใช่แล้วล่ะก็จะขึ้นจริงอย่างแน่นอนเธอคิดว่ามันเป็นประวัติศาสตร์แห่งอนาคตก็ได้นะ The history of the future. สุดท้ายก็แบบนี้เจ้าที่ขัดขืนโชคชะตาแล้วเหรอเดี๋ยวนะโชคชะตา Just as prophecies ก็เหมือนกับคำพยากรณ์ที่โดยปกติแล้วคืออนาคตที่มองเห็นผ่านมุมมองของเทพเจ้าแต่ในมุมมองสายตาของเทพเจ้านั้นแต่ในมุมมองสายตาของเทพเจ้าที่มองไม่เห็นนั้นมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะไม่ว่าอนาคตของไต้หวันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายก็มีเพียงแค่โชคชะตาเท่านั้นที่จะนำทางเธอได้ทำในสิ่งที่ควรทำก็พอแล้วหรือว่าต่อให้คำพยากรณ์จะเกิดขึ้นจริงก็เถอะก็ยังมีวิธีจะช่วยเหลือทุกคนได้งั้นเหรอที่ตัวฉันมองข้ามอะไรไปเปล่านะฟุยหน้าไงตอนที่ฟุยหน้าอยู่ในกล่องมายากลขนาดใหญ่นั่นเขาอยากจะบอกอะไรกับฉันกันแน่ความลับของฟุยหน้าคืออะไรกันแน่นะแล้วเจ้าตัวไปไหนแล้วเนี่ยเห็นหน้าซึมอยู่เลยอะไรอ่ะ What's happening เกิดอะไร in ขึ้น the อ่ะ trees? เกิดอะไรขึ้นกับการสิทธิธรรม it ผ is มว่า preparing to น่าจะเป็น carry เพราะ on the การประหาร task. ชีวิตกำลังเริ่มขึ้นแล้วโอ้ฟุยหน้าคือแบบนั่งเปื่อยเลยฟุยหน้าโอ้ตัวเราพูดอีกแล้วคือน้องไม่สนอะไรแล้วอ่ะน้องตายก็ไม่สนอ่ะโอ้ยยังมีเรื่องต้องถามอยู่โอ้เราโดนน้ำตาฟุยหน้าแล้วเกิดอะไรขึ้นอุ้ยไอ้นี่วะเฮ้ยนั่นมันทำไมชุดฟุยหน้าเปลี่ยนโอ้เฮ้ยนั่นมันฟอคโลดิวะว้าวโอ้เธอหรือว่าไอกิเลียSorry. That shocked โทษทีเราแค่ชอบสีหน้าตกใจของเจ้าตอนนี้มากเลยนะอดใจที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้นะ You are not Farina. เธอไม่ใช่ฟุยหน้าเธอเป็นใครกันแน่
นั่นไงฟูคารอนจริงด้วยเห็นเจ้าตกใจขนาดนี้แสดงว่าเราหลอกพวกเจ้าสำเร็จแล้วสิมันก็เห็นอยู่กันแล้วไม่ใช่เหรอเราก็คือเทพอสูรฟูคารอนไงล่ะเทพอสูรฟูคารอนทำไมท่านต้องหลอกพวกเราด้วยอย่างกับเราไม่ได้ตั้งใจหลอกพวกเจ้านะคนที่เราหลอกก็คือIf I was to stand any chance of deceiving the heavenly principles กฎแห่งสวรรค์น่ะ Deceiving the heavenly principles ดอกแห่งกฎหลอกกฎแห่งสวรรค์เหรอข้าพยากรณ์นั่นน่ะยุ่งยากมากเลยใช่ไหมล่ะทุกคนจะลายหายไปน้ำจะท่วมฟองเต็ง Fontaine condemned to be flooded One was not amused ตอนที่ผังน้ำองค์กรหรือก็คือเอกิเลียนั้นส่งต่อคำพยากรณ์นี้มาให้เราก็คิดอยู่เหมือนกันว่าซึ่งมันยุ่งยากเกินไปหรือเปล่านะ That's the former Hydro Archon Egeria for the uninitiated and she knew full well that the prophecy would surely come to pass แต่ที่นาก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเหตุการณ์ในคำพยากรณ์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ในฐานะเจ้าผู้ทรงอำนาจของโลกนี้นางก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่ากฎแห่งสวรรค์นั้นไม่ใช่คนที่นางจะต่อกรด้วยได้ So yes, as you have no doubt surmised, it was a rather impossible นี่เป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ชัดๆเจ้าว่าเราพูดถูกไหมI spent a terribly long time mulling it over เราใช้เวลาไต่ตองเรื่องนี้ไปอยู่นานเพียงลำพังใต้ท้องทะเลจนกระทั่งเปลือกหอยล้อมตัวเราเริ่มมีฟองอากาศผุดขึ้นเราถึงได้คำตอบหนึ่งเดียวนั้นมาได้ possible solution to this confounding conundrum I had to outwit มีเพียงหลอกกฎแห่งสวรรค์เท่านั้นถึงจะช่วยทุกคนได้ในขณะที่คำพยากรณ์นั้นกำลังกลายเป็นจริง while saving everyone at the same time I'm a genius I know เรานี่มันอัจฉริยะจริงๆคงเป็นเพราะแบบนี้สินะเอจิเลียถึงให้เราเป็นผู้สืบทอดต่อไป Although looking back nowแต่จะว่าไปแล้วนางมอบภารกิจกอบกู้ประเทศนี้หน้าที่ของเทพแห่งน้ำนั้นรวมถึงปฐมบาทอย่างการสร้างมนุษย์นั้นมาให้เราหมดเลย And not to mention the original sin of creating a new race of humans. I dare say she left me quite a colossal mess to clean up. But มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะใครใช้ให้เราเป็นหนึ่งในเหล่าโอเชนิตผู้ศรัทธาของนางกันล่ะ Any more than I chose to be one of her Oceanid familiars. So you were also once one of the Oceanids. แม้แต่ตัวคุณเองก็เคยเป็นโอเชนิตที่เคยกลายเป็นมนุษย์ด้วยฝีมือของเอกิเดียงั้นเหรอ Yes, I was. ใช่แล้วเราฝันอยากเป็นมนุษย์มาโดยตลอดแม้แต่ตอนนี้ก็เหมือนกันในสายตาของเรานั้นการไม่อยู่ของมนุษย์คือละครอันเยี่ยมยอด After becoming a god หลังจากที่กลายเป็นเทพนั้นเราได้ดึงความเป็นเทพออกจากตัวเองออกจากร่างกายและจิตวิญญาณเหลือเพียงตัวเราซึ่งเหมือนกับมนุษย์ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมานั้นอ๋อมันก็สรุปง่ายๆคือมันก็คือเหมือนโอเชนิตแยกโอเชนิตตัวหนึ่งนั่นแหละเหมือนที่แอนแยกแมรี่แอนออกมาไม่ใช่แมรี่แอนแยกแอนออกมาThe me you see before you now is that divinity. เราที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าตอนนี้ก็คือความเป็นเทพนั่นแหละส่วนตัวเราที่เป็นมนุษย์นั้นเราได้ตั้งชื่อนางไว้ว่าฟูริน่านางมีทั้งความสุขความเศร้าความบ้าคลั่งในเวลาที่ควรบ้าคลั่งและความอ่อนแอในเวลาที่ควรอ่อนแอ or as meek and vulnerable as she wished. Her strengths ข้อดีของนางล้วนแต่เป็นข้อดีที่มีได้เฉพาะในตัวมนุษย์และข้อเสียก็เช่นกันแต่ในสายตาของเรานั้นฟูริน่าก็คือมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเพราะนางเหมือนกับมนุษย์อย่างแท้จริงและเป็นตัวเราในอุดมคติ The person I always wanted to be. Anyway, so then I cursed her. ต่อมาเราจึงไล่คำสาปใส่นาง All part of the plan, of course. เพื่อทำให้แผนการหลอกลวงคนแห่งสวรรค์นั้นสำเร็จรุ่งเรือง Do you still remember the ยังจำฉากสุดท้ายในคำพยากรณ์ได้ใช่ไหมเหลือเพียงเทพแห่งน้ำที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์ weeping on her throne.In order that the prophecy might appear fulfilled, เพื่อทำให้คำพยากรณ์เหมือนการเป็นจริงเราจึงเชิญนักแสดงฟูริน่าคนนี้มารับบทบาทเทพแห่งน้ำในคำพยากรณ์
ภายใต้คำสาปของเรานั้นตราบใดที่ความเป็นเทพอย่างเรายังคงอยู่ฟุยน่าก็จะไม่หวั่นตายแต่ไม่สามารถสัมผัสถึงความสุขที่มนุษย์ควรมีไปตลอดกาลนางจะถูกบังคับให้กลายเป็นนางเอกที่แท้จริงของโลกอุปกรณ์และแสดงเป็นเทพเจ้าเพื่อให้คำพยากรณ์เหมือนกลายเป็นจริงอยู่บนเวทีของโลกอุปกรณ์ไปชั่วนิรันดร์all to create a deceitful appearance of that prophecy coming to pass. I suppose now you probably ตอนนี้ understand เจ้าคงเข้าใจแล้วสินะว่าทำไมศาลพิพากษาของเจ้าถึงเรียกว่าโลกอุปกรณ์ But Farina is only human. แต่สุดท้ายแล้วฟูริน่านั้นก็เป็นแค่มนุษย์ Even though she has had a long life, ต่อให้มีอายุที่ยืนยาวแต่ความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขานั้นอยู่ในระดับเดียวกับมนุษย์เท่านั้นหมดนี้สร้างความทรมานกับเขาอย่างมหาศาลIt has indeed. ใช่แล้วล่ะ And although she ต่อให้ฟูริน่านั้นคือตัวเรา me in human form ที่เป็นมนุษย์แต่ให้มีโอกาสแล้วก็เราเองก็อยากขอโทษตัวเราอีกคนหนึ่งด้วยใจจริงอย่างแน่นอน It's been 500 years 500 ปีผ่านมานี้สับตัวนางแล้ว And all along คือละครที่ทั้งยาวนานโดดเดี่ยวและเจ็บปวดเหลือเกิน long unbearably lonely and agonizingly painful opera of all time. เมื่อกี้ฉันเหมือนสัมผัสโดนน้ำตาของฟูริน่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วน้ำตาคือสิ่งที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่รุนแรงที่สุดสินะถ้ามีประสาทการรับรู้ทัศน์น้ำที่แข็งแกร่งแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของโอเชียนิตได้เหมือนกับตอนที่อยู่ตรงสระน้ำของลูซีนหรือว่านี่ก็คือโลกในจิตใจของฟูริน่าเขามาทำอะไรอยู่ตรงเวทีน่ะถ้าคิดดูดีๆแล้วเขาน่าจะไม่ใช่ฟูริน่าแต่เป็นภาพสะท้อนจากจิตใจของฟูริน่าแล้วมั้งเนี่ยถ้าสามารถคุยกับจิตใจเขาได้โดยตรงก็ถามข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายขึ้นมั้งฉันเองที่มาที่นี่ก็เพื่อค้นหาคำตอบห้ามพลาดโอกาสนั้นไปเด็ดขาดต้องลองคุยกับเขาดูละปีนได้ไหมเนี่ยไม่ได้Oh, who permitted you to come onto the stage? ใครอนุญาตให้เจ้าขึ้นมาบนเวทีนี้กันในฐานะที่เป็นเทพเจ้าโฟโกโลและเข้าใจว่าเจ้าชื่นชมเรามากแต่ช่วยปฏิบัติตามกฎด้วยนี่ฉันเองนะ All right. It is not my intent to reprimand. เฮ้ยมีคำพูดขึ้นมาอย่าหมดฉันเลยเอาล่ะเราไม่ได้ตำหนิเจ้าสักหน่อยไม่ต้องบอกชื่อหรอกไปเถอะอย่าทำให้เราเสียเวลาในการแสดงเลยแต่นี่ไม่มีผู้ชมอยู่นะจะเป็นเพื่อชั่วคู่ปล่อยให้ทีมมันมืดลงแล้วปล่อยแสงไฟดับลงเถอะอย่าพูดเป็นเล่นอ่ะนี่เจ้าสัมผัสไม่ได้งั้นเหรอเราเป็นเทพเจ้าโฟกลอใช่นะฉันจะได้กลับมาเป็นตัวฉันเองเราเป็นถึงเทพเจ้าโฟกลอใช่นะสายตาของชาวฟองเตนนั้นนับไปทั่วต่างจับจ้องมาที่เราทั้งนั้นเราต้องเผชิญทวงท่าอันสง่างามและสูงสดที่สุดออกมาตลอดเวลาผิดปกติฮะแม้แต่ในจิตใจเขาก็ยังแสดงเป็นเทพของน้ำอยู่เลยแบบนี้คุยกันไม่รู้เรื่องแน่นี่ต้องเป็นความมุ่งมั่นแบบไหนกันแน่นะถึงทำให้เขาสร้างแนวป้องกันขึ้นมาในจิตใจและจิตใต้สำนึกอย่างนี้ได้มันต้องหาวิธีหน่อยละ Dear audience, the performance is experiencing a technical difficulty, but worry not. The guards shall resolve it. Scatter! Hold the line! Right here. Emerge. Right now. Propagate! Scatter! Allow me! เอาว่าทำไมหันเบงเนี่ย
นี่เจ้าทำอะไรน่ะผู้ชมกำลังมองเราอยู่นะทหารรักษาการมันเหนือมดทหารนี่เจ้าทำอะไรล่ะอ๋อคำประโยคเดิมโอ้ยทำไมเตะเราได้เนี่ยโอ้โหย้ายต้องใช้อันติแล้วเว้ย Right here, right now, emerge. Scatter. Propagate. Right here, emerge. Right here. โอ้ย Scatter. ทีนี้แสงสปอตไลท์ทั้งหมดก็ดับลงแล้วในใจของฟุยน่าแสงสปอตไลท์พวกนี้คงเป็นเหมือนสายตาของผู้ชมที่จะจดจ้องมาที่เขาสินะจะว่าไปแล้วเหมือนจำได้ว่าได้รับสัญญาบางอย่างหรือจะเป็นเสียงแท้จริงในใจของฟุยน่านะตัวก็เหรอทำไมตกอยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ดูเหมือนว่าเราควรจะเริ่มแสดงแล้วขอให้ฉันเห็นจิตใจแท้จริงของเธอหน่อยนะฟุยน่าเห็นแล้วหน้าไหนรู้สึกแบบมองไม่เห็นแล้วเนี่ยฉากที่ 1หน้ากระจกฟูรีน่าเราจะเล่นด้วยฟูรีน่าไหมเนี่ยโอ้กินด้วยไว้โอ้โหเอาไว้ถ่ายรู้ไม่ได้อันนี้เวอร์ชันผมสั้นอยู่นะผมมีวิชั่นหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะยังนะฟูรีน่าเสียงยังหล่อเลยฟูรีน่าไม่ใช่ละนั่นใครล่ะใครกำลังเรียกเราเจ้าอยู่ที่ไหนไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวเราอยู่ตรงหน้าเจ้านี่แหละโอ้นี่มันริวคีชัดๆเลยนี่มันเหมือนริวกากับริวคีเลยไม่ใช่สินี่มันใหญ่กันแน่เนี่ยเจ้าคือตัวเราในกระจกนั่นเหรอคำเรียกแบบนั้นก็ไม่เร็วเหมือนกันแล้วเราก็คือเจ้าในกระจกแล้วกันโอ้เขาตาสองสีมันตั้งแต่แรกก่อนดิเราในกระจกนั่นเหรอเจ้ามีธุระอะไรกับเรากันแน่ข้าพยากรณ์เนี่ยเจ้าเคยได้ยินไหมข้าพยากรณ์เดี๋ยวนะเจ้าเหมือนเราจะรู้นะถึงเราจะไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรจะมาเหมือนอยู่ในหัวเราทุกคนละลายหายไปในท้องทะเลเดือเพียงเทพแห่งน้ำที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์และจากนั้นบาปของชาวฟอนเตนจะถูกชำระล้างออกไป ใช่แล้วล่ะเจ้าเองก็รู้จักมันดีนี่นี่มันยังไงกันแน่ความทรงจำของเราเหมือนจะเลือนลางไปหมดมีเพียงคำพยากรณ์นี้แหละที่จำได้แม่นที่สุดเนื้อหาในคำพยากรณ์มันจะขึ้นจริงๆงั้นเหรอถูกต้องนี่คือเป็นสาเหตุที่เรามาหาเจ้าไหหน้าของฟองเตกจะเกิดขึ้นในไม่ช้าก็เลยทุกอย่างจะดำเนินไปตามคำพยากรณ์และไม่อาจหนีพ้นได้งั้นมันก็ร้ายแรงมากนะสิทุกคนจะตายกันหมดเลยเหรอเราเป็นชาวฟองเตงเราจะลาหายไปด้วยหรือเปล่าเจ้าไม่ต้องกังวลไปนะการพบพาอันแสนมหัศจรรย์บนโลกนี้มีอยู่เพื่อนำพาจุกพิษผันมาให้กับผู้คนเหมือนกับที่เราได้พบกันในวันนี้เราจะบอกวิธีทำให้ทุกคนปลอดภัยกับเจ้าเพียงแต่เจ้าต้องแบกรับความทรมานบางอย่างที่แท้ๆมีความหวังสินะตกใจหมดเลยเจ้าพูดเสมือนร้ายแรงจนกูไม่กลับเลย
with so much certainty. As for the suffering, ส่วนเรื่องความทรมานนี่ I will admit that the first thing that came to ถึงแม้ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเราก็คือทำไมตัวเรานั้นต้องแบกรับความทรมานนี้ด้วยถึงงั้นซะถ้าคำพยากรณ์นั้นจะกลายเป็นจริงงั้นเราคงต้องตายเหมือนกันใช่ไหมล่ะยิ่งไปกว่านั้นการพบปะอาแสมหัศจรรย์ก็อยู่ตรงหน้าเราด้วยถ้ามีตาช่างอยู่หนึ่งเครื่องฝั่งหนึ่งคือชีวิตของชาวฟงเตงทั้งหมดส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือความทรมานของเราก็ไม่ต้องคิดก็รู้ได้ว่าตาช่างจะเอียงไปฝั่งไหน เจ้านี่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบจริงๆและเป็นมนุษย์ในอุดมคติของเราด้วยนี่คงจะเป็นความยุติธรรมของตัวเจ้าเองสินะเปล่าหรอกฟังให้ดีนะตอนนี้ฟองเต็งเพิ่งเสียเทพแห่งน้ำไปเราต้องการให้เจ้ารับบทบาทเทพแห่งน้ำคนใหม่แล้วบทบาทเป็นเทพเจ้าใช่แล้วเจ้าต้องแสดงต่อไปเรื่อยๆโดยห้ามให้ใครสงสัยตัวตนของเจ้าเด็ดขาดถ้าเจ้าทำได้แล้วก็เราก็จะมีวิธีตอบคำพยากรณ์แต่หากตัวตนของเจ้าถูกเปิดเผยความหวังสุดท้ายของเจ้าก็จะหายไปอ้าวเราเปิดเผยไปแล้วเนี่ยแต่ก็ต้องทำยังไงล่ะให้มนุษย์แสดงเป็นเทพเจ้าไม่พอแถมยังห้ามถูกจับอีกไม่ต้องห่วงสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวเองเป็นเทพเจ้าแค่แสดงเป็นเทพเจ้าในจินตนาการของมนุษย์ก็พอแล้วเจ้าก็เป็นมนุษย์ฉะนั้นเจ้าคงรู้แล้วเราว่ามันเป็นแบบไหนเจ้าจำไว้โจทย์ยากตรงหน้าของเจ้าไม่ใช่การแสวงหาความเป็นเทพแต่เป็นการต่อสู้กับธรรมชาติของมนุษย์เรายังอาจจะไม่เข้าใจแต่เราจะลองดูนะHow long am I going to have to play this role? แล้วเรื่องที่เราต้องแสดงเป็นเทพแห่งน้ำนั้นมันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่เพื่อสำเร็จภารกิจนี้เจ้าอาจต้องผ่านช่วงเวลาอันแสนยาวนานและก่อนที่วันนั้นจะมาถึงเจ้าจะไม่วันแก่เท่าอ๋อนี่คือคำสาปสินะเนี่ยเราสัญญากับเจ้าไว้ว่าทุกอย่างจะสิ้นสุดลงในการพากษาที่ใหญ่เสมือนละครและทุกคนจะปลอดภัยการพากษากันเหรอน่าตื่นเต้นจังเราตั้งตารอนะบทฉากที่สอนสุนทรพจน์และตำแหน่งฟุยหน้าเอ้ยคันนี้ผมยาวแล้วทำไมเดินช้าจังเลยแนวว่าขึ้นไม่ทันโอ้ต้องขึ้นตรงนี้โอ้ยเป็นกรรมถึงแม้ว่ากรมบัญชีการจะประกาศเรื่องที่เรารับตำแหน่งเทพแห่งน้ำไปนานแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้พบปะกับประชาชนแบบนี้สื่อโทรทัศน์รับตำแหน่งต้องทำยังไงถึงจะดูเหมือนเทพเจ้านะบอกตามตรงตัวเราเองก็ยังไม่รู้เลยแต่เป็นว่าทำตัวให้เป็นธรรมชาติก่อนแล้วกันรวมความกล้าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายยินดีต้อนรับพวกเจ้าสู่โรงอุปกรณ์อีคลิปในค่ำคืนนี้เราเชื่อว่าพวกเจ้าคงได้ยินกันมาแล้วว่าเราจะรับตำแหน่งเป็นเทพแห่งน้ำถูกต้องและเราผู้นี้ก็คือฟูเวน่าเดอะฟอนเตนเทพแห่งน้ำองค์ใหม่ของพวกเจ้ายังไงล่ะแสดงออกอย่างจริงจัง
สำหรับเรื่องการเป็นเทพองค์ใหม่ของประเทศนี้เรายังไม่มีประสบการณ์เลยมากนะแต่เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ชี้นำทุกคนในฐานะเทพสู่ฟาคาโลเป็นเทพแห่งความยุติธรรมเราจะนำพาทุกคนสู่ยุคแห่งความเป็นธรรมและยุติธรรมอย่างสุดความสามารถปิดท้ายอย่างสุภาพต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่มาวันนี้ต่อไปหากมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำอื่นใดก็สามารถยื่นไปยังกรมบัญชีกลางได้เสมอเพราะอนาคตของฟองเต็งนั้นต้องการความพยายามร่วมกันของทุกคนแบบนี้น่าจะโอเคมั้งตอนแรกนึกว่าจะพูดติดอ่างซะอีกแต่โชคดีที่สุดท้ายก็พูดความคิดของตัวเองออกมาได้อย่างราบรื่นเลยต่อไปก็นี่เทพน้ำใหม่เหรอก็บัญชีกลางคงไม่ได้หรอกพวกเรานะเป็นน้าเทพเจ้าซึ่งอยู่เหนือกว่ามนุษย์แล้วฉันนึกว่าจะน่าเกรงขวางกว่าที่คิดซะอีกได้หรือเปล่าตอนท้ายเขายังบอกให้เราส่งข้อความเสนอแนะให้ด้วยเนี่ยแค่กดทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอทำตัวขนาดนี้ไม่จะแตกต่างจากคนธรรมดาเล่นนี่นะให้เดานะคงไม่มีเทพแห่งน้ำองค์ใหม่แต่แรกแล้วเขาไปแค่ขุนชัดที่กรมบัญชีกลางแต่งขึ้นมามากกว่ามั้งเดี๋ยวสิทำไมถึงเป็นงี้ทุกคนกำลังสงสัยตัวเราคือเป็นแบบนี้ต่อไปคงแย่แน่ถ้าถูกจับได้แล้วก็ทุกคนก็จะไม่รอดจากคำพยากรณ์ดูสิเราในกระจกบอกว่าเราแค่แสดงเป็นเทพเจ้าในจินตนาการของมนุษย์ก็พอแล้วใจเย็นก่อนฟูริน่าเราคิดดูไว้ดิว่าเทพเจ้าในจินตนาการของประชาชนที่เขาต้องการเป็นแบบไหนกันแน่น่าเกรงขามเป็นจุดสนใจภาพลักษณ์ที่จะล้มล้างข้อสงสัยทั้งหมดนั้นได้ภาพลักษณ์ของตัวละครที่เราต้องแสดงอ๋อจุดเริ่มต้นความเบียวเสียเนี่ยเยี่ยมมากประชาชนของเรามีเพียงพวกเจ้าเท่านั้นที่คู่ควรให้ฟูริน่าอย่างเราปกครองก่อนหน้านี้เราคิดว่าถ้าวันหนึ่งผู้ที่ก้าวขึ้นมาบนเวทีเป็นเพียงขุนเชิดที่อ่อนแอแต่ยังบอกว่าตัวจะมาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลประชาชนหรือฟองแต่ยอมเชื่อฟังเขาหรือไม่แต่ดูตอนนี้ดูเหมือนว่าเยี่ยมมากพวกเจ้าไม่ใช่คนหน้าเบื่อแบบนั้นและมีสิทธิ์ที่จะเป็นสักขีพยานของการพิพากษางดงามของเรานั้นเรานั่งกับเราในโรงอุปกรณ์เอาล่ะถือซะว่าการแสดงเมื่อคู่เป็นของขวัญทักทายทุกคนแล้วกันนะเราคิดว่ามันเป็นการเปิดตัวที่เหมาะกับบรรยากาศของโรงอุปกรณ์ดีต่อไปเราจะขอแนะนำตัวใหม่อีกครั้งโอ้ที่แท้ก็แข่งแสดงอยู่เนี่ยลืมไปซักทีเลยนี่มันโรงอุปกรณ์ดินะคิดไปถึงเลยนะเทพเหมือนน้ำองค์ใหม่จะเป็นบุคลิกที่โดดเด่นขนาดนี้ตกใจหมดเลยแต่ก็ดีกว่าภาพลักษณ์อันอ่อนแอก่อนหน้านี้อีกฉันจะแค่สนใจมีเสน่ห์แถมยังกล้าหาญอีกด้วยเยี่ยมไปเลยแบบนี้อนาคตของเราคงหายห่วงได้บ้างแล้วล่ะดูเหมือนความคิดของประชาชนเปลี่ยนไปแล้วก็กล่าวสุดท้ายพวกรับตำแหน่งตามความรู้สึกแบบนี้อีกครั้งแล้วกันเอาละประชาชนที่รักของเราทั้งหลายไม่ว่าพวกเจ้าจะยอมรับและศรัทธาตัวเราหรือไม่เราขอให้พวกเจ้าต้องเชื่อมั่นและความยุติธรรมต่อไปเราได้ยินมาว่าบาปของประเทศนี้หนักหนาต่อแม่ชำระได้แต่ก็พอดีเลยว่ามีเพียงความยุติธรรมที่เบ่งบานท่ามกลางอกุศลกรรมเท่านั้นที่หอบหวนได้ต้องเกินจริงใช่ไหมถึงจะเนียนอ่ะตาช่างในมือของเทพแห่งความยุติธรรมไม่ควรที่จะหนักอึ้งด้านหนึ่งของมันควรเป็นความเป็นธรรมและความยุติธรรมส่วนอีกด้านก็คือเสียงโห่ร้องและความยินดีให้คำบัญญัติเป็นคำอธิษฐานให้การภาคษาเป็นเครื่องบูชาจงจุดไฟและดื่มเพื่ออนาคตของฟองเตงกระเถิดแต่ต้องอย่างน่าประทับใจสินะบนโลกใบนี้ไม่มีปัญหาใดที่ไม่สามารถแก้ไขด้วยการภาคษาตราบใดที่เจ้าประชาชนของเราเชื่อมั่นในความยุติธรรมจากใจจริง
So long as I, the Archon Focalor, ตราบใดที่อยู่ในโรงอุปกรณ์อีคิสต่อหน้าประกาศสุดเทพธรรมนี้แม้แต่เทพเจ้าจากต่างแดนเราเทพสุดฟาคาลอผู้นี้ก็อย่าพิพากษาได้ฉากที่3โลอุปกรณ์ฟูริน่าโอ้วิ่งได้ละอ๋อแค่นิดหน่อย Lady Farina, here are today's case reports as well as a summary of the follow-up. ถ้าฟูริน่านี่คือรายการกับพิจารณาคดีและสรุปการตามผลวันนี้ครับเชิญอ่าน Come now. Was I not just at เราก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอเล็กๆน้อยๆพวกนั้นก็น่าจะมาให้เนวเดนจัดการเธอหน้า Besides, none of these trials อี were กอย่าง the one that I'm ไม่มี looking การพิพาก forward ษาใด to ที่ the เรารอ most. คอยเลย If I may be so impertinent, what ไม่ kind ทราบ of ว่า trial การ are พิพากษา you แบบไหน looking ที่ท่านรอคอยเหรอครับ A magnificent, การพิ dramatic, พากษาอัน and น่า wondrous อัศจรรย์ trial แต่ยิ่งใหญ่ราวกับละครซึ่งสามารถยุติทุกสิ่งทุกอย่างได้ พูดไปเจ้าก็คงไม่เข้าใจหรอก That's true. I fear I lack ก็ the ไปอย่างท่าน ability พูด to จริงแล้วแห grasp ละ your divine thought. ผมไม่สามารถคาดเดาความคิดของผู้เป็นเทพอย่างท่านได้ No need for fright. ไม่ต้องเก่งใจขนาดก็ได้ แต่ไม่ต้องใส่ใจคู่ของเราเมื่อกี้หรอกถ้าเป็นจากการต่อเถอะ Do your duties. การพิพากษาที่เรารอคอย The trial I await. ก็ต้องมาถึงในสักวันหนึ่งแน่นอน Come one day. Lady Farina, I don't know what to say. ถ้าคุยนะ Thank you ฉัน for ตื่นเต้น coming to see me. ฉันตื่นเต้นมากจะพูดอะไรไม่ดีออกเลย ขอบคุณที่ท่านยอมให้ข้าพบนะคะ No need to thank me. ไม่ต้องขอบคุณหรอก Rather, เจ้า thank ต้อง your ขอบคุณ own ความมุ่งมั่น sense ใน of ตัวของเจ้าเอง perseverance instead. ที่ต่อแถวจนในที่สุดก็มาถึงวันที่ได้พบ Have you เรา stood in line to meet me, have you not? Oh, I'm afraid ดูเหมือน that's เสน่ห์ just ของ an ความเป็นเทพอย่างเราจะสร้างความลำบากให้กับทุกคนในบางแง่นะเนี่ย All right. Deoteria, is it? How is your son's illness? เอาล่ะเจ้าชื่อโดเทเดียใช่ไหมช่วงนี้อาการป่วยของลูกชายเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง You remembered me, and you knew of my family too. ใช่จำฉันได้งั้นเหรอแถมจำเรื่องในครอบครัวฉันได้อีกด้วย He is doing much better now. ตอนนี้เขาดีขึ้นมากก็ละ In fact, he is far more จริงๆแล้วลูกชายของฉันต่างหากที่ศรัทธาตัวท่านมากกว่าฉันอีก one who forced me to seek เขา an ขอให้ฉันมาพบท่านให้ได้ แล้วเล่าสิ่งที่ท่านพูดให้เขาฟังอีกทีเยี่ยมมาก Very good. ข่าวหน้าถ้ามีเรื่องแบบนี้อีกก็บอกเราล่วงหน้าได้นะ การไปเยี่ยมบ้านประชาชนเป็นครั้งเป็นคราวก็เชื่อว่าจะไม่ได้ Going down to ถือซะว่าเปลี่ยนอารมณ์แล้วกัน every so often, while not usual practice, should serve as a fine change of pace. You're such a gentle and ถ้าเป็นเทศน้ำที่ทั้งอ่อนโยนและสมปัญญาจริงขอขอบคุณท่านแทนลูกชายอีกครั้งนะ Lady Farina, ถ้าฟีน่า here are the latest นี่คือ hydrological รายงาน reports. ทางอุตุวิทยาฉบับ As ล่า for สุด the specific parameters you asked ค่า to พารา take มิเตอ note ร์ที่ of, ท่านให้พวกเราคอยจับตาดูนั้น afraid things still don't ยังไม่ look ค่อยสู้ good. ดีเท่าไหร่นัก I see. งั้นเหรอ It's as I thought. ในฐานะที่เป็นเทพที่เป็นผลลัพธ์ที่เรารู้มานานแล้วล่ะ I did already expect this. เราแค่อยากรู้ But I wanted to see how เราแค่อยากรู้ far your ว่าด้วยส human ติปัญญาของมนุษย์แล้ว wisdom would allow you to สามารถวิเคราะห์ถึงระดับไหนกันแล้ว All manner of signs indicate that the prophecy will still come to สัญ pass. ญาณหลายๆอย่างล้วนบ่งชี้ว่าคำพยากรณ์ยังคงเกิดขึ้น That's not ช่างเถอะ something you need to ยัง worry ใช่ about เรื่อง right ที่พวก now. เจ้าควรกังวลในตอนนี้หรอก Well, as I understand it, the Fontaine Research Institute is ตอ also นที่ trying รู้ to find a way to ทาง counter ศูนย์ the วิท rising ยาการฟ water องเตง levels. นั้นการพยายามค้นคว้าวิธีการรับมือการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำอยู่ครับ Really? Have they จริง found เหรอ anything? แล้วพวกเขาพบอะไรบ้างไหม Afraid that they haven't found any effective solution thus จนถึงต far. อนนี้ยังไม่พบวิธีการรับมือใดๆที่เป็นไปได้มากที่สุดคือที่เป็นไปได้ในเชิงปฏิบัตินะครับ Is that งั้นเหรอ so? ก็ไม่แปลกใจหรอก Well, no wonder. ก็เพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในขอบเขตของเทพเจ้า แต่จิตวิญญาณของพวกเขานั้นควรแค่การเชิญชุม Their spirit is praiseworthy. เ
ในสุดวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วการแสดงเป็นเทพแห่งหนาวทั้งวันแบบนี้ถ้าจะไม่มีเวลาให้พักหายใจด้วยซ้ำแต่ที่น่ายินดีก็คือทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วจะไม่ได้ยินเสียงเข้าใจสงสัยต่อไปแล้วบางทีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทุกคนก็จะปลอดภัยอย่าคิดมากสิคนนี้ต้องดำเนินต่อไปนี่พักผ่อนเถอะฉากที่4โลอุปกรณ์ฟูยหน้าเหมือนเดิมที่เปิดหูฟังไว้อยู่เปล่าเนี่ย Lady Farina, here are the new trial reports for the latest cases as well as a summary of the follow-up. ถ้าฟูยหน้านี่คือรายงานการพิจารณาคดีและสรุปการติดตามผลของคดีล่าสุดเชิญอ่านครับเคยอ่านแล้วนะเคยอ่านแล้วเลิกฉายฉากที่เราเคยเห็นไปแล้วซ้ำๆกันทีเถอะLady Farina ถ้าฟูยหน้าในที่สุดเขาพบท่านสักทีฉันรอโอกาสนี้มานานเลยล่ะประชาชนผู้พักดีของเราช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ล้วนถือเป็นเกียรติสำหรับเราทั้งสองLady Farina ถ้าฟูยหน้าเราตรวจพบความผิดปกติทางอุตุวิทยาที่ชัดเจนบริเวณใกล้เคียงกับเมืองปอยซองเข้าใจแล้วสังเกตการต่อไปนะถ้าฝั่งศูนย์วิทยาศาสตร์มีความเคลื่อนไหวอะไรก็บอกเราด้วยวันนี้ก็คงไม่ได้หลุดพิษอะไรไปหรอกมั้งต้องแสดงให้ประชาชนเห็นว่าไม่มีอะไรต้องกังวลแต่ไม่รู้ว่าวันแบบนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่วันนี้รู้สึกเหนื่อยใจมากเลยวันนี้รีบพักผ่อนเถอะแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาต่อ500 ปีเนี่ยนะเอ้ยกี่ร้อยปีนะจำไม่ได้เหมือนกันก็ยังอยู่โลอุปกรณ์เหมือนเดิมเมื่อกี้สังเหตุทำไมมีผมสั้นผมยาวเนี่ยย่าสงสัยเลยทำไมฟูยหน้าถึงมีผมสั้นผมยาวเนี่ยโอ้โหแล้วนับวันที่ผ่านไปโอ้โหฉาก1อะไรเนี่ยอ่านไม่ทันเว้ยถ้าฟูยหน้าฉันรู้สึกเหมือนฝันไปเลยในที่สุดก็ได้คุยกับท่านในระยะใกล้แบบนี้ได้ยินมาว่าคนแรกตระกูลของเราได้รับเกียรติเข้ามาพบท่านคือคุณนายดิโทเรียที่ต้องนับย้อนไปอีก20 รุ่นก่อนเลยใช่ได้ถ้าเป็นตระกูลที่ยอดเยี่ยมมากการได้พบผู้ศรัทธาที่ซื่อสัตย์อย่างเจ้าหรือลูกหลานของผู้ศรัทธาที่ซื่อสัตย์นั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดสำหรับเราแล้วล่ะถ้าฝุ่ยหน้าก็ชมเกินไปแล้วถ้าฝุ่ยหน้ามีอะไรเหรอประชาชนผู้พักดีของเราท่านกำลังร้องไห้เหรอเอ๊ะอะไรกันเนี่ยเราไม่ทันได้สังเกตเลยคงเป็นเพราะท่าน้ำบนร่างกายเรามีเยอะเกินไปช่วยได้จริงอะนะใครใช้เราเป็นเทพที่ควบคุมท่าน้ำได้ล่ะไม่น่าล่ะที่แท้เป็นการสำแดงพลังเทพของท่านสินะเป็นเกี่ยวกับฉันจริงๆที่ได้เห็นภาพนี้รอเพราะดีใจหรือว่ารอเพราะทรมานเนี่ยทำอย่างนี้มาตั้งกี่รุ่นแล้วเนี่ยอ๋อไอเสียตรงน้ำพุเนี่ยนาจังเหงาจังอีกนานแค่ไหนกันนะแล้วทำไมเราถึงได้เสียฟูยหน้าน้ำพุได้เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เป็นประโยคนี้เลยจำได้อยู่ผ่านไปได้หลายร้อยปีแล้วมั้งไม่แน่ว่าละครนี้เราก็ต้องแสดงต่อไปอีกหลายร้อยปีแน่
ไม่คิดเลยว่าการรอคอยวันนั้นมันจะเจ็บปวดทรมานขนาดนี้ถึงขีดจำกัดของเราแล้วล่ะไม่ใช่ถึงขีดจำกัดของเราได้ยังนะไม่สิเราถือขีดจำกัดไปตั้งนานแล้วถึงขนาดวันที่เรายังไม่รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองร้องไห้ออกไปด้วยจะหาคนระบายความในใจจังแค่คนเดียวก็ยังดีแต่ว่าทำแบบนั้นทุกสิ่งที่ทำมาก็สูญเปล่าหมดหลายร้อยปีที่ผ่านมานี้เราทำการตรวจสอบไปมากมายแต่ก็ไม่พบความหวังในการหยุดยั้งคำพยากรณ์เลยตอนนี้คงได้แต่เชื่อต่อไปว่าการแสดงเป็นเทพน้ำต่อไปคือวิธีเดียวที่จะช่วยฟองเต็งได้เราในกระจกเจ้าต้องทำให้สำเร็จนะและใครอะฟุยหน้าใครเราก็บอกจริงด้วยเราเนี่ยฟุยหน้าบางทีเธออาจไม่ต้องแบกรับมันไว้คนเดียวนะโอ้ตัวเราพูดอีกแล้วทำไมวันนี้เราพูดบ่อยจังแต่ฉันจะไม่รู้ว่าเธอรู้เรื่องอะไรอีกบ้างนะแต่ประชาชนของเธอกำลังยินดีช่วยแบ่งเบาภาระของเธออยู่นะนี่มาเสียของฉันนี่นะฉากนี้คือตอนที่เราอยู่กับฟูริน่าในกล่องมายากลขนาดใหญ่นั่นเยอะไปเลยคิดไม่ถึงเลยว่าในโลกในจิตใจของฟูริน่าจะมีฉากนี้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในที่สุดคือคราวที่ฉันได้รู้สิ่งที่ฟูริน่าอยากจะบอกฉันสักที Share my burden แบ่งเบาภาระเลยกัน That's impossible เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเรานั้นถูกกำหนดให้แบ่งรับหน้าที่เพียงคนเดียวมาตั้งแต่แรกแล้วแต่เมื่อเธอไม่ต้องการใครช่วยแบ่งเบาอย่างน้อยก็เรื่องที่จะระบายได้นะฉันคือผู้เป็นพยานระบายกับฉันได้เลยผู้เป็นพยานเหรอได้สินะได้ยินมาว่าเจ้าเดินทางมาจากนอกหมู่ดาวจนมาถึงใต้เวสสินะแล้วก็หมายความว่าตัวเจ้านั้นไม่ได้มาจากดาวดวงนี้หากทุกสิ่งในใต้แวสนั้นเป็นเพียงละครบนเวทีและเจ้าก็เพียงแค่ผู้ชมในโรงอุปกรณ์ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นเจ้าแล้วก็พูดถูกแล้วถ้าเป็นเขาแล้วก็เราระบายออกไปคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ว่าถ้าทุกอย่างไม่ได้ดำเนินไปทางที่เราถ้าทุกอย่างไม่ได้ดำเนินไปทางที่คาดไว้นั้นผู้คนทั้งหมดจากในฟองเต็งนั้นก็ต้องแบกรับความเสี่ยงนี้นะไม่ได้ฟุยน่าจะเห็นแก่ตัวไม่ได้นะแต่ถ้ามันไม่เป็นไรจริงเหรอฟุยน่าเจ้าพยายามอย่างหนักมาขนาดนี้แล้วเจ้าจะเห็นแก่ตัวหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเจ้าเองก็ไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายนี่นาแค่หาคนที่เหมาะสมเพื่อระบายความกุ้มใจและความเจ็บปวดของตัวเองหน่อยก็เท่านั้นเองน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าพลาดโอกาสนี้ไปบางทีคงไม่มีโอกาสอีกแล้วเราพิจารณาดูอีกสักครั้งเถอะคนที่กำลังคิดอยู่คือฟูยน่าผมสั้นแต่ตอนที่เราคุยกับฟูยน่าในกล่องนั้นน่ะเป็นฟูยน่าผมยาวยังไม่เข้าใจเว้ยทำไมมีเวอร์ชันผมสั้นผมยาวเนี่ย เปล่าเราไม่มีอะไรระบายหรอกเราไปถึงเทพเจ้าฝุ่นนี้ได้สินะทุกอย่างก็ต้องดีขึ้นมาเองในนามผู้ชมเจ้าเองก็คอยเป็นสักขีพยานของเราจนกว่าการแสดงจะปิดฉากลงก็แล้วกันก็ได้
So even Farina doesn't know the truth. แต่ตัวฟูน่ายังไม่รู้ความจริงเหรอคุณไม่เคยบอกแผนการทั้งหมดของคุณให้เขารู้เลยเหรอใช่แล้วล่ะถ้าตลบกฎแห่งสวรรค์อย่างแรกก็ต้องหลอกตัวเองให้ได้ก่อนสินางเก่งมากจริงนะตลอด500 ปีที่ผ่านมานี้หากจิตจำนงของนางผ่อนลงแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ฟองเต้ก็จะเหลือเพียงแค่จุดจบที่เลวร้ายที่สุดก็เท่านั้นตอนนี้เลือกถูกแล้วจริงๆเลือกที่จะเชื่อมั่นในมนุษย์ตอนนี้ผมพอเข้าใจแล้วล่ะว่าคุณหลอกกฎแห่งสวรรค์ยังไงแต่นี่มาเป็นเพียงแค่ความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวสินะสิ่งสำคัญยังคงอยู่ที่ว่าคุณจะช่วยเหลือชาวฟองเตนจากขับพยากรณ์บนพื้นฐานนี้ยังไงกันแน่ยอดเยี่ยมนี่แต่เก่าผู้ภาษาสูงสุดของฟองเตนนั้นช่างน่าสนใจจริงเจ้าคงรู้สึกได้ตั้งนานแล้วสินะว่าการสิทธิเทียบทันนั้นไม่ใช่เครื่องจักรธรรมดาน่ะผมเองก็สงสัยมาตลอดว่าการสิทธิธรรมที่มีจิตใจที่มีจิตสำนึกของตัวเองและลินเน่ก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงคนในห้องที่เก็บแกนกลางของการสิทธิธรรมด้วยตอนนั้นดูบอกว่าเขาเป็นจิตสำนึกของคุณสินะที่ซ่อนอยู่ในประกาศสิทธิธรรมผมคิดถูกหรือเปล่าถูกต้องแล้วถ้าบอกอย่าผิวเผินว่าเรานำโนสิตของฟองเตงรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับการสิทธิธรรมเองแหละแต่ตัวเจ้านั้นยังรู้จักการสิทธิธรรมได้ไม่ลึกซึ้งพออันที่จริงการสิทธิธรรมไม่ใช่เครื่องจักรที่ใช้ในการตัดสินความเป็นธรรมแต่เป็นเครื่องจักรที่มีไว้เพื่อสังหารเทพแห่งความยุติธรรมอะไรนะไม่สิพูดที่ถูกก็คือมันคือเครื่องจักรที่ทำลายไปพร้อมกับบัลลังก์ของเทพแห่งความยุติธรรมไงไม่เอานาจะวิชาตันหัวจริงเหรอไม่มีมั้งเราไม่ใช่ประเภทที่เห็นฟูริน่าเป็นทุกข์ส่วนตัวเองนอนสบายใจเฉิบหรอกนะในช่วงเวลา500 ปีที่ผ่านมานี่งานของเราก็คือสะสมอินเตอร์เมเทียมไว้ในประกาศสิทธิธรรมอันที่จริงเคยมีคนค้นพบแล้วว่าพลังงานที่ผลิตขึ้นมาจากการสิทธิธรรมถูกนำไปใช้ในเมืองของฟองเตงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่สะสมไว้เพื่อใช้สำหรับการประหารชีวิตในวันนี้เท่านั้นการพากษาและการประหารชีวิตในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนของคุณจริงๆเหรอเนี่ยพลังที่สะสมมาตลอด500 ปีนี้เพียงพอให้ชาวฟองเตงใช้นับพันอะไรนะใช้ไปนับพันปีหรือกระทั่งหมื่นปีล้วนเก็บเอาไว้ในการสิทธิธรรมแต่มีเพียงพลังงานระดับนี้เท่านั้นที่จะทำให้กฎเกณฑ์ที่กำหนดโดยเซเทียสังกรและทำลายโครงสร้างของ7ผู้ทรงอำนาจของโลกรวมถึงบัลลังก์ของเทพแห่งน้ำด้วยดังนั้นผลการตัดสินประกาศสิทธิธรรมผู้ต้องโทษประหารชีวิตไม่ใช่ฟูริน่าแล้วก็ไม่ใช่ฟอลคลอแต่เป็นเทพแห่งน้ำสินะทำลายบัลลังก์เทพแห่งน้ำถ้าคิดไม่ผิดแล้วก็ตัวคุณจะก็คือพลังให้เจ้าของไงล่ะหรือผู้ให้เข้าใจคือทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำพลังแห่งเทพแห่งน้ำนั้นคือพลังมังกรธาตุน้ำไงแต่ว่าสรุปก็ไม่มีทางเลือกแล้วผมต้องฆ่าทิ้งอ่ะถึงจะได้พลังคืนอ่ะรายการตัวเจ้านั้นเศร้าอีกแล้วหรือพลังแห่งมังกรโบราณจะคืนสู่เจ้าของในฐานะราชามังกรวารีแห่งใต้แวดเจ้ากับแสดงสีหน้าแบบนี้ออกมาเนี่ยนะตั้งแต่500 ปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้คุณทุ่มเทไปมากเลยแต่ทั้งหมดก็เพื่อเสียสละตัวเองงั้นเหรอ
I've never quite seen it that way. เราไม่เคยคิดแบบนั้นมาก่อนแม้กระทั่งตอนนี้เราก็ยังคงดีใจที่หลอกกฎแห่งสวรรค์ได้สำเร็จอยู่เลยมังกรวารีเอ๋ยอย่าร้องไห้ไปเลยนะถ้าเป็นไปได้เราอยากไปพิพากษากฎแห่งสวรรค์เหมือนกันนะเพราะกฎแห่งสวรรค์นะกระทำความผิดฐานเดียวกันกับเอกิเลียไม่ใช่เหรอเอกิเลียขโมยพลังของเทพบาบาการของทะเลบาบาการมาจุกกฎแห่งสวรรค์ได้ขโมยพลังของมังกรโบราณอย่างพวกเจ้าไปอ๋อสุดท้ายก็มันก็มีถูกส่วนหนึ่งฮะว่ามีเรื่องของขโมยพลังมังกรมาเอี่ยวด้วยนึกว่าแค่เกี่ยวกับแค่ความผิดที่ไปสร้างเอาโอชิเนะไปสร้างมนุษย์อย่างเดียวสิในเมื่อเราเป็นเทพแห่งความยุติธรรมดังนั้นการคือพลังเจ้าของให้กับเจ้าแล้วก็คือการปฏิบัติตามความยุติธรรมและไม่เป็นการเสียชื่อของความยุติธรรมไงล่ะพอพูดถึงความยุติธรรมแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้มาตลอดแล้วว่าความยุติธรรมก็คือกระบวนการในการดำรงอยู่ของมนุษย์ถ้าการขโมยพลังจากทะเลบาบาการคือปฐมบาทของฟองเตนทั้งนั้นหากมองข้ามความผิดของการกระทำใดๆแล้วการที่ชาวฟองเตนมีสิทธิ์ถือกำหนดและดำรงอยู่ในโลกใบนี้ในฐานะมนุษย์นั้นก็คือปฐมยุติธรรมฟองเตนไงล่ะผู้อีกในหนึ่งก็คือการดำรงอยู่นั้นคือความยุติธรรมของเอกิเลียสำหรับเราแล้วความยุติธรรมนั้นหมายถึงการดำรงอยู่ต่อไปการทำลายคำพยากรณ์และทำให้ชาวฟองเตนมีชีวิตอยู่ต่อไปคือความยุติธรรมที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้บัดนี้ไม่ว่าจะเป็นเราหรือชาวฟองเตนทั้งหมดล้วนแบบรับบาปนี้ไว้นานแล้วด้วยผู้พิพากษาสูงสุดเนเวเลตถ้าเจ้าได้รับพลังทั้งหมดจากมังกรท่ากลับคืนแล้วเจ้าจะตัดสินพวกเราอย่างไรกันแน่ตอนนั้นที่ผมได้รับเชิญเข้ามาที่นครว่ากลางฟงเต็งเพื่อดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสูงสุดเหมือนจะเป็นความคิดของคุณด้วยสินะเนี่ยในที่สุดผมเองเข้าใจความหมายแท้จริงของตำแหน่งนี้แล้วล่ะจริงผมก็ไม่ได้สนใจการดำรงอยู่ของมนุษย์หรอกแต่หลังจากที่อยู่ร่วมกับมนุษย์มาตลอด500 ปีนี้ทำให้พวกเราได้เข้าใจกันมากขึ้นและพยายามที่จะสัมผัสถึงความรู้สึกของพวกเขาคุณนี่เจ้าเล่ห์จริงนะโฟโคลอเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วก็รู้ใช่ไหมว่าไม่เป็นทางตัดสินว่าพวกเขามีความผิดใช่ไหมล่ะดูเหมือนช่วงเวลาของประหารใกล้มาถึงแล้วสินะคนบาปอย่างเราควรเต็มโค้งคำนับแล้วล่ะจะตัดหัวออกแต่พอถึงต้องเผชิญหน้ากับความตายแล้วก็รู้สึกว่าน่ากลัวอยู่นะบางทีนี่ก็เป็นสิ่งที่เทพเจ้ากับมนุษย์เหมือนกันสินะลาก่อนนะเนวเวเลตหวังว่าเจ้าจะชอบบทบาทของเจ้าในช่วง500 ปีที่ผ่านมานี้นะตัดหัวโอ้โห
ที่ผ่านมาลำบากเจ้าแล้วล่ะฟูริน่าจงทำตามอย่างที่เราหวังจงมีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขในฐานะมนุษย์เถิดโอ้นิวเน็ตในนามผู้พิพากษาสูงสุดเนวิลเลตขอประกาศหน้าตรงนี้เราจะให้อภัยต่อบาปพวกเจ้าชาวฟรองเตทุกคนโคตรยิ่งใหญ่อะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะเดี๋ยวว่ากำหาชีวิตเสร็จสิ้นแล้วเหรอ Was that bright light some sort of misdirection? แสงสว่างแสบตามากไม่ใช่วิชาดวงตาหรอกนะรู้สึกว่าต้องเกิดอะไรขึ้นใหญ่ๆแน่นอน But since we're all still alive and haven't แต่ในเมื่อพวกเรายังมีชีวิตอยู่ I assume whatever happened was good for us และไม่ได้หายไปในน้ำและไม่ได้ละลายหายไปในใต้น้ำทะเลนั่นแสดงว่าเป็นเรื่องดีสินะ It's time to end this. We must กด meet จบ our สิ้นลงสักที punishment to that ถึงเวลาลงทันวานตัวนั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวนะไอ้ก่อนหน้านี้นายบอกว่าเอาชนะวานนั่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ I have gained the strength sufficient to deal with ผมได้รับพลังเพียงพอสำหรับการรับมือแล้วล่ะ ด้วยวิธีบางอย่างนะ ผมสามารถแยกพลังพาการจากดวงดาวนี้ออกจากร่างของวานนั้นได้ We should seize the opportunity to ต pursue อนนี้ our quarry. คือโอกาสที่ไล่ล่ามัน ได้รับพลังเหรอ Traveler, now that the oratories can no longer function, แพ้ I ประกาศสิทธิ require เที่ยงธรรม an ในตอนนี้ executor ไม่ to สามารถ help ใช้ me งานได้ meet แล้ว justice. แต่เพื่อพดุงความยุติธรรมผมต้องการผู้ลงทันคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะฉันเหรอ The root of the calamities befalling ต้นตอของภัยพิบัติทั้งหมดในฟรองเตงอสูรร้ายที่ทำให้คำพยากรณ์กลายเป็นจริง ชื่อของมันก็คือ นาวากืนดารา Come with me, traveler. ตามผมมาเถอะ The hour of execution. ได้เวลาการลงทันแล้วเอาว่าได้เวลาล่าวานเลยโบบี้ดิกภาค2เว้ยโหจะไปสู้ยังไงเนี่ยขนาดมังกรสู้ทียังแทบตายเนี่ยเราจะลงโทษมันเหรอเนี่ยใหญ่ขนาดนี้จะสู้กับมันยังไงเนี่ยโหต้องสู้แล้ว ผมได้แยกพลังพลังการออกจากตัวมันเท่าที่ทำได้นะแต่ร่างกายใหญ่โตขนาดนี้เข้าถึงแหล่งพลังมันไม่ได้เลยแต่ว่าจะหาโอกาสโจมตีจากข้างในขอสู้ก่อนนะผมไม่มีสมาธิโอ้โหแล้วดูเลือดดิใครจะไปสู้ไหวอยู่เนี่ยโอ้โหผมสัมผัสได้ว่าความเศร้ามันเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังโอ้ยฟันไม่โดนเว้ย Right now, emerge. Propagate. Right now, emerge. Let's get it on. The all-devouring narwhal cannot resist its instinct to devour. โอ้ยนิดเดียว Continue to trigger its hostility. Chance will present itself. Show them. โว้ยจะโดนกินแล้วเนี่ยโอเคเข้าไปอยู่ในหัวใจมันแล้วอุ้ยไอหลุมนั่นไหลน่ากลัวชะมัดเลยโอ้โหทำไมเพลงล็อกอย่างนี้เนี่ย Emerge. You asked for it. I have granted you my protection. Do not fear. Seize the moment and use my power to suppress its roots from within.
จะไปชาร์จอันติก่อนนะผมเพราะว่ามันจะมีเกาะอยู่ Let's get it on. Hi. โอ้ทำไมเหมือนห้องไกลเนี่ยโอ้อ้าวตายเหรอโอ้ฮะสเกิร์ตโอ้โหเบี่ยงชายเข้าไปเลยชมหน้าของสเกิร์ตนะผม Thanks for helping with the ขอบคุณที่ช่วยนะทำความสะอาด my job, but ที่จริงมันเป็นหน้าที่ของฉันนะ it was just supposed to be a short private training session. ฉันเก็บตัวฝึกฝนวิชาแค่ระยะหนึ่งเอง Disciple and my master's pet would ไม่ start คิดเลยว่าลูก brawling ศิษย์ in ของ the ฉันตบตี meantime. กับสัตว์เลี้ยงของอาจารย์ไปซะแล้ว Well, actually, I had a feeling that it would happen at some point. ถือคาดการณ์ไว้แต่แล้วว่าพวกเขาพบกันเร็วกว่าที่ฉันคิดไปหน่อยนะ What a blunder. พลาดเองแหละ I suppose แล้วก็ I'll ไป have ล to งโทษตัวเอง swing ด้วย my การ sword แกว่งดาบ 3 สัก million 2-3 times as penance. เดี๋ยวนะแกว่งดาบสัก3 ล้านครั้งเหรอทำได้ไงวะลูกศิษย์เหรอ That power. พลังเมื่อกี้มัน Who are you exactly? เธอเป็นใครกันแน่ Hyman has an idea. From what she said อ๋อ earlier, she พอ was รู้ the แหละ child's master. Skirk, right? ตอนที่ได้ยินมารู้สึกว่าเขานี้คืออาจารย์ของชายสเกิร์ตใช่ไหมล่ะ It's just that he gave us the impression that she was less. แต่ตามคำอธิบายของชายแล้วสเกิร์ตเป็นคนที่พูดน้อยนะ I simply did not have anything to say ฉัน to แค่ไม่มี her. อะไรจะพูดกับคนอ่อนแอเท่านั้นเอง But you แต่พวกเธอ3 คนสามารถเอาชนะออริเวอร์นาวอร์ได้ all-devouring narwhal without using แถม power ไม่ต้อง from ใช้พลัง beyond ของ this นอกโลก world. อีกด้วย So you may speak to me as equals. เพราะงั้นพวกเธอมีสิทธิ์ที่จะพูดคุยกับฉันได้ที่เธอเอาไว้วานนั่นเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ I have to agree. ก็เห็นด้วยกับความคิดเธอนะใช้ทะเลบาบาการมาเลี้ยงสัตว์อย่างออริวอร์นาวานั่นไม่ว่ายังไงมันก็ดูพิลึกใช่ไหมล่ะ That kind of power is wasted on it. พลังอยู่คนละระดับกัน It eats too much. แถมยังโต้ตอบกันก็ไม่ค่อยได้ด้วย Things to do with my time. กินจุอีกต่างหากแถมลูกศิษย์ต้องเสียเวลามาคอยดูแลอีก Is its looks. มันมีประโยชน์แค่เอาไว้ดูเฉยๆเท่านั้นแหละ All in all, it fails as a pet. ไม่ว่ายังไงมันก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เอามาเลี้ยงซะเลย Miss Skirt? คุณสเกิร์ต I think you might have missed the point. ฉันว่าคุณจับประเด็นผิดแล้วล่ะ The point being ประเด็นอะไร Well, being that this pet almost ประ destroyed เด็นก็คือ an สัตว์เลี้ยง entire ของคุณน่ะ เกิดทั้งประเทศหนึ่งล่มจมเชียวนะ So what sort of person is your master? แล้วอาจารย์ของคุณน่ะ Well, child's master. หรืออาจารย์ของอาจารย์ชายน่ะคือใครกันแน่ Oh, right. อ๋อ So you don't know พวกเธอยังไม่รู้เหรอเนี่ยโทษที Sorry, นะ I assumed you did. ฉันนึกว่าพวกเธอรู้จักเขาแล้วซะอีก ถึงได้คุยกับฉันหน้าตาเฉยอย่างนี้ His เนี่ย name is Sertology. ชื่อเขาคือเซอร์โทโลจีเดี๋ยวนะเขาบอกคุณวะใครวะฮะใคร I am unfamiliar with that. แต่ตัวผมเองก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย So master is insufficiently famous. ที่แท้ชื่อเสียงของอาจารย์ยังโด่งดังไม่พองั้นเหรอ How should I describe him then? Have you แต่ heard ไป of ไง the เนี่ย name The Fowl? พวกเธอได้ยินสายยา The Fowl หรือเปล่าล่ะ The fowl? อ๋อ The Fowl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  เหรอ Still nothing. ยังไม่คุ้นหูอีกเหรอ How about The Visionary? งั้น Visionary Wonderful then? ว่าเดลฟอเนีย Or Gold Round Daughter? โอ้โกโกนี่เองอ๋ออันนี้เรารู้จักที่เป็นสมาชิกของแม่มดและเป็นแม่ของอาเบโดด้วยใช่ไหมล่ะ So you do know that name. ก็รู้จักชื่อนั้น To นี่ be honest, I แต่ also ฉายากับ heard ชื่อ all พวก those นี้ names and titles from my ฉันเคยได้ยินมาจากอาจารย์อีกที I นะ don't actually know them either. ที่จริงฉันก็ไม่รู้จักพวกเขาหรอกนะ But I suppose you understand now, yes? ถ้างั้นพวกฉันน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะอาการของฉันคงคล้ายกับพวกเดโดเทีย They're both pursuing some form of perfection. ที่กำลังแสวงหาความสมบูรณ์บางอย่างอยู่นะ Wait, didn't you also mention a visionary person? เดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอพูดว่า Visionary อะไรนั่นด้วยใช่ไหม
ฉันเหมือนได้ยินไม่ชัดอ่ะ Actually, never mind that. I believe it expedient to ไม่คิดว่าเรื่องนี้แล้วฉันคิดว่าฉันต้องเตือนพวกเธอให้รู้เร็วที่สุดหน่อยนะ that the all-devouring narwhal used up nearly all its strength fighting you. เมื่อกี้ตอนที่เอาเดวานาวาต่อสู้พวกเธอมันแทบใช้พลังทั้งหมดของมันแล้วล่ะ Such roiling hydro แรงน้ำที่โหมซัดด้วยความรุนแรงแบบนี้ทะเลลึกของดวงดาวนี้คงรับไม่ไหวหรอกนะ As such, the fontaine back on the surface has ในทางทฤษฎีแล้วแผ่นดินของฟองเต็งนั้นตกอยู่ในความโกลาหลแล้วล่ะ In other words, the ผู้อีกแบบก็คือคำพยากรณ์ที่พวกเธอกังวลมาโดยตลอดมันกำลังจะเกิดขึ้นอ้าวเฮ้ยไงเนี่ยไม่ต้องตกใจไปมันเพราะนั่นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วคำพยากรณ์จะกลายเป็นจริงแน่นอนพวกเราเองก็รู้มาตั้งนานแล้วแล้วต้องยอมรับมันให้ได้ด้วยก็เพียงแต่ว่า Not to worry ไม่เป็นไร ฟอสลอเขาหลอกกฎแห่งสวรรค์ได้สำเร็จแล้วล่ะ In the end, สุดท้ายทุกคนจะลาหายไปในท้องทะเลเหลือเพียงฟูรีน่าที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์จมเรียบร้อยเลยเมื่อถึงเวลานั้นบาปของชาวฟองเต็งจึงได้รับการชำระโอ้คนผุดขึ้นมาแล้วเอ้ยทางนี้ว้าวเรามีเรือด้วยเนี่ยเรือเกมแรกของเกมนี้แล้วเรือโนอาของวิโรจน์อยู่ไหนเนี่ยโอ้น้ำค่อยๆลดลงแล้วโอ้เรือของพิโรจน์ดูเรือทุกคนดำเนินการช่วยเหลืออย่างนี้เดี๋ยวเข้าสรุปได้ใช้ไว้โอ้ช่วยหน่อยผมเด็กก็ลงใต้น้ำนะผมโอ้เด็กๆก็ว่ายน้ำด้วยเด็กๆก็ว่ายน้ำดูสิระดับน้ำลงแล้ว It's a miracle! Waters receding. We didn't dissolve. The prophecy. มันลงไปสลายเขาไม่เป็นเรื่องโกหกมันเป็นเรื่องโกหกเย่รอทุกคนไว้แล้วจะเลิกรอทุกคนได้ไหมเนี่ยคนที่สลายหายกันไปกลับมาไหมเนี่ยคำพยากรณ์เป็นเรื่องโกหกเหรอแต่ก็เละเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหพื้นดินแห่งใหม่สัมภาษณ์องค์กรกำลังน้ำเรื่องการฟื้นฟูหลังประสบภัยพิบัติในช่วงเวลาที่ผ่านมานักข่าวได้เดินทางไปยังเมืองปอยซองโบซองเพื่อพูดคุยกับนาเวียผู้เป็นตัวแทนขององค์กรกำลังน้ำต่อสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตของเมืองโบซองดอกไม้ใหม่ยังคงเบ่งบานแผ่นเก่าได้คุณนาเวียกล่าวว่าความคิดของผู้คนที่มีต่อความหวังนั้นก็เหมือนกับตอนที่เห็นคุกกี้เมื่อหิว
หิวอะไรหิวโชยยามดึกนั่นแหละแค่นิดเดียวก็เพียงพอแล้วเรือบินกาเลตคือไหนะหรือความสำเร็จของศูนย์วิทยาการฟองเต็งกันแน่ข้อพิพาทต่างๆที่ผู้คนมีต่อเอ็ดวินเนื่องจากการเป็นเกราะป้องกันของศูนย์วิทยาศาสตร์ฟองเต็งและจูริวคืออัญมณีลึกล้ำที่ถูกซ่อนเอาไว้ผู้คนมักเรียกนักวิจัยคนแรกว่าเป็นคนบ้าแต่กลับไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคนที่สองว่าอะไรดีหากคนนั้นเป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมาได้เราก็ยากที่จะหาสับมาอธิบายตัวเขาและทีมของเขาพระเจ้าแต่แค่จำคนในรายงานข่าวไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่ฝีมือจิวเลยกับนาเวจริงๆอ่ะจะกับคนใหญ่คนโตเลยเนี่ยบางทีสองคนนั้นก็เป็นคนใหญ่คนโตอยู่แล้วนี่เป็นไงบ้างล่ะน่าสนใจใช่ไหมล่ะไอเดียหรือสื่อพิมพ์ของสตีมเบิร์ดเรียบง่ายมากปฏิบัติเพิ่งผ่านพ้นไปแล้วก็เลยตีพิมพ์แบบสื่อพิมพ์ฉบับพิเศษที่อาจแนบไปด้วยข่าวดีเพื่อบรรเทาความกังวลผู้คนนะ The value for these big scoops lies in their inevitable follow-ups. ส่วนคุณค่าของข่าวใหญ่ข่าวโตเหล่านี้มันอยู่ที่การติดตามผลเสมอเรามีรายงานเพิ่มเติมและเจาะลึกเรื่องราวเบื้องลึกของบุคคลเหล่านั้นด้วยจูเลียผู้ช่วยของเอ็ดวินสร้างเรือบินแท็กซี่ออกมาได้ในขณะที่นาเวียแห่งองค์กรกุหลาบน้ำก็พาชาวมาไปยังหมู่บ้านใหม่ฉันเชื่อว่าเรื่องราวนี้จะดึงดูดผู้มีประสบการณ์กว้างไกลอย่างพวกเธอได้แน่นอนก็อยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจริงนั่นแหละจะก็อยากรู้เหมือนกันแต่พอคิดดูแล้วเรื่องพวกนี้ก็เกิดขึ้นรอบตัวเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนี่นาไม่เห็นอะไรให้อยากรู้เลยนี่ And that's exactly why I'd like you to come conduct interviews with me. ก็นี่ไงสาเหตุที่อยากให้พวกเธอมาร่วมสัมภาษณ์ด้วยไงรู้ตัวกันเปล่าเนี่ยพวกเธอคือนักบ่มเพาะข่าวที่ดีที่สุดเลยนะอ๋อพวกเธอคือนักบ่มเพาะข่าวที่ดีที่สุดเลยนะอีกอย่างถ้ามีพวกเธออยู่ด้วยก็ฉันต้องได้พบในยุคคนนั้นแน่ๆเมื่อไหร่จะได้พบเนี่ยแน่ใจนะเขาปฏิเสธเข้าแล้วก็สภาพเป็นหลายครั้งก็ไม่ใช่เหรอทางนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนไปกับฉันเถอะไปที่เมืองโปซองกันก่อนแล้วก็ไปป้องกันเมโลไพเรื่องบางอย่างน่ะไปถึงแล้วเดี๋ยวค่อยรู้เองโอ้ได้ของมาด้วยน้ำต่างดวงดาวนาเวีย Oh, it's you. โอ้พุทธนี่เอง What brings you all here? ทำไมมากันหมดเลยเนี่ย Hey, we're just having a look around. พวกเราแค่เดินเล่นกันนะ I'm here to update myself on how ฉันมาดูสถานการณ์ฝั่งพวกคุณหน่อยนะจะได้อัปเดตข่าวไปด้วยว้าวมีฟาตุยด้วยเนี่ยLet me introduce you. อ๋อขอแนะนำก่อนนะคนนี้คือกาลูซิเนสวิชเขาเป็นตัวแทนของเดเนสที่นำเซเบลมาส่งให้ไม่น้อยเลยนะแถมยังช่วยเหลืองานขององค์กรกุหลาบน้ำด้วยชาวเมืองก็พยายามหนีกันอย่างเต็มที่เหมือนกันขอบคุณทุกคนจริงๆตอนนี้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีแม้ว่าเราจะเสียผู้คนไปมากมายแต่เรายังก้าวไปข้างหน้าและเพียงแค่นี้ก็เพียงพอละอ๋อสรุปคือตายจริงนะผมคนที่เหลือไอ้ก่อนหน้านี้คือตายจริงเอากลับมาไม่ได้แล้วแต่ว่าคนที่แบบเพิ่งโดนอะคือรอดได้คือรอดนะผมเพราะว่านิวเลดเอาแยกน้ำทะเลบาลกาออกมาแล้ว Hello Miss Charlotte I'm a big fan of yours ชื่ออ่านยากแท้เนาะ I especially like that article สวัสดีครับชาร์ลอตผมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามคุณอยู่บ่อยๆผมชอบรายงานเกี่ยวกับแมวจรจัดในฟองเต็นที่คุณเคยเขียนเมื่อปีที่แล้วมากเลยล่ะ But if you don't mind could you not emphasize our role too much in your report It's not charity we're doing here we just happen to share the same interests as Despina คุณนายอย่ารายงานพวกเราในรูปแบบที่เกินไปหน่อยนะครับเพราะยังไงเราก็ไม่ได้มาทำการกุศลแค่มีผลประโยชน์ที่ตรงกับองค์กรกุหลาบน้ำก็เท่านั้นเข้าใจที่คุณสื่อแล้วล่ะฉันจะรายงานนี้ให้เรียบง่ายที่สุดนะ
เดี๋ยวนะมันล้อสไปเดอร์แมนป่ะเนี่ยเพื่อนบ้านที่แสนดีเนี่ย That would be fine. Thanks. ชื่อนี้ก็เยี่ยมล้อครับผมมาก Oh, you're back too. อ่ะเธอเองก็กลับมาแล้วเหรอทางนั้นเป็นไงบ้างล่ะ We finished laying down the construction materials. จัดวางวัสดุเรียบร้อย It'll be another hour คนงานก่อสร้างไปถึงใน before the workers all go over there. คนงานก่อสร้างจะไปถึงในอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะ You're here too, Clarion? เอ๊ะคอลีนนี่เธอว่างมากขนาดนี้เหรอเนี่ยอ๋อไม่ใช่เอ๊ะคอลีนนี่เธอว่างมาที่นี่ด้วยเนี่ย Well, her reputation's greatly risen after that whole duel business with Miss ชื่อเสียง Farina. ของเขาดังระเบิด So she's ระ here เบิด in เพราะการประลองกับ Warsaw คุณ to ฟรี wait น่า on เมื่อครั้งก่อนนี่แหละก็เลยมาหลบอยู่ที่เมืองปอยซอง All right. ก็ได้ She really came here to help me out. จริงๆแล้วเจ้าตัวเขามาช่วยฉันอะ There's too much to consider in the การสร้าง reconstruction เมือง of ปอยซอง Busan. ขึ้นมาใหม่ต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างองค์กรกุหลาบน้ำต้องการคนที่สามารถตัดสินใจได้มากขึ้นประจวบเหมาะ I do already happen to be connected to Mr. Callis. ประจวบเหมาะประจวบเหมาะที่ฉันก็รู้จักกับนายท่านคาร์ลอสด้วย Wait just a moment. แต่สักครู่นะ Asking a few questions. โอกาสหายากแบบนี้ขอเสียมาตรถามได้หน่อยนะ About what it was ก็ like สามารถสัมภาษณ์คุณได้เปล่า There's lots of ความ exciting รู้สึกก่อนการประลองน่ะถ้าทีมเมื่อเผชิญหน้าเทพเจ้ามีแต่ประเด็นร้อนทั้งนั้นเลย Forget it. I'm อย่า sure เลย you ดี can กว่า find a better ชา theme ลอต than that, Miss Charlotte. เธอต้องหาหัวข้อดีๆกว่านี้หน่อยนะ I see you're the same as always. เหมือนเดิมสินะเนี่ย Favor for Navia's sake. เฮ้ยมันแอบจิ้นว่ะเนี่ยต่อให้เห็นแก่นาเวก็ไม่ได้กันเหรอ Well, if we're talking about doing things for my sake, you might as well just take a few more photos of me. และถ่ายรูปฉันหลายๆรูปก็ยังดีสักกว่านะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกับการโน้มน้าวเขาด้วยหรือจะถ่ายรูปกับแพรไปก็ได้นะ Of course I will. แน่นอนอยู่แล้ว Let her off that easy. ฉันไม่ปล่อยเขาไปหรอก All right, then everyone who wants to be in the photo gather เอาละ up. ใครก็ตามที่อยากถ่ายรูปด้วยยิ้มนะจัดระเบิดอีกแล้วเว้ยเป็นไงบ้างถ่ายออกมาสวยหรือเปล่าแต่มอน่ารักไหม Not bad. ใช้ได้เลย Really helped the composition of the picture. ในรูปเธอเหมือนก้อนเมฆที่ประดับอยู่ข้างหลังเลย A few more shots. โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอถ่ายอีกสัก2 รูป All right, that should do it. นี่น่าโอเคแล้วล่ะ Back here later anyway, so ยังไง let's วันหลังก็กลับมาอีกนะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน You're very quick. เธอนี่ทำอะไรรวดเร็วจังนะ Speed is of the essence when it comes ความเร็ว to คุณ news. เป็นใจสำคัญในการทำข่าวนะ Freshness is the key. ความสดร้อนก็ต้องมาเป็นอันดับ 1 Also, not to brag, but I'm pretty good at building connections. อยากการประสานสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องถนัดของฉันเหมือนกัน ไม่แน่สักวันหนึ่งฉันสามารถเชิญคุณคอรีนมาร่วมการสัมภาษณ์ด้วยก็ได้นะ Wow, you เธอ really นี่มี do จิตวิญญาณ have ที่แรง that กล้าจริงๆนะ never say ฉันนี่ die นับถือเลย spirit. I'm impressed. I'll hazard a เดา guess ว่า that this is how you got that interview ชาร์ลอต with the จะ Fortress โน้ม of น้าว Maripede. ให้ไปป้องกันเมโลไพร์ยอมตกลงที่จะให้เขาเข้าไปสัมภาษณ์ด้วยวิธีแบบไหนกันนะแบบนั้นแหละ รู้แล้วเหรอว่าเขาจะไปที่นั่นอ่ะ Whoa, you're well informed. ว้าวได้ข่าวโดยจังนะ I asked Sijuin, who told Monsieur Nervillet เป็นเพราะฉันถามคุณซิกเวย์แล้วคุณซิกเวย์ก็ไปบอกคุณเนเวเลตนั่นแหละ แล้วคุณเนเวเลตก็มาเล่าให้คุณฟังอีกทีหรือเปล่านะ That's a very complete เป็นห่วงโซ่ข่าวสารที่สมบูรณ์แบบมากเลยครับ In truth, all Monsieur Neuvillette asked me was เนเวเลตก็แค่บอกฉันว่าป้องกันเมโลไพร์มีท่าทีเป็นมิตร towards the media. ต่อสื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ I told him that it was best not to speak too soon. ฉันบอกเขาว่าไม่ได้หมายความว่า guarantee that Wriothesley will make a ไวส personal ลีย์จะยอมรับ appearance. การสัมภาษณ์ด้วยตัวเองแล้วจะนับว่าเป็นมิตรได้อย่างไงกัน You're right. I've got to treasure every moment I have with them. เธอพูดถูกแล้ว In which case, ทุกวินาทีในการสัมภาษณ์พวกเขาล้วนมีค่าสำหรับฉันอย่างมาก เวลาไม่เคยรอใครเราไปก่อนนะ Stay safe now. เดี๋ยวทางปลอดภัยนะ Tell me if you hear anything interesting. มีข่าวน่าสนุกอะไรกับ Good afternoon tea and มีข่าวน่าสนุก exchange. อะไรก็อย่าลืมมาแบ่งปันด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมชายาบ่ายเป็นการแลกเปลี่ยนนะ You seem curious about the fortress. ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของป้อมกันเมโลไพร์งั้นเหรอ Of course. ในนอร์ซี่ That Wriothesley. แล้วก็เจ้า I ไวส still ลีย์นั้นด้วย remember going down to the fortress to ก่อน grill หน้า him นี้ for information ก่อนหน้า on นี้ my father's ฉันเคยหาโอกาส case. ลงไปถามเขาว่าเด็กรู้อะไรเกี่ยวกับคดีของพ่อฉันหรือเปล่า แต่เขาเอาแต่พูดอ้อมไปอ้อมมา สุดท้ายก็ไม่ได้เลยข้อมูลอะไรเลย But he did invite you to tea, แต่ didn't เขา he? ชวนเธอดื่มชาใช่ไหมเนี่ย อีกแล้วเหรอ ดื่มชาเหรอเนี่ย Two large pots of it, in fact. เดี๋ยวไปต้อง2 เหยือก Was นะ good tea, though. แต่ก็อร่อยดีนะ I have to agree. The tea there ฉัน is คิดว่า very ชา good. ที่นั่นอร่อยดีเหมือนกัน Ah, speaking of that, would you like to จะ have ว่า some ไป today? วันนี้มาดื่มชากับฉันไหม About time, ยังไง right? เธอก็ว่างอยู่นี่ Well, I'd be partial to some shortbread. งั้นฉันขอคุกกี้อบเนยนะ Wow, it's like we've got นี่ a สั่งเม menu นู or ด้วย something. ก็ได้ Sure, sure. What flavor of biscuits would you like, Mr. Snezhovich? แล้วคุณเซนิสวิทคุณชอบคุกกี้แบบไหนเหรอ Me?
ผมเหรอ I'm fine with ผม anything. ได้หมดเลยครับ But I ถ้ามีรสช็อกโกแลตด้วยจะดีมาก chocolate, should you have it? All right. ได้ Leave เลย it to me. ปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันนะ I'll go over the newly arrived supplies with you later, คุณ Mr. ซินเนสวิท Smilovich. จะใช้ไปตรวจสอบของรถใหม่ที่ส่งมาคุณด้วยนะงานเตรียมการได้เสร็จภายในวันนี้ได้ That works great for me. โอ้อย่างนั้นก็ดีแล้วครับ Is it just me, or เดี๋ยวนะ did you get a new lipstick? ที่เธอทาลิปสติกใหม่เหรอ I did. It was a อ๋อ gift from เป็นของ Sijuan. ขวัญที่ซิกวินเอามาให้ก่อนหน้านี้นะอยากลองดูไหม I think the color would suit you too. ฉันว่าสีนี้ก็เหมาะกับเธอเหมือนกันนะเฮ้ยมีโมเมนต์จิ้นด้วยเว้ยโอ้กลับมาที่นี่อีกแล้วฮะรู้สึกคุ้นเคยยังไงก็ไม่รู้ Looks like you've been missing us. ดูเหมือนพวกเธอจะคิดถึงที่นี่กันมากเลยนะเนี่ยแต่ยุโอ้นี่มารอถึงหน้าประตูเลยเนี่ยต้อนรับเราหรือเปล่าเนี่ย Of course. ใช่แล้วล่ะ welcome you and our dear ฉันมานี่เพื่อต้อนรับเธอสองคนแล้วก็นักคนหน้าข่าวชาร์ลอต recommended to me. ที่หัวหน้าพยาบาลแนะนำมานะ Honor to finally meet the much ในที่สุดก็ได้พบท่านนายกในตำนานของเต็งแล้วขอบคุณมากนะที่อนุญาตให้ฉันเข้ามาสัมภาษณ์คุณที่ป้าประกาศเมนูไพร์น่ะ No need to thank me. ไม่ต้องคุณผมหรอก I shouldn't be จุดประสงค์ในการสัมภาษณ์ไม่ใช่ผมหรอก I trust you recall our agreement. หวังว่ายังจำที่เราตกลงกันได้นะ Of course. แน่นอนค่ะ All right then. This เชิญ way. ทางนี้เลยไม่ต้องเกณฑ์ขนาดนั้นเลยนี่ ฉันถ่ายรูปเสร็จแล้วล่ะ Miss Charlotte, do these pictures really need คุณ to ชา be ร์ลอต polished รูปพวกนี้จะใช้พาดหัวข่าวหน้าของหนังสือติมเบิร์ดจริงๆเหรอ It would seem that Miss Lorvine doesn't want บาง her ที face คุณโร to เวน appear เขาไม่อยากให้หน้า visible ตัวเอง to ปรากฏ Mr. อยู่ Jurier. บนอ๋อเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าไอ้สองคนนี้มันคบกันอีกสินะเนี่ยบางทีคุณโรเวนเขาไม่อยากให้หน้าตัวเองปรากฏคู่กับคุณจูเลียในหนังสือพิมพ์แล้วนะ Sir, please don't say things like that. พูดแบบนี้ได้ไงกันอะ But it looks like dear Mr. Jurier อ้าว denies เห็นคุณจูเลียคาดแบบนี้ it. Would you be very important to you หรือ then? ว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้มันสำคัญมากสำหรับนายนะ No, I เปล่า just. สักหน่อยนะจะก็แค่ This is my first time เพิ่งเคย being ได้รับการ interviewed, สัมภาษณ์ไป and ครั้ง I'm แรก very อะ thankful ขอบ to คุณหนังสือพิมพ์ the สตีมเบิร์ดมากเลยนะที่เต็มใจสัมภาษณ์ผมอะ Now, I might not look it, but เห็ I นชัดแบบนี้ actually did meet Mr. แต่ฉันก็เคยเจอคุณเอ็ดวินด้วยนะ To be honest, ต่อ I ตัดตรง enjoyed นะ chatting with you more. ฉันชอบคุยกับคุณมากกว่าเพราะคุณดูเป็นอิสระมากกว่าเขาซะอีก The boat that brought about a miracle. เรือที่นำพาปาฏิหาริย์มาให้ นาวาที่ช่วยเหลือชาวโลก คุณคือถ้วยแห่งตำนานที่สร้างตำนานขึ้นมาอีกครั้ง Still, if I might ask, ว่า where's แต่ the ship now? เรือที่บินได้นั่นตอนนี้อยู่ไหนเหรอ น้อย ชาร์ลอตนี่นะ ดูท่าอยากได้สกูปพิเศษเพิ่มอีกสิ I have to apologize, ต้องขออ but ภัย the ด้วยนะ ship is presently in the bowels of เรือลำนั้นอยู่ในส่วนลึกของโรงงาน I'm afraid it won't be easy for you to get a shot of it. ซึ่งไม่สะดวกที่จะพาคุณไปถ่ายรูปมันนะ Really? จริงเหรอ Then in that case, could I ถ้า have an งั้น interview with you to ขอ make สัม up ภาษ for ณ์คุณแทน that ได้ป่า loss? ล่ะ เป็นนักข่าวที่จับโอกาสได้ทุกเวลาจริงนะเยนี่ You already know my answer. น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะไปสัมภาษณ์หัวหน้าพยาบาลยังดีกว่าสัมภาษณ์ผมซะอีก Or perhaps หรือ you'd ก็ like ถ่าย to รูป take คู่กับนัก another วิจัย photo อัจฉริยะ of ทั้ this งสอง couple หน่อยก็ได้นะ Did you really have to use the word couple? แล้วทำไมต้องเน้นคำว่าคู่กันด้วยยะ Well, then 2 solo photos will do. งั้นก็ถ่ายรูปเดี่ยว2 ใบเป็นไงล่ะ Is my hair messed up? โอ้ Please, ฉันยุ่งไหม let me have a look. เฮ้ยนี่เธอช่วยดูหน่อยสิคิดไม่ถึงเลยนะว่าในป้อมปราการมันเนอร์ไพร์ก็ยังมีวันที่คึกคืนแบบเนี้ยไม่สิพอคิดดูแล้วก็ไม่ใช่วันแรกที่เป็นแบบนี้นี่นะอ้าวอยู่นี่กันเองเหรอแล้วท่านอยากชิมเครื่องดื่มสูตรใหม่ของฉันไหมอีกแล้วเหรอเครื่องดื่มคุณภาพเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอีกแล้วเหรอ Sijuan. โอ้หัวหน้าพยาบาลเอ้าอังกฤษพูดสปินเข้าไปซับไทยเขียนว่าหัวหน้าพยาบาล Hey, Miss Charlotte. คุณชาร์ลอต Why don't you take some pretty photos ช่วยถ่ายรูป of the สวยๆให้กับ headpiece? หัวหน้าพยาบาลแห่งป้อมปราการเมโนไพร์หน่อยนะ Sure. ได้สิ Sijuan, คุณ over ซิก this วิน way. คุณนาตามฉันมานะ Spot. เราไปหาที่คนน้อยๆแล้วจัดแสงสว่างกันดีกว่า Sure. ได้เลย Do I have to smile? แล้วเวลาถ่ายรูปต้องยิ้มด้วยไหมเนี่ย How have things been at the front? แล้วสรุปแล้วช่วงนี้ป้อมปราการเมโนไพร์ยังโอเคไหมเนี่ย Same old, as you can see. ก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละ Fontaine's undergone คือฟอน some เทนจะเกิดการเปลี่ยน changes, แปลงไปบ้าง but this place is still more or แต่ less ตรง the นี้ same. ก็ไม่ได้ผล
เกิดผลกระทบอะไรเท่าไหร่ Other than that flying ship, I got a town too much ก็มีแต่ยกเว้นไอ้เรือลำนั้นที่โดดเด่นเกินไปนั่นแหละทำให้ผู้คนสนใจมันมากเลย That's why I decided to let the interview go through. นี่คือเหตุผลที่ฉันยอมรับการสัมภาษณ์ไงความคิดเห็นของสาชนคนมุ่งเน้นไปยังฮีโร่ผู้อยู่เบื้องหลังมากกว่าพูดถูกหรือเปล่าคุณจูลิวคุณโรบีน You're too kind, sir. ถ่อมตัวเกินไปแล้วฉันว่าท่านอายุต่างหากกันที่ควรปรากฏตัวต่อหน้าสาชนบ้างแต่น่าเสียดายที่คุณไม่ค่อยเต็มใจทำแบบนั้นเลย I'll just leave this ผมว่าให้ความดีความชอบอย่างพวกคุณเป็นจุดสนใจน่าดีแล้วจะเจออเล็กซิโนอีกไหมเนี่ย Lots of things happened that นี่ day. เองวันนั้นเกิดเรื่องอะไรเยอะแยะเลย Regarding that harbinger, I'm ส่วน not ผู้ sure บริหาร you คนนั้น remember, but บาง his ทีเธออาจ previous จะจำได้ว่าลูกน้องทั้งสาม boss เขายังรอเขากลับมาอยู่ที่เดิมน่ะ He sure did win them over, huh? ยอมใจจริงๆเลย I'll tell them that there's good news and bad news. เดี๋ยวฉันจะบอกข่าวดีข่าวร้ายพวกเขาเองข่าวดีคือลูกพี่ของพวกเขาไม่ได้เจอกับอันตรายมากนักส่วนข่าวร้ายคือการช่วยเหลือคนอื่นหลบหนีทำให้ติดคุกนานขึ้นกว่าเดิมอีก Actually, what about you? จริงๆแล้วนายล่ะไม่ได้เปลี่ยนไปหรือเปล่า What change can there be? จะเปลี่ยนอะไรกันแล้วป้อมกันเมโนไพยังดำเนินต่อไปเหมือนเดิมนั่นแหละหน้าที่ของฉันคือไม่มีวันเปลี่ยนแปลง As to what Miss Farina's ส่วนการ departure จากไป will ของ mean for the ฟูริ nation, น่าจะมีความหมายยังไงต่อประเทศชาติและบอกของฟองเตนาเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็ปล่อยให้คนบนน้ำมาปวดหัวกันเอาเองเถอะ Hey everyone, the photo shoot's done. ทุกคนฉันถ่ายรูปเสร็จแล้วล่ะว่าแต่ฟูริน่าหายไปไหนเนี่ย In that case, let's call it a day here. แล้วก็สัมภาษณ์ในวันนี้สิ้นสุดลงแล้ว Thanks for your cooperation. ขอบคุณสาความร่วมมือนะแพ้ไปเถอะไปเจอครั้งหน้านะ There'll be a next time. เดี๋ยวนะยังจะมีครั้งหน้าอีกเหรอ ไม่ยอมแพ้เว้ยชาร์ลอต Maybe. Who knows? ก็อาจจะนะ I might write a ใครจะรู้ story ล่ะ about the underwater สักวันหนึ่ง factory next ฉันอาจ time. เขียนรายงานเกี่ยวกับโรงงานใต้น้ำขึ้นมาก็ได้ แต่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ All right. Last stop, the docks. เอาละสถานที่สุดท้ายท่าเรือมาดิลิฟต์เฮ้ยทำไมลิฟต์ไม่มาเดี๋ยวมันอยู่ชั้นล่างบ่ะเนี่ยลงอย่างนี้เลยแล้วกันลิฟต์ช้ามากโอ้ยจะตายไหมเนี่ยสูงเกินเปล่าสูงเกินไปเปล่าเนี่ยเห็นแล้วล่ะอยู่ตรงนั้นจริงด้วยดูนี่เนี่ยว่าเขาอยู่ที่เนี่ย Navia mentioned that she stayed in ใน touch with Linny นาเว and เป็น the คนบอก others after ว่า working together. เขาบอกว่าเขาร่วมมือกับลินนี่หลังจากที่ Docks distributing these strange หลังจากนั้นก็ pockets ค่อยติดต่อกัน the whole time ช่วงนี้พวกเขาแจกกระเป๋ามหัศจรรย์แบบนี้อยู่แถวนี้ล่ะ Traveler, Paimon. เอาแพรไพมอน And Miss Charlotte, too. แล้วก็ชาร์ลอตด้วย Would you like a magic pocket? อยากต้องการกระเป๋า ต้องการกระเป๋ามายากลสักใบไหม What sort of gadget is it? มันเป็นของดีอะไรเหรอ It's a wondrous bag that ถุง can มือ be การ used ที่ช่วยขน carrying ของ many ได้สะดวก things. ยิ่งขึ้นอ่ะ The water ถึงแม้ระดับน้ำทะเลจะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว If you see any of your things แต่ของหลายอย่างก็ลอยอยู่เต็มไปหมด use this to carry คุณ them. ชาร์ลอตจะใช้ถุงนี้ขนย้ายพวกมันหรือใช้เพื่อมาขนก็ได้นะ Trick a friend. ใช้เพื่อมาขนเหรอ I wonder which of my friends would fall for that. มองทำไมไม่ต้อง You เลย could just make a friend like Fremine here. Isn't that ก็ right, คือไปผูกมิต Fremine? รกับเพื่อนอย่างโฟมิเนตแล้วให้เขาช่วยเก็บให้แบบนี้ใช่ไหมล่ะโฟมิเนต Is this what you meant by ที่บอกว่าช่วยหาเพื่อนเยอะๆนี่คือแบบนี้เหรอเนี่ย To be honest, that sounds pretty sweet. Could I have your contact, please?
ฟังดูไม่เลยนะขอช่องทางติดต่อไว้ได้ไหมsure ได้ครับ please write down my address โอเคจดที่อยู่ผมไว้นะครับผม You sure are working hard to help Fermine socialize และเนทพยายามช่วยเฟิร์นเนทรู้จักเพื่อนมากขึ้นแฮะ He was the one who proposed doing this. He even wants to assist in our magic shows. เฟิร์นเนทเป็นคนบอกเองว่าอยากรู้จักเพื่อนเยอะๆนะแถมเขายังอยากเป็นผู้ช่วยในการแสดงมายากลของพวกเราด้วยล่ะก็ฟังดูเหมาะสมดีนะ Yes, I was planning to first introduce กล่าวไว้แล้วคำแนะนำของเพียในฐานะผู้ช่วยการแสดงก่อน In the future, I think we can leave underwater escape magic to เดี๋ยวไม่ฉันก็กล่าวไว้แล้วแนะนำเธอในฐานะผู้ช่วยการแสดงก่อนแล้วถึงจะเป็นเฟิร์นเนทแบบนี้การแสดงมายากลหลบหนีใต้น้ำอนาคตก็คงปล่อยเขาแสดงเองได้ That said, would anyone want to see a diver escape underwater? จะมีคนอยากดูนักประดาน้ำหลบหนีใต้น้ำด้วยเหรอ Oh, it'll work out. Every journey begins with the first คงได้อยู่มั้ง He'll become a part ทุ of กอย่าง our ก็ต้องมี show ก้าวได้เสมอเขาก็ค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงมายากลของเราแน่นอน Lynette could you เนทมาหาผมหน่อยได้ไหม Charlotte says she wants to take a คุณชาลอตบอกว่าอยากถ่ายรูปกับพวกเราน่ะ Got it. ได้เลย My, that Charlotte is rather perceptive. คุณชาลอตนี่เป็นคนเอาใจใส่มากเลยเนี่ยก็เห็นว่าฉันมีอะไรพอเห็นว่าฉันมีอะไรพูดกับเธอก็เลยพาคนอื่นออกไปก่อน How have things been, traveler? แล้วแพรช่วงนี้สบายดีไหมก็สบายดีนะ Father says that you did a great deal during the latest events. ท่านพ่อบอกว่าพวกเธอก็เหนื่อยกับเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้ไม่น้อยเลยเขารู้สึกขอบคุณพวกเธอมากที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับฟงเต็งนะโอ้ยไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็มีคนรู้จักมากมายในฟงเต็งว่าแต่ตอนนี้เดนเนฟเขากำลังทำอะไรอยู่หรอ Oh, I guess you haven't heard. ยังไม่รู้สินะจริงแล้วน่ะ After Lady Farina left, Father and Monsieur Nervillet opened negotiations, during which he gave Fontaine's gnosis to her as a จริงๆแล้วหลังจากที่ท่านฟุยน่าจากไปท่านพ่อได้เจรจากับท่านเนวิลเลตและท่านเนวิลเลตก็นำโนสิตของฟองเตงมอบให้กับเฮ้ยมอบไปเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเมื่อท่านพ่อเป็นของขวัญทางการทูตอย่านะของขวัญทางการทูตเนี่ยนะโนสิตเนี่ยนะ Yes, I was quite surprised at first ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนั่นแหละแต่พอคิดดูดีๆแล้วมันก็มีเหตุผลหลายอย่างแล้วนะอย่างเช่นก็เป็นการขอโทษที่ตัดสินคดีของท่านชายผิดและขอบคุณที่ท่านชายช่วยถ่วงเวลาออดิวอนาวอเอาไว้ในทะเลบาบาการนะ Furthermore, Father did also lend significant aid to Fontaine and Poisson. อีกอย่างท่านพ่อได้ช่วยทางการของฟองเตงและเมืองปอซองไว้ไม่น้อยเลยเป็นแบบนั้นก็เถอะแต่นี่มันโนสิตนะเว้ยจะยกให้ง่ายกันไปมั้ยเปล่ามันได้กี่อันแล้วเนี่ยโนสิตเนี่ยเวติจงหลีไรเอแล้วก็ในดาฟุยน่าไม่ได้ไป5แล้วเนี่ยอีก2อันมันก็จะได้สมบูรณ์แล้วเนี่ยเลยอีก2อันมันก็สามารถสร้างเทพขึ้นมาได้แล้วเนี่ยI would agree, but I also heard that แต่จริงๆแล้วผมได้ยินมาว่าท่านเนวิลเลตเคยเปลี่ยนท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างชัดเจนอยู่ครั้งหนึ่งนะ So there's some reason for this that only Nervillet knows about? หรือว่ามีเหตุผลที่เนวิลเลตเขารู้อยู่คนเดียวนั่นเหรอ I suspect you'll have to ask him about that yourself. เรื่องนี้นะคุณต้องถามเจ้าตัวคุณจะรู้ว่าล่ะที่ว่าไปแล้วก่อนหน้านี้ฉันเคยเห็นเขาเดินเล่นอยู่แถวๆท่าทางเคยเดินเล่นอยู่แถวๆทางเข้าป้อมเมโลไพร์ด้วยนะเขาไม่ได้ยุ่งหัวมนอยู่หรอกเหรอถึงขนาดมีเวลาว่ามันเดินเล่นด้วยเนี่ยคิดไม่ออกเลยจริงๆชั่วไปแล้วโนสิถูกส่งให้กับเนทแล้วชายอยู่ไหนอ่ะ They say that he's returned to Snezhnaya to recover from his wounds. I hear that the recent ได้ข่าวว่าท่านชายกลับไปรักษาร่างกายที่สเนชไดย่าแล้วล่ะเพราะตอนที่เกิดภัยพิบัติขึ้นชีวิตของเขาแทบแขวนอยู่บนเส้นได้ตลอดเลยโอ้โหก็สู้กับไอ้วานท่านมาตลอดนี้นะก็ถือว่าเป็นสายร่วมรบแล้วกันนะก็สินะพอนึกถึงเมื่อก่อนแล้วความขัดแย้งมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเรากับฟาตุยเนี่ย
คิดไม่ถึงเลยว่าครั้งเนี้ยฟาตัวจริงอยู่ฝั่งเดียวกับพวกเรานะเนี่ย So shocked by such a simple switching of sides. ก็แค่จุดยืนเปลี่ยนไปมีอะไรพวกเธอตกใจกันเฮ้ยใครเนี่ยอ๋อไอชิโด Father. โอ้ท่านพ่อ Well, what do you know? Come to the ฉัน docks แค่มา to ดู see เด็ how ก my ๆที่ท่าเรือ children are doing. บังเอิญได้เจอกับนักเดินทางด้วยแต่อย่าติดใจผลงานของฉันในฟองเตนักเลยเพราะเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนี่เธอจะเอาโนเซกลับไปเซนเดอร์นาย่านั่นเหรอ That is our duty as harbingers. ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารจากพวกเราอยู่แล้วนี่ Don't be too preoccupied with sides. แต่ก็ไม่ต้องหมกมุ่นกับจุดยืนมากจนเกินไปหรอกเป้าหมายของฟอนตัวนี้ไม่ใช่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นโลกทั้งใบซึ่งเมื่อเผชิญหน้ากับเป้าหมายที่ใหญ่แบบนั้นแล้วเราจึงมีหน้ากากไว้หลายๆใบอย่างเลี่ยงไม่ได้นะและการจับหน้ากากนั้นคือสิ่งที่ฉันทำอยู่ตลอดแล้วเธอจะรักษาจุดยืนแบบนั้นไว้ไหม Well, that depends on many things. No one truly knows what the มัน future ขึ้นอยู่ความไปไม่ได้ต่างๆนาคนนะฉันไม่เคยเชื่อคำสัญญาเอายาวนานเกินไปของใครก็ตามหรอกและฉันก็ไม่ทำแบบนั้นด้วยความซื่อสัตย์ที่มีเพียงชั่วคู่ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นความซื่อสัตย์แท้จริงหรอก As for you, I very much look forward to our next. แต่สำหรับพวกเธอแล้วฉันตั้งตารอที่ร่วมมือครั้งต่อไปนะเรื่องดีๆไม่สามารถทำสำเร็จด้วยตัวเองหรอกพวกเธอเองก็เป็นพันธมิตรที่ดีมากเอาให้ทำไมวิชั่นเราเปลี่ยนอ่ะอ๋อตกใจหมดนึกว่าทำไมของเรากลายเป็นสีฟ้าเฉยที่แท้ของชายเองงั้นเอานี่คืนให้หมอนั่นด้วยนะ A vision. อ๋อวิชั่นเหรอ All right. จะพยายามไม่ลืมแล้วกันนะขอบใจนะช่วยเก็บรักษาความประจำตัวของชายไว้ตลอดนะอย่าบอกนะว่าจะสัมภาษณ์กันเดี๋ยวนี้ว่ะฝากฉันได้เพราะคุณมันGreetings, Miss สวัสดี Journalist. นะคุณนักข่าวสวัสดีตอนที่รู้มาถ้าถ่ายรูปคุณต้องแจ้งให้กระทรวงต่างประเทศทราบก่อนด้วยสิ That is correct. ใช่แล้วล่ะ So forgive me, but I will not be able to โทษ serve ที as นะ a subject. ฉันไม่สามารถไปส่วนในเนื้อหาของเธอได้ Feel free to write as much as you'd like about our dear magicians. ส่วนเด็กๆพวกนี้ช่วยรายงานพวกเขาในฐานะนักมายากลและนักมายากลดาวรุ่งในอนาคตให้มากๆทีนะ I will. ไม่เป็นปัญหาค่ะจะเผลอสร้างข่าวสิ่งเสียหายได้รบพ่อค้าแน่ The sea breeze is quite ลม pleasant. ทะเลสบายดีนะจะเป็นโอกาสในวันที่อากาศแจ่มใสนี่ฉันจะไปเดินเล่นต่อแล้วกันนะลาก่อน Farewell. Farewell, Father. แล้วก่อนครับท่านพ่อ Oh, she has such an intimidating presence. คนนั้นมีออร่าที่ความรู้สึกกดดันมากเลยแฮะถึงขนาดที่ฉันไม่กล้าถ่ายรูปเอาเลย Wrapped up all my pre-scheduled interviews. อย่างดีที่งานสัมภาษณ์ฉันเกือบเสร็จแล้วล่ะ More than enough for me ขอบ to คุณ write พวกเธอ about, มาก I'm นะ sure. วันนี้มีข่าวให้เขียนเยอะเลยล่ะ Don't be too nervous. ไม่ต้องประมาทหรอกนะ Why don't you take a magic ก็จะกลับ pocket เอา before you go? ก่อนกลับเอากระเป๋ามายากลสักอันไหมล่ะ Paimon, you แฮะ take กระ one เป๋ามอน too. เอาไปด้วยสิ To move things about? ฮะใช้ขนของเหรอ That's right. ใช่ละครั้งแรกที่เราพบกันก็เหมือนกับตอนแจกกระเป๋ามายากลนี่แหละบังเอิญจริงๆนะที่ตอนนั้นก็ได้ทำเรื่องแบบเดียวกันอีกอ่ะ I'm doing the exact same thing ถึง right จะมีเรื่อง now. เกิดขึ้นมากมายแต่กระเป๋าก็ยังคงเป็นกระเป๋าใบเดิมนะ The pockets are still the pockets. I guess this must be life. นี่คงเป็นชีวิตละมั้ง We will all follow our ส่วนคน own ที่ได้พบกันใน paths, ชีวิตนี้ and serendipity ก็เพราะว่า will คนที่ lead you คิด to your ทั้งนั้น mated friends. ก็เพราะผมที่คิดทั้งนั้น All right then. เอาล่ะ We'll be handing out pockets in some other เดี๋ยว districts ต้องไปแจก later, กระเป๋าที่ so อื่นต่อ we'll get going now. Have เรา a ไป good ก่อน day, นะ you two. ไปกับไปมอนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับพวกเธอนะ Well, guess we said Charlotte, huh? เราส่งชาลอตไปแล้ว ไปดูสถานการณ์ในวันเด็กกันไหม So busy that he doesn't have time to chat. ผมว่าเขาไม่ยุ่งจงไม่เวลาคุยกับพวกเรานะ One more story to add to my collection. ขอดูหน่อยดิ โอ้ครบเลย
าวไม่ใช่ตรงนี้เหรออ๋ออยู่ด้านหลังถ้าเขาเป็นประกันเป็นลมภัยอ่ะจริงด้วยฮะเดี๋ยวนะทำไมมีให้เก็บด้วยเนี่ยเนวเด็ดว่าแล้วเชียร์ต้องอยู่ตรงนี้จริงด้วยไม่ค่อยได้เห็นคุณว่างจากงานขนาดนี้มันเลยเนี่ย Really? ว่าแล้วเชียวเหรอ I suppose you must have met Mr. Linney. ดูเหมือนจะทั้งสองคนจะเจอลินนี่สินะก่อนหน้านี้เขาหยุดทักทายฉันตอนเดินผ่านมาด้วยน่ะ In any case, you came. ไม่ได้เวลาพอดีเลย I was just considering reaching out to you to set up a meeting. กำลังคิดอยู่เลยว่าจะไปหาพวกคุณตอนไหนจะเหมาะสมเพราะเคยรับปากไว้แล้วจะตอบคำถามบางอย่างที่ไม่เคยได้ตอบน่ะดีใจจริงๆเนี่ยที่ยังจำได้น่ะทั้งที่ยังมีงานต้องจัดการอีกมากมายแถมยังอุตส่าห์แบ่งเวลามาคิดเรื่องพวกเราด้วยแฮะงั้นรีบพูดเลยแล้วกันฟอนเตนรอดพ้นจากวิกฤตตามคำพยากรณ์ได้ไงอ่ะนี่เป็นปริศนาสำหรับฉันจนถึงตอนนี้ล่ะ It is strange how words can often leave a bitter taste in เรื่องบางอย่างพอพูดจริงๆแล้วมันรู้สึกขมขื่นยังไงก็ไม่รู้เลยที่แท้เป็นความอย่างนี้เหรอเนี่ยฉันเองก็รู้แค่ส่วนของฟูริน่าเท่านั้นเองพวกเราทำลายบาลานซ์ของเทพแห่งน้ำเพื่อคืนพลังให้กับคุณนี่เองโดยคุณก็กลายเป็นราชามังกรธาตุอย่างสมบูรณ์แต่ไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะคุณทำอะไรกันแน่ถึงทำให้ชาวฟองเต็งไม่ละลายอ่ะสำหรับผมแล้วพลังแห่งมังกรโบราณคือพลังควบคุมธาตุน้ำโดยสมบูรณ์ตอนนั้นมนุษย์ชาวฟองเต็งคือมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ที่เอกิเลียสร้างขึ้นโดยสายพลังของทะเลบาบาการก็เหมือนการเรียนแบบเท่านั้นแหละตราบใดที่พลังของบาบาการยังอยู่ในร่างกายของชาวฟองเต็งผมก็สามารถใช้พลังมังกรโบราณเพื่อจำลองชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกนี้เป็นครั้งแรกและมอบเลือดแท้จริงให้กับพวกเขาได้พูดนั้นก็คือแล้ววิธีที่ผมประกาศคำตัดสินชาวฟองเต็งก็ได้กลายเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่ละลายในน้ำเซบาบาการที่ฟอกของเราคิดได้ถึงขนาดนี้เลยเนี่ยนี่ก็คือจุดสำคัญที่ทำให้คำพยากรณ์ดูเหมือนจะเกิดขึ้นจริงแต่ก็สามารถช่วยทุกคนเอาไว้ได้สินะและแสดงว่าณเวลาตอนนั้นชาวฟงเตนถือกำเนิดขึ้นอย่างแท้จริงน้องในบางแง่มุมฟอกลอก็ทำความปรารถนาของเทพน้ำองค์กรที่จะเปลี่ยนเป็นโอเชียนิตให้กลายเป็นมนุษย์ได้สำเร็จอย่างแท้จริงผ่านวิธีนี้นะIt seems from your expressions that you still have more things you wish to ask. ดูเหมือนสีหน้าคุณมีเรื่องอยากถามอีกสินะ Ask away. เธอถามมาได้เลยคุณจะตอบความเป็นจริงโอเคเกี่ยวกับการตัดสินคดีของชายตอนนั้นมันผมสืบสวนคดีของชายที่ผ่านมาหลายช่องทางแล้วล่ะจนรู้ว่าตอนเด็กเขาเคยตกลงไปเหวลึกปริศนาและบังเอิญได้ไปปลุกออดิวอนาวอให้ตื่นขึ้นมาด้วยแต่ถ้าว่ากันตามเหตุผลแล้วชายไม่ควรถูกตัดสินว่าเป็นต้นตอภัยพิบัติเพียงเพราะสาเหตุแบบนั้นอย่างมากเขาก็แค่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเท่านั้นเกี่ยวกับการตัดสินคดีประกาศสิทธิเที่ยงธรรมในครั้งนั้นเนื่องจากเป็นความผิดที่ต้องร่วมมือกันเดี๋ยวเป็นเพราะพวกเขารู้ว่าเขาสามารถร่วมมือกับออดิวอนาวอลได้เลยตั้งใจให้เขาชื่อถุงร้ายกับฟองเต็งผมเองก็ไม่อาจรู้ได้พวกเขาก็คอยคำนึงถึงฟองเต็งจริงแฮะแม้แต่ตอนท้ายที่ชาวฟองเต็งได้กลายเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงก็เป็นเพราะเขาทั้งนั้นเลยจะว่าไปจู่ๆก็นึกถึงอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ก่อนที่ชาวฟองเต็งจะกลายเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง
ลูกๆของพวกเขาก็แปลงมาจากโอชิเนตเหมือนกันเหรอ Life has always flowed like water. ชีวิตก็เหมือนกระแสน้ำที่หมุนเวียนไม่ขาดสายนั่นแหละยังจำเรื่องราวที่ชาวฟองเตงมักจะมาขอลูกที่สานาพูดดูซีนได้ไหมล่ะนี่เคยเล่าให้ฟังนะที่นี่คือจุดบรรจบสายน้ำทั้งหมดในฟองเตง In truth, even those couples did not know that such prayers were no mere custom. ที่จริงแล้วแม้แต่คู่สามีภรรยาเหล่านั้นไม่รู้หรอกว่าการขอลูกไม่ใช่ธรรมเนียมประเพณีแต่เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่ง Those Oceanids who were blessed within the spring water โอชินิสานาพูดได้รับพรเหล่านั้นคือเธอขึ้นเป็นชาวฟองเตงคนใหม่ในหลายเดือนที่ให้หลังพอจะเข้าใจแล้วล่ะดูเหมือนตอนนี้คงไม่ต้องประกอบพิธีกรรมแล้วล่ะแต่ก็ได้สืบทอดต่อไปในเชิงประเพณีมากกว่าเธอทำได้เลยคุณจะตอบเกี่ยวกับอนาคตของฟองเตงเอาแล้วไม่ถามฟูริน่าเหรอเนี่ยจะว่าไปแล้วได้ยินไรซ์ลีบอกว่าฟูริน่าจากไปแล้วนี่มันยังกันแน่เนี่ยโอเคถามแล้วคุณฟูริน่าเหรอประชาชนรู้เพียงว่าเขาไม่ได้ถูกประหารชีวิตจริงแค่สารตำแหน่งจากเทพของน้ำและส่งต่องานที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนั้นให้ผมจัดการต่อแล้วก็ออกไปจากโรงอุปกรณ์ผมถ่ายทอดคำพูดสุดท้ายของโฟคาลอยเขาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยความซื่อสัตย์พอเขาฟังจบก็ไม่ได้แสดงท่าทีเศร้าโศกหรือดีใจเขาบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วเขาอยากพักผ่อนพอพูดจบเขาเก็บข้าวของและย้ายออกไปที่โรงอุปกรณ์เหมือนกับคนทั่วไปเดี๋ยวนะแล้วฟูริน่าตอนนี้เขามีที่อยู่ใช่ไหมเนี่ยว่าจะได้เลยผมเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่มีปัญหาแต่บอกตามตรงลึกๆแอบรู้สึกดีใจกับเจ้าตัวนะต่อให้บาดแผลทางจิตใจที่สั่งสมมานานนั้นใช้เวลาก็ค่อยรักษาก็เถอะแต่ในเมื่อไม่ต้องแสดงเป็นเทพแห่งน้ำโฟคาโลอีกต่อไปแล้วในสุดเขาสามารถละทิ้งภาระทุกอย่างและใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วคุณล่ะจะทำอะไรต่อหลังจากได้รับพลังทั้งหมดจากมังกรวานีมาแล้วล่ะหลังจากที่โฟคาโลเสียไปนั้นประกาศสิทธิ์เทียนเทาก็หยุดทำงานลงไปด้วยเรื่องส่งผลกระทบต่อการพิพากษาหลังจากการพิพากษาอย่างถี่ถ้วนแล้วผมตัดใจว่าจะรับหน้าที่แทนมันในศาลต่อจากนี้ไปผมจะทำการพิพากษาและประกาศคำตัดสินเองดูเหมือนคุณจะติดไต่ตองเรื่องต่างๆและจากจุดยืนของผู้พิพากษาสุดจุดอยู่เลยนะเนี่ยในฐานะที่เป็นมังกรธาตุแล้วผมเองก็ยังมีหลายเรื่องต้องทำแต่บางแง่มุมแล้วผมก็ได้รับพลังและความรับผิดชอบมาด้วยเช่นกันไงการเป็นสไปเดอร์แมนไม่ได้ได้รับพลังและความรับผิดชอบมาอยู่ในมือดังนั้นก่อนทำหน้าที่อื่นผมต้องเป็นผู้พิพากษาสูงสุดเพื่อฟองเตงต่อไปและสองสิ่งนี้จะอยู่ควบคู่ไปด้วยกันในชีวิตของผมนอกจากนี้การจากไปของเทพแห่งน้ำยังพาปัญหาอีกหนึ่งเข้ามาด้วยโรงอุปกรณ์จะไม่ผลิตอินเดอร์มีเดียมอีกต่อไปน่าสินะพลังแบบนั้นมาจากภาษาทาวประชาชนที่มีต่อเทพแห่งน้ำนี่นาแต่ตอนนั้นเครื่องจักรในเมืองก็ยังทำงานตามปกตินะแล้วพลังงานมาจากไหนกันแน่ผมไม่ตอนนี้สามารถใช้พลังสั่งสาววิญญาณได้อย่างสมบูรณ์แล้วผมจึงนำมาเป็นพลังทดแทนได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ผมไม่สามารถอดจากฟองเตงได้ชั่วคราวว้าวขนาดของมังกรโบราณนี่มีประโยชน์จริงๆแฮะจริงด้วยสิได้ข่าวว่าเอาโนสิไปให้เดอะเนฟเป็นของขวัญจากการทูตเนี่ยนะผู้บริหารทั้งสองมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพวกเราในภัยพิบัติครั้งนี้เป็นอย่างมากยังไม่ต้องพูดถึงในส่วนที่พวกเขาสมัครใจที่จะช่วยด้วยนะพอพูดถึงประจุประสงค์ผิวเผินของฟองตุยในฟองเตตอนนี้ซึ่งก็คือโนสิตนั่นเองตอนนี้ประกาศสิทธิ์เทพทำไม่สามารถใช้งานได้แล้วแม้แต่บาราของเทพแห่งน้ำก็ไม่มีอีกต่อไปส่วนผมเองก็ไม่ต้องการพลังของโนสิตด้วยโนสิตไม่มีความหมายในฟองเตต่อไปแล้วถ้าจุดประสงค์ฟาตุยไม่ได้มีแค่นี้ก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์และทำตามคำขอฟาตุยไปเลยซะยิ่งดีกว่า
จะได้หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นด้วยเป็นการตัดตอนที่ซับซ้อนจริงๆฮะฉันนึกว่าคุณแค่อยากขอบคุณเดนเนฟและขอโทษชายซะอีก Ask away. I will tell you the truth as I know it. You will soon be heading to Natlan. อีกสักระยะผู้คุณเตรียมตัวไปแนทแลนด์แล้วใช่ไหม I'm afraid that I have little talent as a travel guide. ผมเองก็มีพรสวรรค์ด้านผมเองไม่มีพรสวรรค์ด้านการนำทางซะด้วยเราทำได้แค่บอกข้อมูลทั้งหมดที่ผมรู้เกี่ยวกับพวกคุณเท่านั้น As far as I'm aware, Natlan can be said to be เท่าที่ผมรู้มาแนทแลนด์นั้นเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งมังกรอาณาจักรแห่งมังกรเหรอหมายถึงมังกรแบบคุณน่ะเหรอ No, I suspect that I would not find myself welcome there. ผมคิดว่าผมคงไม่ได้รับการต้อนรับแบบในแนทแลนด์หรอก Unlike ancient dragons such as myself, the dragons ไม่ of เหมือนมังกรโบราณอย่างผม Natlan มังกร undergone ของ long years แนท of แลนด์นั้น development and evolution. Large น่า numbers จะ of ผ่าน them การ have พัฒนาวัฒน been กรรมมาอย่างยาวนาน with humanity. ซึ่งตอนนี้พวกเขาจำนวนมากอยู่ร่วมกับมนุษย์ Natlan is also the nation of war. ที่นั่นเป็นประเทศแห่งสงครามด้วยเช่นกันไฟสงครามลุกลามไปทั่วทั้งแผ่นดินโดยไม่มีวันมอดดับ There is one other piece of information I got incidentally from my และก็มีอีก negotiations ข้อมูล with ห the นึ่งที่อาจ Nate เป็น that ประ I โยชน์ believe may จาก be พวกคุณ useful to you. ซึ่งบังเอิญได้รู้จากตอนที่เจจากับเดอะเนสก่อนหน้านี้ The harbinger known as the captain has thrown his hat into the endless ring of war. ผู้บริหารที่มีฉายาว่าเดอะคัปตันเขาได้เข้าสู่สงครามซึ่งไร้ที่สิ้นสุดนี้แล้วเดอะคัปตันเหรอฟังดูเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ยแต่ไม่ว่าไปที่ไหนก็เจอแต่ผู้บริหารฟาตุยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย I suggest that you fully prepare yourself before going. แนะนำให้เตรียมตัวไปก่อนแนทแลนด์ซึ่งในช่วงเวลานี้ผู้จะพักอยู่ที่ฟองเตงนานเท่าไหร่เท่าได้ Ask away. I will tell you the truth as I know it. เดี๋ยวก่อนสิฉันยังมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับโนซิอีกหน่อยนะก่อนหน้านี้ที่คุยกับลิเน่เขาบอกว่าคุณเปลี่ยนท่าทีต่อการให้โนซิอย่างชัดเจนอยู่ครั้งหนึ่งนี่เพื่อเราเลยเราว่าอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่คุณคนเดียวที่รู้น่ะ No wonder the House of the Hearth is the Fatui's intelligence มีหน้าบ้าสาวอุ่นถึงเป็นหน่วยข่าวกรองของฟาตุยได้พวกเขาได้เฉียบแหลมจริง So regarding this specific issue, I was just getting สำหรับ ready เรื่อง to นี้แล้ว share something. ผมเองก็มีบางสิ่งที่อยากแบ่งปันให้พวกคุณอยู่พอดีเรื่องอะไรเหรอ In truth, I exchanged some further words with that lady named จ Skirt ริงๆแล้ว after ตอนที่ sending อยู่ใน you two น้ำ back เค to บา the บาการ surface. หลังจากที่ผมส่งพวกคุณกลับขึ้นไปหมกผมได้คุยกับคุณสเกิร์ตว่าแบบนี้แล้วพอเราไปดูสถานการณ์ข้างบนก่อนนะคุณก็ได้ตามมาละเนวเลต What next? แล้วต่อไปยังไงต่อ The all-devouring narwhal อ๋อเดวานาวาไม่อยู่ที่นี่แล้ว no longer getting any ก็คงไม่มีอะไร interference. ต้องรบกวนแล้วล่ะ I can finally catch the scent of your power. ในที่สุดฉันก็สัมผัสถึงส่วนประกอบของพลังของคุณได้แล้วล่ะ It is the authority of the planet's primordial มันคือพลังแห่งมังกรโบราณของโลกนี้ Something แต่ very มีบางอย่าง similar ที่ to คล้ายกับ the คำสาป gods ของ of เทพเจ้าผสมอยู่ Kyrgyzstan. อันนี้สิแปลกมาสำหรับฉันมาก I'm sure I've encountered something like this มัน before. คืออะไรกันนะ ฉันเองก็รู้สึกคุ้นๆอยู่นะ I do not know what you speak of. ผมไม่รู้นะว่าคุณพูดถึงอะไรอ่ะ Of course. How could I forget? คำตอบเหมือนจะง่ายมาก ฉันนึกขึ้นมาได้แล้วล่ะ You should have the remains of the third descender on your person, yes? ซากกระดูกของผู้มาเยือนคนที่3เหรอ โอ้ ตอนนี้นายน่ะพบซากกระดูกของผู้มาเยือนคนที่3ติดตัวไว้ใช่ไหมล่ะ Remains? ซากกระ I've ดูก never เหรอ heard of any such thing. ไม่แค่เคยได้ยินนะ According to your parlance. อ๋อ งั้นคนต้องใช้คำนี้สินะ สิ่งที่เรียกว่าโนสิตไง Well, that much is อ๋อ true. มันเป็นคือซากกระ After ดูกเนี่ย Fusalore's divinity faded, ถู she กต้องแล้ว handed her gnosis หลัง to จาก me. ที่ความเป็นเทพของโฟคลอสลายไป เขาก็ได้มอบโมสิตให้กับผม But I fear I have never heard of it described in the manner that you just did. แต่วิธีการอธิบายของคุณก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ I've been training with my master. เอาเป็นเพราะฉันเริ่มเรียนวิชากับอาจารย์ตั้งแต่เด็กโดยไม่ได้กลับสู่พื้นดินเลย So most of the information และข่าวกรองที่ฉันได้รับส่วนใหญ่ก็มาจากเดอะโฟทั้งนั้น อ๋อแสดงว่าสเกิร์ตไม่แน่ใจเว้ยแสดงว่าสเกิร์ตไม่ใช่คนของมันก็มาจากต่างดาวของดาวอีกทีเหรอตั้งแต่เด็กเหรอแล้วก็ไม่ได้กลับสู่พื้นดินเลยเดี๋ยวนะแสดงว่าสเกิร์ตเป็นชาวไต้หวันเลยดิ
เดี๋ยวพื้นดินอีกอย่างคือโลกของฮองไกวะเพราะว่าอย่าลืมเพราะว่าดูชุดดีๆนะครับสเกิร์ตอ่ะมันชุดเหมือนฮองไกเลยบางทีไอ้2จักรวาลเกมน่าเชื่อมโยงกันก็ได้แต่เราไม่รู้ไงว่าถ้าเชื่อมโยงกันจริงอ่ะสเกิร์ตมาจากฮองไกไหนฮองไกสตาร์เรลหรือว่าฮองไกเติร์ดอิมแพคIt is only natural for those who are greater than เจ้าพวกที่อยู่กว่ามนุษย์อ่ะความเข้าใจก็จะต่างจากมนุษย์เหมือนกันดังนั้นการสื่อสารระหว่างพวกเรากับมนุษย์จึงมีความคลาดเคลื่อนมากเลยล่ะ Regardless, you should probably get rid of เอาเป็นว่าสิ่งแบบอัปมงคลนั่นที่มันไปเร็วๆน่าจะดีกว่านะไม่งั้นเกิดหายนะขึ้นแน่เมื่อมนุษย์มีชีวิตอยู่ถือเป็นพรอย่างหนึ่งแต่เมื่อใดที่ตายไปความสัมพันธ์มากมายของเขากับโลกใบนี้ก็จะกลายเป็นคำสาปWhat do you mean by that? จะสื่ออะไรกันแน่ No need to fret. ไม่ต้องกังวลแล้วจะแค่จมอยู่ในความคิดของตัวเองนะแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ฉันไม่อยากกลับขึ้นไปพื้นดินอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นชาวใต้แบนก็ได้มั้ง This third descender you refer to. แล้วผู้มีเยาคนที่3เนี่ยเขาเป็นใครกันแล้วตายไปเมื่อไหร่กัน Master never mentioned them to me. อาจารย์ไม่เคยพูดให้ฉันฟังนะคงเป็นเพราะมันไม่สำคัญสำหรับฉันมั้ง If you're interested, though, I could ask him. ถ้าสนใจแล้วก็ครั้งหน้าอย่าฉันถามอาจารย์มาให้แล้วกัน Next time. ครั้งหน้า You believe we will meet again? หมายความว่าพวกเราจะเจอกันอีกเหรอ I do. นั่นสินะ Wait. เดี๋ยวนะ I have a จะว่าไปแล้ว my own, don't I? ฉันยังมีลูกศิษย์ทั้งคนนี่นะงั้นให้เขาส่งข่าวแทนก็ได้That's what she told me. นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เขาบอกฉันไม่ว่าจะมีประโยชน์หรือไม่ผมอยากบอกเรื่องนี้เพื่อผู้คุณรู้ซากกระดูกของผู้มีเยาคนที่3เหรอนั่นคือโนซิสสินะในความทรงจำของฉันมันก็เหมือนหมากรุกตลอดนี่นะแล้วไงกลายเป็นซากกระดูกได้ไงเนี่ย All the same, assuming that there was no misunderstanding or special metaphor. ถ้าไม่ได้เข้าใจผิดแล้วก็มันก็คือคำอุปมาที่พิเศษแล้วก็เขาหน้าหมายความว่าแบบนั้นแหละเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งอัปมงคลอีกที่มันไปซะจะดีกว่าพองี้เอาเลยให้ฟัตตุยสินะถ้าสิ่งที่สเกิร์ตพูดมาเป็นความจริงแล้วก็และการเก็บของแบบนี้ในฟองเต็งมีแต่เพิ่มความเสี่ยงเปล่าๆผู้มาเยือนเหรอเขาพูดถึงผู้มาเยือนอีกอะจะว่าไปตัวฉันนั้นเป็นผู้มาเยือนคนที่4นี่และผู้มาเยือนการมีของโนซิเกี่ยวข้องกับผู้มาเยือนและผู้มาเยือนคนก่อนหน้าฉันก็ตายไปเรียบร้อย I guess that you might already be familiar with this concept. เดิมทีผมคิดว่าคุณน่าจะรู้แนวคิดเกี่ยวกับผู้มาเยือนแล้วแต่คิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย That means that the Gnosis, which are exceedingly element compatible and can even enhance นั่นก็แสดงว่าโนซินั้นเข้ากันได้ดีกับธาตุและยังสามารถเพิ่มพลังธาตุได้ด้วยมีต้นกำเนิดมาจากผู้มาเยือนคนที่3สินะมันเป็นใครว่าคนที่3เนี่ยแล้วมันเกี่ยวกับการที่เราได้พลังธาตุมาด้วยเปล่าเนี่ยแต่ว่าเราไม่เคยใช้พลังโนซิกับตัวเองมาก่อนเนาะพอกว่าจะหยิบได้ทีคือโดนคนอื่นแย่งก่อนตลอดเลยI wonder, does your body also possess similar properties? แล้วบนตัวของคุณมีคุณสมบัติพิเศษที่คล้ายคลึงกันหรือเปล่าล่ะหมายถึงไม่ต้องใช้วิชั่นก็สามารถใช้พลังธาตุได้เหรอแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้ากันได้อย่างที่พิเศษอย่างหนึ่งมั้งอย่าเดี๋ยวจะเพิ่งคิดเรื่องนั้นดีกว่ารู้สึกแปลกๆไงชอบกลนะไอ้ไปมอดทำตัวน่าสงสัยก็การยกผู้มาเยือนคนที่3ที่ตายไปแล้วมาเปรียบเทียบกับแพ้นี่มันไม่ต้องห่วงหน้าฉันไม่ตายง่ายหรอกพูดเองก็ง่ายดิแต่อย่างนี้มันไม่มงคลนะเว้ยไว้รอชายหายดีแล้วค่อยหาโอกาสไปรีบเช็คคำตอบจากเขากันเดี๋ยวจะถามเรื่องอาจารย์ให้รู้กันไปเลยผมคิดว่าการเข้าเดาแบบไม่ลืมหูลืมตาโดยมีข้อมูลมากพอนั้นเป็นวิธีการที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่ซึ่งในศาลพิพากษาก็มีเช่นกันเอาเถอะจะว่าไปแล้ววิกฤตตาคพยากรณ์ฟองเต้ก็ถือว่าขี้คายลงสักทีเนาะความพยายามทั้งหมดที่ฟอคโลทุ่มเทไปเพื่อช่วยเวลานี้แหละ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเสียสละตัวเองหาเทพเธอก็ต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานมาตลอด500 ปีในฐานะมนุษย์อีกนี่เป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงเหรอเจตจำนงของเทพนั้นก็คงลึกลับแบบนี้แหละแล้วตัวคุณเองสามารถเข้าใจเจตจำนงของเทพได้เปล่าล่ะผมคิดว่าผมไม่สามารถทำได้แต่บางครั้งผมก็คิดว่าความปรารถนาคือหมู่เมฆที่ลอยอยู่บนฟ้าสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นสายฝนร่วงหล่นกับสู่พื้นดินชีวิตเวียนว่ายดั่งสายน้ำและสายฝนคือคำตอบสุดท้ายแล้วบางครั้งสายน้ำอาจเอียงเป็นทางเจ้าใดที่ทางหนึ่งสายฝนจะตกลงมาอย่างยุติธรรมและสายฝนที่อาบตัวคุณนั้นทั้งฉันและเขามีความหมายอะไรกันแน่นะมีความแตกต่างอะไรกันแน่นะจบแล้วนะผมกับบทที่4ฉากที่5นะผมIt seems from your expressions that you still have ask away. เฮ้ยโอ้โหให้ถามเดิมด้วยโอเค I suggest that you fullyโอ้มีอันนี้ด้วยโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อเรื่องหลักนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอ้เกมเมอร์และอย่าลืมกดลิงก์โดเนทใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ผมสามารถไม่ใช่เพื่อให้ผมมีเงินใช้จ่ายกันนะผมขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายคืนนี้อาจจะต่อเนื้อเรื่องของฟูริน่านะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะมีไหมต้องดูตรงไหนลืมละนี่ไงมี